ก็สวัสดีนะครับวันนี้เราก็มาไลฟ์ในวันอาทิตย์ที่ผมก็พักผ่อนอีกวันหนึ่งนะฮะคงจะมาตอบเรื่องทั่วๆไปนี่แหละครับแล้วก็จริงๆวันนี้ถ้ามีประเด็นข่าวอันไหนที่น่าสนใจก็ลองถามมาเดี๋ยวจะมาหยิบยกคุยกันนะฮะเพราะตอนนี้มันก็มีหลายเรื่องเลยทีเดียวนะครับทั้งเรื่องโควิดที่มันน่าจะเข้าใจกันหมดแล้วมันก็กลับเป็นกระแสขึ้นมาอีกนะมันก็ไม่เข้าใจกันอันนี้แปลกดีเหมือนกันนะฮะเออ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับอย่างตอนนี้ก็เท่าที่เห็นเนี่ยเมืองไทยก็จะมีอากาศร้อนมากใช่ไหมครับจะมีปัญหาต่างๆตามมามากมายถ้าเกิดว่าใครที่ไม่เคยเจออากาศร้อนจริงๆมาก่อนเนี่ยก็อาจจะตกใจได้นะครับคิดว่าเมืองไทยมันร้อนมานานแล้วทำไมเราถึงจะเพิ่งมาตกใจเอาตอนนี้นะครับผมต้องบอกว่าเวลาที่เมืองไทยร้อนกับที่ต่างประเทศร้อนเนี่ยมันคนละแบบกันเลยอย่างผมเนี่ยมีครั้งหนึ่งที่มาเจอ heat wave ที่อเมริกานะครับ Heat wave เนี่ยมันมันร้อนกว่าอุณหภูมิของร่างกายคนเรานะคนเราเนี่ยอุณหภูมิร่างกายประมาณ37องศาถูกไหมครับแต่ถ้าเกิดว่าข้างนอกมันร้อนเกิน37องศาแล้วเนี่ยสิ่งที่เราจะเจอหรือเรารู้สึกก็คือเหมือนกับว่าความร้อนมันไหลเข้าไปสู่ในร่างกายเราเลยนะครับโดยทั่วไปถ้าเกิดว่าเราร้อนข้างนอกเราก็จะเหงื่อออกใช่ไหมครับเหมือนกับว่าผิวมันเหนอะหนะนะร้อนแค่นั้นเองไม่ได้รู้สึกอะไรมากนะ แต่ว่าถ้ามันเป็นร้อนที่มันเหนือกว่าอุณหภูมิร่างกายแล้วล่ะก็มันตรงกันข้ามเลยเหมือนเราเดินไปตรงไหนเนี่ยมันก็มีอุณหภูมิความร้อนเนี่ยแผ่รังสีเข้าไปในร่างกายเราตลอดเวลาซึ่งอันนั้นเนี่ยมันอันตรายได้นะครับที่อเมริกาเราก็เจอกันด้วยนะแต่ที่ไทยเนี่ยอาจจะดีกว่าหน่อยตรงที่ว่าคนไทยทนร้อนได้มากกว่าฝรั่งเนาะฝรั่งเนี่ยอยู่ที่นี่เขาก็ส่วนใหญ่มันอากาศเย็นหนาวพอเจอร้อนเข้าไปแค่นิดเดียวอาจจะไม่ต้องถึงร้อนเท่าคนไทยนะมันก็แย่กันแล้วนะครับ ช่วงที่ฝรั่งมี heat wave ก็มีคนตายเยอะเยอะแบบเป็นร้อยเลยนะครับเยอะมากนะงั้นที่เมืองไทยเนี่ยถ้าเกิดว่าเราคิดว่าเราชินกับความร้อนมาก่อนแล้วเราเจอความร้อนนิดหนึ่งเราไม่เป็นไรครับจริงๆมันเป็นเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะคนที่ไม่สามารถควบคุมอุณหภูมิของร่างกายตัวเองได้ดีเท่ากับคนที่แข็งแรงเช่นเด็กคนสูงอายุ2กลุ่มเนี้ยเสี่ยงที่สุดเลยนะครับบางคนจะคิดว่าแบบลมแดด หรือว่าไข้หวัดแดดอะไรพวกนี้มันจะเป็นได้เฉพาะในผู้ใหญ่ในคนแก่เปล่าในเด็กเนี่ยยิ่งเป็นเยอะนะครับแล้วก็คนที่มีโรคประจำตัวต่างๆพวกเนี้ยก็จะยิ่งมีอาการรุนแรงต่างๆตามมาได้นะครับนั้นก็ต้องระวังเวลาที่เราออกแดดอะไรพวกนี้ถ้าเรารู้สึกว่ามันร้อนไม่ไหวนี่ควรจะรีบเข้าที่ร่มแล้วก็กินน้ำทำได้แค่นั้นเลยนะครับอาการเริ่มแรกของพวก heat stroke หรือพวกไข้แดดอะไรพวกเนี้ยมันจะมีอาการคลื่นไส้อาเจียนปวดหัวก่อนเป็นหลักอยู่ๆมันก็เป็นขึ้นมานะไม่รู้เป็นอะไรแล้วก็เพลียนะครับแต่ถ้าเรายังฝืนทำกิจกรรมต่างๆที่เราทำอยู่ตอนนั้นต่อไปแล้วก็มันก็จะถึงขั้นเป็นลมถ้าเป็นลมแล้วเนี่ยอันนี้เริ่มแย่แล้วแปลว่ามันเริ่มมีปัญหาทางด้านของการควบคุมความดันโลหิตต่างๆทั้งหมดมีปัญหาหมดเลยนะครับ ก็ต้องก็ต้องรีบพาเข้าที่ร่มนะครับแล้วถ้ายังมีสติอยู่ก็ให้ดื่มน้ำเย็นเข้าไปเลยถ้าไม่มีสติแล้วหาน้ำอะไรมาทาตามตัวมาราดตามตัวให้มันเย็นเข้าไว้ทำได้แค่นั้นครับไม่มีวิธีอื่นแล้วก็รีบไปโรงพยาบาลนะครับอย่าคิดว่าเป็นลมเฉยๆแล้วก็กลับบ้านไปก็ได้นะคือถ้าเกิดเป็นลมแล้วแป๊บเดียวตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกโอเคดีเนี่ยไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นลมแล้วมันเป็นลมนานจังอย่างงี้ไม่ต้องแล้วครับพาไปโรงพยาบาลเลยจะปลอดภัยสุดนะครับ นี่ผมก็เห็นข่าวอันหนึ่งเด็กที่น่าจะ3ขวบมั้งที่บอกว่าไปเล่นกับเพื่อนกลับมาบ้านแล้วก็บ่นปวดหัวนะครับตาก็คิดว่าให้พักไปสักพักหนึ่งแล้วหลังจากนั้นเนี่ยหลานก็บอกว่าปวดหัวมากขึ้นนะครับอาเจียนไป4รอบแล้วก็หมดสติไปเลยนะไปตรวจเจอว่ามีเลือดออกในสมองนะครับแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นจากการที่ให้เด็กเนี่ยไปเล่นในที่ร้อนๆแล้วก็เกิดแบบนั้นขึ้นมาอันนี้เนี่ยผมคิดว่าไม่ใช่แบบนั้นนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นในเด็กคนนี้เนี่ยน่าจะเป็นโรคหนึ่งนะฮะเรียกว่า atrial venous malformation นะครับ arterial venous malformation หรือ AVM ซึ่งมันเป็นความผิดปกติของเส้นเลือดที่เกิดในสมองแล้วมันไม่มีอาการเตือนหรอกครับโรคพวกนี้คือถ้าจะเจอเนี่ยแจ็กพอตขึ้นมาทันทีนั่นแหละตอนนั้นแล้วก็ต้องบอกว่าน้องคนนี้เขาโชคร้ายได้บังเอิญไปเจอตอนที่มันแตกแล้วนะฮะคือไอ้โรคพวกเนี้ยเวลาเราเจอเนี่ยมันจะไม่มีวิธีบอกก่อนนะ ไม่มีวิธีบอกก่อนไม่มีวิธีเช็กไม่มีการคัดกรองอะไรทั้งสิ้นไม่มีการบอกว่าเราจะทำยังไงถึงจะรู้ได้ไม่รู้อะครับเป็นดวงล้วนๆเลยนะครับแล้ววันไหนโชคร้ายเกิดมันแตกขึ้นมาก็จะมีอาการอย่างที่น้องเขาเป็นนะครับจริงๆเนี่ยอย่างที่ผมเคยเตือนไว้เสมอว่าอาการเจ็บปวดในเด็กเนี่ยไม่ใช่อาการปกตินะครับเช่นถ้าเด็กบ่นปวดขาอย่างเงี้ย
ไม่ปกติเด็กมันไม่ควรจะปวดขานะครับไม่เหมือนผู้ใหญ่ปวดแล้วก็เมื่อยๆนวดไปแล้วกันนะครับอย่างผมเคยเอาเคสหนึ่งมาเตือนที่บอกว่าเด็กเนี่ยไปเจอครูยิมนาสติกแล้วก็บอกว่าให้เล่นท่าโน้นท่านี้ตีลังกาเสร็จปุ๊บเนี่ยเกิดว่าเป็นแบคทีเรียกินเนื้อคนแล้วก็ตายไปเลยนะอันนี้ต้องบอกว่าเด็กเนี่ยเขากลับบ้านมาเขาปวดขานะการเล่นยิมนาสติกหรือการทำอะไรก็แล้วแต่ในเด็กมันไม่ค่อยปวดขาหรอกครับนะเราควรจะเอาไปตรวจในกรณีแบบนี้ยิ่งถ้าเกิดเป็นเด็ก3 ขวบแล้วปวดหัวไอ้ปวดหัวในเด็กนี่ไม่ปกติแน่นอนต้องมีโรคอะไรประหลาดที่เราไม่เคยเจอมาก่อนแน่นอนอย่างนั้นน่ะถ้าเด็กปวดหัวเนี่ยไม่ใช่ให้กินพาราให้นอนพักหรือว่าเอาน้ำเย็นน้ำแข็งมาประคบศีรษะแล้วก็ให้นอนไปนะไม่ได้นะครับถ้าเด็กปวดหัวเมื่อไหร่ต้องไปโรงพยาบาลทันทีนะครับทันทีนะเออยกเว้นแต่ว่าถ้าเราไปเสร็จปุ๊บหมอเขาตรวจเช็กสมองทุกอย่างปกติไม่มีอะไรนะแล้วรักษาก็ดีขึ้นแล้วต่อไปมันปวดลักษณะเหมือนเดิมอีกอย่างเงี้ยถ้าเหมือนเดิมเปี๊ยบเนี่ยแล้วหมอไปตรวจทุกครั้งก็เหมือนเดิมอย่างนั้นอาจจะโอเคสบายใจได้หน่อยนะครับแต่ในกรณีเนี้ยคือต้องไปตรวจเลยนะครับถ้าเด็กบ่นปวดหัวครั้งแรกไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วเป็นยังไงคือเรื่องเก่าๆมันก็กลับมาใหม่เนาะอ่าคนที่กินหมูดิบไข้หูดับมาอีกแล้วนะครับผมเคยเล่าไปแล้วนะครับมันก็กลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับอันนี้ยังไม่เข็ดกันเลยเหรอครับคือมันเป็นซ้ำได้อยู่เรื่อยๆเนาะพวกนี้ถ่ายเป็นเศษผักผลไม้ปกติหรือเปล่าปกติครับไม่ได้มีอะไร นครศรีธรรมราชฝนตกร้อนมากจนเวียนหัวก็นั่นแหละครับถ้าร้อนมากจนเวียนหัวทรมานอันนั้นน่ะแปลว่าเราเริ่มมีอาการ Heat stroke แล้วนะควรจะต้องเข้าที่ร่มเดี๋ยวนั้นเลยแล้วก็ต้องดื่มน้ำให้เพียงพอด้วยนะครับฝึกทำโจทย์เพื่อสอบทำโจทย์ที่ทำไม่ได้แล้วทำยังไงข้ามครับ ข้ามถ้าเกิดว่าเราไม่มีเวลานะข้ามเลยแต่ถ้าเรามีเวลาก็นั่งคิดจนออกอะครับผมยังไม่เคยเจอโจทย์เลขข้อไหนที่ผมคิดไม่ออกนะตอนที่ผมเรียนอยู่นะครับแต่ตอนนี้คงคิดไม่ออกหลายข้อแล้วล่ะคือลืมไปนานแล้วนะครับแต่สมัยเรียนถ้าเป็นโจทย์แบบธรรมดาคือหมายความว่าเป็นโจทย์พวกเข้ามหาวิทยาลัยโจทย์แข่งขันทั่วไปไม่ใช่แบบโจทย์ระดับโอลิมปิกนะก็คิดออกหมดทุกข้อไม่เคยมีอะไรที่คิดไม่ออกนะ ถ้าเป็นโจทย์แบบระดับโอลิมปิกเลยเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลานานหน่อยบางทีเป็นวันอะกว่าผมจะคิดออกไม่ใช่แบบเฮ้ย10นาทีคิดออกเหมือนเพื่อนที่มันแข่งโอลิมปิกเราไม่ขนาดนั้นนะครับแต่ก็คิดออกอยู่ดีทีนี้ถ้าเราจะทำข้อสอบเพื่อที่จะเหมือนซ้อมสอบอย่างเงี้ยนะครับอันนั้นเนี่ยแล้วเวลามันมีไม่พอก็อาจจะต้องข้ามข้อนั้นไปก่อนแล้วไปดูข้ออื่นแต่ถ้าเกิดว่าข้อนั้นมันมีเฉลยดูเฉลยไปเลยครับเดี๋ยวจะได้ดูว่าตกลงแล้วเนี่ยมันเราคิดไม่ออกตรงไหนกันแน่นะครับ ที่ไทยมันแอร์เย็นมากที่อเมริกาเนี่ยมันจะต่างจากที่ไทยตรงที่ว่าที่อเมริกามันไม่ค่อยมีคนมีแอร์กันเท่าไรนะมันจะมีเฉพาะบางเมืองเท่านั้นแหละที่ไม่มีแอร์นะครับดังนั้นเวลาที่หน้าร้อนเนี่ยก็จะทรมานเพราะว่ามันไม่มีแอร์นะครับหรือถ้าพวกหอพักต่างๆที่มันไม่มีแอร์เนี่ยช่วงหน้าร้อนจะสังเกตว่าฝรั่งเนี่ยจะแห่ไปซื้อแอร์นะมันจะมีแอร์ที่มันเป็นแบบอืมหมาตกขอบหน้าต่างนะครับเมื่อกี้ เอาสิทำอะไรนี่เลยอืมอันเนี้ยชอบไปเดินขอบหน้าต่างแล้วไม่รู้ทำไงอ้วนหรือว่าหนักเกินแล้วมันตกนะอะไรลูกบ่นอะไรไม่รู้เหมือนกันนะมานั่งตรงนี้แป๊บหนึ่งแล้วกันแล้วเดี๋ยวเบื่อเราค่อยไปเนาะโอเคไหมโอเคไหมไม่พูดไม่หือไม่อือเอาไว้งี้แล้วกันนี่แหละนะฝรั่งเขาก็จะมีแอร์แบบที่ไปซื้อมาเป็นยูนิตเล็กๆเอามาติดไว้ในห้องแล้วก็เสียบปลั๊กได้นะครับแต่ที่ไทยไม่ค่อยมีอย่างนั้นเท่าไรเท่าที่เห็นนะครับ Hydroquinone 2%ทาผิวหนังที่เป็นรอยดำก็ไม่ได้อันตรายอะไรนะครับแต่ว่ามันจะทำให้ผิวของตรงนั้นเป็นด่างได้ถ้าเกิดว่ามันทาเกินนะครับยังไงเรื่องนี้ไปลองถามหมอแตงโมดีกว่าเนาะ Hydroquinone ผมไม่ค่อยใช้เท่าไรมันใช้พวกรอยดำฝ้าที่มันดำๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าแผลเป็นที่เวลามันหายแล้วมันสีมันเข้มกว่าปกตินะครับเหมือนมี pigment สีมากกว่าปกติเนาะไอ้นี่ก็เลียจังเลยจะเอาอะไรลูกฮะ ไม่รู้มันจะชอบมาเกาะแกะอย่างเงี้ย
เนี่ยข้างนอกร้อนนั่นแหละโรซี่เหรอเขาหล่นจากที่ต่างๆประจำนะบางทีกระโดดขึ้นเก้าอี้กระโดดไม่ได้ก็หล่นตุ๊บลงมาก็เป็นปกตินะน่าจะชินแล้วนะ ที่ไทยเปิดพัดลมด้วยก็ดีแล้วครับตอนนี้เห็นคนกินซอยจุทำเนื้อดิบเครื่องในดิบหลายช่องพยาธิต่างๆเชื้อโรคอะไรพวกนี้โอ้เยอะแยะไปหมดนะครับก็ของพวกนี้มันว่าไงมันเป็นวัฒนธรรมของเขาเนาะคนเขาชอบกินกันนะฮะคือถ้าโชคดีก็ไม่เป็นอะไรแต่ถ้าเกิดโชคร้ายขึ้นมาเนี่ยปัญหามันอยู่อย่างนี้มันไม่ได้การันตีว่ารักษาเสร็จปุ๊บแล้วมันจะเป็นเหมือนเดิมนะคนที่กินของดิบๆกินซอยจุกินอะไรพวกเนี้ยลาบก้อยลาบอะไรอย่างเงี้ยบอกไว้เลยนะครับว่าพยาธิเนี่ยมันไม่เหมือนที่เรารู้จักสมัยก่อนที่บางคนอาจจะบอกว่าพยาธิก็อยู่ในลำไส้ไงที่ถ่ายออกมาเป็นตัวๆหรือบางทีเห็นคลิปแบบอุ๊ยพยาธิชัยออกมาจากตูดน่ากลัวมากเลยนะครับแต่พยาธิบางตัวเนี่ยนะครับมันไม่อยู่แค่นั้นน่ะมันเข้าไปในสมองเลยนะครับมันสามารถชัยเข้าสมองได้เลยบางชนิดก็ชัยเข้าไปในปอดไปได้ทั่วร่างกายเลย แล้วบางทีการที่มันชัยไปตามร่างกายเนี่ยมันเอาเชื้อโรคไปกับมันด้วยนะครับคือมันชัยจากไอ้ทางเดินอาหารเรานี่แหละแล้วทางเดินอาหารเรามันมีอะไรอยู่ในนั้นนะครับมีมีขี้นะครับซึ่งในนั้นมันมีเชื้อโรคนะครับแล้วมันก็เอาเชื้อโรคเนี่ยเข้าไปตามรูที่มันชัยนะครับมันชัยทะลุจากลำไส้เราไปที่ต่างๆมันก็ดึงเอาเชื้อโรคเข้าไปตามรูที่มันชัยนั่นแหละแล้วคนพวกนี้ก็จะเกิดการติดเชื้อขึ้นมาได้นะครับพวกนี้เราจะเจอในพยาธิตัวหนึ่งชื่อว่า Strongyloides cercoralis นะครับพวกนี้มันมาจากดินโชคดีที่มันไม่ได้มาจากอาหารนะครับแต่ว่ามันจะมีคนที่มีภูมิต้านทานบกพร่องเช่นเป็นโรคเอดส์ HIV กินยากดภูมิแล้วถ้าเกิดดันเป็นไอ้พยาธิตัวนี้แล้วก็จะมีปัญหาทันทีก็คือว่ามันสามารถชัยไปตามส่วนต่างๆของร่างกายได้นะครับบางคนไอออกมาเนี่ยมีพยาธิอยู่ในนั้นด้วยอ้าวจามอะไรเป็นภูมิแพ้เหรอไม่รู้หมาจามนะครับทำไมวันนี้หน้ามันดูวุ่นวายจังโรซี่ผมผมไม่ได้หวีอ่ะหนวดก็งอกบ้างไม่งอกบ้างไม่รู้ตัวผู้หรือตัวเมียเนาะเนี่ยมันมีหนวดเยอะด้วยหน้าก็เหมือนแมวน้ำนะฮะอืมรู้จักไหมพยาธิเนี่ยงงไม่รู้จักหมาเขาต้องกินยาป้องกันพยาธิหัวใจนะผมให้กินยี่ห้อชื่อ NexGard นะครับมันก็แล้วก็ที่ไทยมันจะมีชื่อยี่ห้อ HeartGard มั้งกันพยาธิหัวใจก็กินนั่นแหละเออก็เนี่ยแหละครับคือพวกกินของดิบๆก็จะเจอไอ้พยาธิประหลาดๆพวกนี้นะฮะถ้าสมมุติว่ามันเป็นไอ้พยาธิที่ผมว่า Strongyloides เมื่อกี้นะครับถ้าเรามีภูมิต้านทานบกพร่องนะมันสามารถกระจายได้ทั้งร่างกายแล้วก็จะทำให้เชื้อโรคในลำไส้เนี่ยแพร่ไปทั้งร่างกายเลยนะครับเราเรียกว่า Strongyloides hyperinfection นะครับพวกนี้น่ากลัวมากนะครับบางคนก็ตายเลยนะฮะส่วนบางคนก็เอ่อ จะไม่หายนะฮะบางคนหายเสร็จปุ๊บแล้วก็มีปัญหาอะไรเรื้อรังดังนั้นเนี่ยถ้าคุณจะกินไอ้ของพวกนั้นก็คิดดีๆแล้วกันมันไม่มีคำว่าสะอาดหรอกครับนะต่อให้ทำสะอาดยังไงไอ้ของดิบมันก็ยังมีเชื้ออะไรสักอย่างอยู่ในนั้นได้นะครับถามว่าฝรั่งมีกินไอ้พวกนี้หรือเปล่ามันมีในบางคนที่เชื่อในอาหารกลุ่ม Paleo นะครับคือกินอาหารแบบคนโบราณคนโบราณนี่คือก็เหมือนสัตว์อะแบบกินมันสดๆอย่างนั้นเลยมีคนกินอย่างนั้นเหมือนกันนะคนหนึ่งที่เป็น Influencer ดังเลย ก็ชื่อ Liver King นะที่ผมเคยออกมาเล่าไงว่าเขาโกหกเป็น Influencer ชื่อดังคนหนึ่งซึ่งแบบว่าบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็น Natural Bodybuilder นะครับไม่เคยกินไม่เคยใช้สเตียรอยด์ใดๆทั้งสิ้นแต่กล้ามแบบมหาศาลมากมายสุดท้ายไปเจอว่าเฮ้ยมันมีจดหมายที่เขาเขียนไปถึงคนอื่นถามว่าเราจะใช้สเตียรอยด์ยังไงเลยโดนเปิดโปงหมดเลยว่าคนนี้ใช้สเตียรอยด์แล้วอันนี้ผมอยากให้เป็นบทเรียนกับทุกคนว่าเวลาคนเราเนี่ย ที่เป็น Influencer ดังๆมาทำผิดแบบคนเขาจับได้กันแบบจ๋าๆอย่างนั้นเลยอะมันเกิดอะไรขึ้นทุกคนคิดว่ามันคงจะไม่มีคนสนใจใช่ไหมมีคนคงจะด่าประณามเหยียดหยามเขาอย่างนั้นถูกไหมครับแล้วเขาก็จะหายไปจาก Social Media ผิดครับตรงกันข้ามเลยดังมากกว่าเดิมพรอดักต์ขายได้มากกว่าเดิมรายได้เป็นล้านเหรียญนะครับรวยเพิ่มขึ้นอีกต่างหากนะครับแล้วก็ยังอยู่โลดแล่นในวงการได้เสมอไม่มีปัญหาอะไร ตอนนี้คนก็เลิกพูดกันเรื่องสเตียรอยด์เรียบร้อยแล้ว มันแปลว่าอะไรครับ มันแปลว่าถ้าเรามี Influencer ที่เมืองไทย
มีชื่อเสียงนะครับเป็นระดับบิ๊กๆดังๆในประเทศไทยแล้วเกิดเขาพูดอะไรที่มันไม่ถูกต้องปล่อยสักพักเป็นไงเรื่องเงียบคนก็เลิกสนใจแล้วก็ยังดังอยู่ได้เหมือนปกติไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยทั้งนิด นะฮะสมมุติว่าเนี่ยเอาเรื่องนี้ก็ได้ศาสตราจารย์ไวท์คลอตอย่างเงี้ยกับเพื่อนนะครับด้านภูมิคุ้มกันหรือใครก็แล้วแต่จิตเวชหรือใครก็แล้วแต่นะพวกเนี้ยเกิดเขาพูดอะไรที่มันไม่ถูกต้องสังคมก็ตื่นตระหนกแล้วบางคนรู้ว่าโอ๊ยไอ้สิ่งที่เขาพูดมันไม่จริงไม่จริงเสร็จปุ๊บก็เลยว่าประณามออกจากตำแหน่งออกจากที่ไหนก็แล้วแต่ถามว่าแล้วยังไงต่อเดี๋ยวผ่านไปสักพักเขาก็ยังอยู่ที่เดิมนี่แหละ ดังเหมือนเดิมเผลอๆอาจจะดังกว่าเดิมด้วยซ้ำไปนะครับเรียกกลุ่มต่อต้านวัคซีนมาเข้าพวกตัวเองได้มากขึ้นอีกก็ยิ่งดังนะครับตัวอย่างที่เห็นชัดกว่ากลุ่มคนกลุ่มนี้คือใครจอห์นแคมเบลไงนะเป็นยูทูบเบอร์ชื่อดังซึ่งตอนแรกเนี่ยก็พูดอะไรทุกอย่างมีหลักการดีหมดแต่พอเปลี่ยนเป็นคนต่อต้านวัคซีนปุ๊บเนี่ยก็กลายเป็นคนละคนเลยแล้วสิ่งหนึ่งซึ่งเราเห็นได้นะคือกลุ่มเนี้ยปุ๊บต่อต้านวัคซีนเป็นไงคนติดตามเยอะกว่าเดิมอีกเออ จากแต่เดิมมันมีแค่ประมาณ1 0 0 0 0 2 0 0 0 0แล้วก็บูมขึ้นมาเป็นหลายล้านนะครับในช่วงเวลาสั้นๆที่เริ่มพูดเรื่องพวกนี้นะครับแล้วก็พวกนี้เนี่ยมักจะบอกว่าตัวเองอะไม่ได้ผลประโยชน์อะไรทำเพื่อประชาชนทำเพื่อความปลอดภัยของสังคมโลก ไม่นะนะครับคือมีผลประโยชน์แน่นอนนะครับผลประโยชน์มีทางตรงและทางอ้อมโอเคทางตรงเขาอาจจะบอกว่าไม่มีใครจ้างเขามาให้พูดแบบนั้นถูกไม่มีใครจ้างเขาพูดแบบนั้นหรอกครับแต่การที่ทำแบบนั้นเนี่ยมันทำให้ตัวเองมีชื่อเสียงมีคนมามองนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือมันต่อยอดได้หลายอย่างเลยอาจจะมีคนเชิญไปพูดนะครับโดยเฉพาะถ้าเกิดเป็นกลุ่มต่อต้านวัคซีนด้วยกันเขาก็เชิญไปพูดเรื่อยๆนะได้ชื่อเสียงอาจจะได้เงินจากตรงนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันบางคนก็ไม่เอาเงินเพราะว่า หวังอย่างอื่น เช่น สมมุติว่าเราทำการค้ากับอีกคนที่เขาเป็นคนที่ทำเรื่องสมุนไพรทำเรื่อง Chlorine Dioxide หรืออะไรก็แล้วแต่เราก็อาจจะได้ผลประโยชน์ในการที่เราไปทำในส่วนนี้นะครับแล้วสุดท้ายผลประโยชน์นี้มันก็ย้อนกลับมาหาคนพูดอยู่ดีนะครับนั่นก็คือการที่บอกว่าเฮ้ยมันยังมีผลประโยชน์อยู่ดีนะจะบอกว่าทำเพื่อประชาชน100%ไม่น่าได้นะฮะเนี่ยแหละปัญหา ขอบคุณคุณกฤษณานะครับที่สนับสนุนมานะครับเดี๋ยวเอาขนมให้โรซี่กินคุณเจเจเอา Nextcard Spectra ไปกินครึ่งเม็ดเออผมก็ไม่รู้มันอร่อยหรือเปล่านะแต่ว่ายื่นให้โรซี่ปุ๊บมันกินเข้าไปเลยนะครับหมาตัวอื่นเนี่ยมันจะต้องเอาซ่อนไว้ในอาหารใช่ไหมถ้าหลายคนมีหมาเนี่ยจะรู้ว่าหมาไม่ชอบกินยามันต้องเอาซ่อนในอาหารอะไรสักอย่างหรือไม่ก็เอายัดไว้ตรงกลางของเนื้อหรือข้าวที่มันปั้นเป็นก้อนแล้วให้มันกินอย่างเงี้ยบางครั้งทำอย่างนั้นมันก็บ้วนออกมาอีกนะครับแต่โรซี่ไม่นะครับ โรซี่ยื่นให้มันทั้งเม็ดอย่างเงี้ยมันก็กินเข้าไปเฉยๆเลยนะมีตอนหนึ่งที่มันท้องเสียแล้วเราก็เอาโปรไบโอติกให้มันกินโปรไบโอติกเนี่ยมันเป็นแคปซูลใช่ไหมครับแคปซูลแล้วก็เราคิดว่าหมาไม่กินเนาะยื่นให้มันทั้งแคปซูลมันกินเข้าไปทั้งแคปซูลเลยนะแปลกดีไม่รู้ว่าทำไมหมานี่มันอย่างงี้เหมือนกันเนาะเราสามารถกินยาดักไข้ได้จริงหรือเปล่ามันก็สามารถที่จะกินยาเรียกอะไรอะมันไม่สามารถทำให้เราไม่ป่วยได้เอางี้ดีกว่า เช่นสมมุติว่าคุณจะเป็นโควิดขึ้นมามันจะมีไข้ถูกไหมครับก่อนที่คุณจะเป็นโควิดแบบมีอาการเยอะขึ้นมาเนี่ยถ้าคุณกินพาราเซตามอลเข้าไปเนี่ยโอเคไข้คุณไม่ขึ้นแต่ถามว่าโควิดคุณยังเป็นไหมเป็นเหมือนเดิมอาบางคนบอกว่าเนี่ยวันนี้ไปตากฝนมาเรากินพาราเซตามอลดีกว่าเดี๋ยวเราจะได้ไม่เป็นหวัดไม่เกี่ยวอะไรกันครับคุณจะเป็นหวัดเหมือนเดิมนั่นแหละแต่คุณอาจจะไม่มีไข้เพราะว่าพาราเซตามอลคือยาลดไข้นะครับ เราสามารถดักไข้ได้จริงๆไหมต้องบอกว่าดักไข้ได้จริงๆนะครับแต่มันไม่ทำให้เราไม่ป่วยไข้มันเป็นหนึ่งในอาการของการป่วยด้วยอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับการกินยาลดไข้ถ้ามันยังอยู่ในร่างกายของเรามันก็ยังมีฤทธิ์ทำให้เราไม่มีไข้ได้นะครับแต่ว่าการเจ็บป่วยก็เหมือนเดิมเปี๊ยบนะครับอันนี้มันเป็นอันที่หลายๆคนก็เข้าใจผิดเนาะเพราะว่าจริงๆเข้าใจผิดมาตั้งนานแล้วแหละแล้วสมัยก่อนการ์ตูนเอ๊ยไม่ใช่การ์ตูนนิยายเรื่องเพชรพระอุมานะผมไม่รู้คุณจำกันได้หรือเปล่าคือมันเยอะนะ20,000กว่าหน้านะครับเพชรพระอุมาเนี่ยมันจะมีตอนหนึ่งที่แบบตัวนางเอกดารินน่ะเป็นหมอศัลยแพทย์แล้วก็บอกว่าเอ่อวันเนี้ยเราสมบุกสมบันกันมาทั้งวันแล้วให้กินยาดักไข้ไว้หน่อยดีกว่าคือดักได้แค่ไข้นะครับ
แต่มันไม่ได้กันการเจ็บป่วยอะไรนะครับดังนั้นแปลว่าในขนาดในนิยายเนี่ยมันยังพูดให้คลุมเครือทำให้เราแบบเฮ้ยไม่เข้าใจเลยนะครับนั่นแหละผมเล่นกล้ามหรือเปล่าเล่นครับเล่นก็เรื่อยๆด้วยนะครับเล่นทุกวันนะเห็นคนกินซอยจุพยาธิจะบ้าตายก็ดีแล้วไม่ต้องไปกินนะเลี้ยงหมาระบบปิดไม่ระบบเปิดครับมันก็อยู่ในบ้านนะบางทีเราก็ออกไปนอกบ้านบ้างนะครับ แบคทีเรียที่ปากหมามันจะอันตรายหรือเปล่าก็ไม่ได้อันตรายอะไรถ้าเราภูมิต้านทานปกตินะครับแต่ถ้าคุณกินยากดภูมิต้านทานก็ไม่ควรนะอืมมันจะมีวัคซีนของหมาอยู่ตัวหนึ่งที่มันเป็น Live วัคซีนคือวัคซีนเชื้อเป็นน่ะมันยังไม่ตายแล้วถ้าเกิดหมาตัวนั้นคุณเลี้ยงอยู่กับครอบครัวที่คนใดคนหนึ่งเนี่ยมีภูมิต้านทานบกพร่องเนี่ยต้องเอาคนคนนั้นน่ะห่างจากหมาสักประมาณ7วันมั้งแต่ผมมันจำไม่ได้ว่าวัคซีนตัวนั้นวัคซีนอะไรนะ อืมอาจจะเป็นวัคซีนไอกรนของหมาหรืออะไรสักอย่างเนี่ยต้องไปเช็กดูอีกทีหนึ่งผมลืมไปแล้วนะมันนานแล้วแต่ว่าเวลาที่ถ้าในบ้านมีใครสักคนมีภูมิต้านทานบกพร่องเป็น HIV นะครับหรือกินยากดภูมิเป็นคนปลูกถ่ายอวัยวะมีโรค Autoimmune ต่างๆพวกเนี้ยเวลาที่มีสัตว์เลี้ยงอยู่ในบ้านแล้วจะพาไปฉีดวัคซีนถามหมอเขาด้วยว่าวัคซีนเนี่ยมันเป็นเชื้อตายหรือเชื้อมันยังเป็นอยู่นะครับถ้ามันเชื้อเป็นอยู่ก็ต้องเอาคนคนนั้นน่ะห่างจากสัตว์ตัวนั้นอย่างน้อยก็7วันนะครับ เตือนไว้ก่อนนะมันมีมาแล้วแบบเอ่อเชื้อจากไอ้วัคซีนตัวนั้นอะที่มันยังไม่ตายข้ามจากหมามาสู่คนได้นะครับแล้วก็ใครที่เลี้ยงแมวทาสแมวนี่ก็เยอะกว่าหมาอีกนะเพราะว่าแมวเนี่ยมันมีโรคอื่นๆอีกเช่นเชื้อชนิดหนึ่งชื่อ Toxoplasma gondii เนี่ยมันชอบอยู่ในกระเพาะแมวเนี่ยมันไม่ป่วยอะไรหรอกแต่ว่ามันอยู่ในกระเพาะแล้วมันอึออกมานะครับแล้วเข้าไปสู่ตัวคนได้ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่มีภูมิต้านทานปกติมันไม่เกิดอะไรขึ้น แต่ถ้าเกิดคุณภูมิต้านทานผิดปกติแล้วล่ะก็ไอ้เชื้อเนี่ยมันเข้าสู่ร่างกายของคุณใช่ไหมแล้วมันจะเข้าสมองครับเข้าสมองแปลว่าอะไรแปลว่าต่อให้รักษาได้คุณก็อาจจะไม่กลับมาเป็นปกติอีกเลยมันต้องระวังให้ดีนะดังนั้นคนที่มีภูมิต้านทานบกพร่องจึงไม่ควรจะทำความสะอาดกระบะขี้แมวควรจะให้คนอื่นไปทำแทนเสียเพราะว่าถ้ามันฟุ้งกระจายเข้าในปอดซวยเลยนะ แล้วมันไม่มีวิธีการป้องกันอะไรอย่างอื่นด้วยนะครับทำอะไรไม่ได้ยกเว้นว่าต้องเอากระบะขี้แมวไปไว้ที่อื่นนะครับได้แค่นั้นเลยนะครับนี่ยังมีอะไรขี้กลากแมวอะไรใช่ไหม Tinea เนี่ยมันสามารถติดมาคนได้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็มีอีกอย่างหนึ่งแมวมันมีอะไรแปลกๆอย่างงี้แหละนะครับเคยมีประสบการณ์รักษาคนโดนผีเข้าหรือเปล่าเอ่อ เรียกว่าประสบการณ์ที่คนอื่นว่าผีเข้าดีกว่านะครับแต่ว่าผมไม่คิดว่าผีมันจะเข้าอะนะครับก็พอคนผีเข้ามาผมก็ให้ทางการแพทย์มาถึงโรงพยาบาลผมให้ยา Haloperidol นะครับ105มิลลิกรัมแล้วก็ Valium หรือ Diazepam 10มิลลิกรัมฉีดปุ๊บนิ่งปั๊บเลยผีหายเข้าเลยผีออกทันทีเลยนะครับนี่ผมก็เลยไม่คิดว่ามันใช่ผีเข้าจริงๆนะเพราะถ้าเป็นผีมันจะกลัวยาทำไมอะก็ยังบ้าเหมือนเดิมถูกไหม แต่นี่แบบเจอเจอเราเนี่ยเราก็ฉีดยาจุ๊บเรียบร้อยผีออกเลยตื่นมาเหมือนเดิมเลยกลายเป็นปกตินะครับแสดงว่าตอนหน้าจะเป็นทางด้านโรคทางด้านจิตเวชกำเริบเสียมากกว่านะครับร้อนจัดระวังอาหารทะเลด้วยมันระวังอาหารทุกอย่างแหละครับเพราะว่าอาหารทุกอย่างเวลาวางไว้ข้างนอกเนี่ยมันเสียได้แล้วก็มีเชื้อโรคได้นะครับแม่เวียนหัวและอ้วกตอนเช้าอันนี้ไม่ปกติต้องพาไปตรวจเลยครับ คืออาการเวียนหัวแล้วอ้วกตอนเช้าเนี่ยไม่ปกติไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันนะแต่ถ้าเกิดคนอายุเยอะแล้วเนี่ยเราต้องสงสัยโรคทางสมองแล้วต้องไปตรวจเรื่องสมองให้ชัดเจนแล้วเราก็ต้องถามหมอที่เขาตรวจด้วยว่าตรวจแล้วเจออะไรบ้างถ้าตรวจไม่เจออะไรแล้วต้องทำยังไงต่อไปเพราะว่าหลายคนเนี่ยมันมีคำถามอย่างหนึ่งซึ่งผมเจอแล้วบ่อยมากอันนี้เป็นคำถามที่เจอเยอะมากคือไปตรวจกับหมอแล้วหมอบอกว่าไม่เป็นอะไร ไม่ได้หยุดตรงนั้นครับหมอบอกไม่เป็นอะไรต้องถามว่าแล้วที่มีอาการเนี่ยมันเพราะอะไรแล้วถ้ามันเป็นในอนาคตต้องทำยังไงนี่คือคำถามที่คุณต้องถามหมอนะไม่ใช่ว่าหมอสแกนสมองแล้วบอกไม่เป็นอะไรให้ยากลับมาบ้านอ้าวแล้วตกลงกลับมาบ้านก็งงสิเป็นไรวะตกลงแล้วเนี่ยแล้วถ้ามันเป็นอีกอะจะเอาไงอะแล้วถ้ามาถามผมอะผมก็ตอบไม่ได้เพราะว่าผมไม่มีข้อมูลไม่รู้จะตอบอะไรคุณถูกไหม
หรือบางคนบอกเนี่ยโอ๊ยเหนื่อยใจสั่นเป็นบ่อยเหลือเกินไปโรงพยาบาลทีไรเนี่ยเขาเอกซเรย์ปอดตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจก็ยังปกติทุกทีแล้วให้กลับบ้านให้ยาบำรุงกลับบ้านคุณถามหมอสิครับว่าตกลงแล้วอาการคุณมันเกิดจากอะไรถูกไหมเขาเป็นคนตรวจเขาน่าจะบอกได้นะครับไม่ใช่ว่าเรากลับบ้านมาแล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรแล้วก็มากังวลถามผมอีกบอกบางคนได้ยามาก็บอกว่าไม่กินยาได้ไหมกลัวว่ายาตัวนี้กินเข้าไปแล้วจะเกิดปัญหากลัวเป็นโรคอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับ กลัวว่ายาไปทำลายตับทำลายไตอ้าวแล้วทำไมคุณไม่คุยกับหมอตั้งแต่แรกล่ะว่าเรากังวลกับการกินยานะครับไม่งั้นเขาให้มาแล้วถ้าเกิดคุณไม่กินถ้าเกิดคุณไม่กินกลับไปมันไม่หายอะไรอย่างเงี้ยมันก็เริ่มการรักษาใหม่หมดตั้งแต่แรกนะครับลดไขมันทำยังไงให้กล้ามเนื้อไม่หายกินโปรตีนให้เพียงพอครับแค่นั้นเลยไม่ได้มีอะไรยากนะติด HIV จากการศัลยกรรมมีความคิดเห็นอย่างไรไม่มีความคิดเห็นอย่างไรครับมีความคิดว่าควรจะต้องไปรักษาแค่นั้นเลยนะครับ ถ้าเราติดมาแล้วมันทำอะไรไม่ได้เราก็ต้องรักษาถ้าเราไปหมดอะไรตายอยากหรือเราไปคิดแต่ว่าแบบติดมาได้ยังไงเอ่ออย่างงี้เราต้องฟ้องอย่างงี้ต้องทำโน่นทำนี่มันก็ทำให้เราพลาดจุดที่สำคัญที่สุดไปนะครับคือคุณจะฟ้องชนะคุณจะอะไรก็แล้วแต่นะครับมันไม่สำคัญเท่ากับร่างกายของคุณในตอนนี้ถ้าเกิดคุณติดมันขึ้นมาแล้วคุณไม่รักษามันตอนนี้ไม่ได้โฟกัสการรักษาตอนนี้เนี่ยนะแล้วไปโฟกัสอย่างอื่นแทน แล้วถ้าเกิด HIV ของคุณมันเป็นรุนแรงขึ้นมาคราวนี้แหละไม่มีใครบอกได้ว่าคุณจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกหรือเปล่านะถูกไหมเราต้องรีบจัดการดีกว่านะครับเพื่อนทานผักถั่วพูดิบพยาธิขึ้นสมองนั่นสิครับนะคนปกติควรถ่ายพยาธิไหมครับไม่ควรครับไม่ได้จำเป็นขึ้นอยู่กับว่าคุณกินอะไรที่มันสุกๆดิบๆบ่อยหรือเปล่า ถ้าเกิดบังเอิญคุณไปกินพวกผักดิบอยู่เรื่อยๆเนี่ยเอามือไปจับโคลนเละๆอย่างเงี้ยไปเหยียบย่ำตรงโคลนที่มันสกปรกโดยที่คุณไม่มีอะไรที่เป็นส่วนป้องกันพวกนี้ก็อาจจะกินยาถ่ายพยาธิได้นะก็ขึ้นอยู่ความบ่อยของคุณคุณอาจจะกินทุกประมาณสัก6เดือนครั้งหนึ่งหรือ3เดือนครั้งหนึ่งแล้วแต่ความเสี่ยงก็ได้นะครับแต่ผมบอกไว้ก่อนนะถ้าพยาธิมันผ่านลำไส้เข้าไปในกระแสเลือดเข้าไปที่สมองแล้วเนี่ยกินยาถ่ายพยาธินั้นไม่มีประโยชน์นะพยาธิพวกนั้นมันไม่หายไปไหนนะเออ เพราะมันจะมีพวกพยาธิตืดเนี่ยตัวตืดนะที่เราเรียกว่า Cystic Cirrhosis นะครับมันสามารถเข้าไปสู่สมองได้ตืดหมูเนี่ยนะครับตืดหมูพวกเนี้ยมันเข้าไปสู่สมองได้พวกนั้นเนี่ยเอ่อถ้าเรา CT สแกนสมองเราจะเห็นเป็น Cyst เต็มหัวไปหมดเลยแล้วพวกนี้เนี่ยนะวิธีการรักษาไม่ใช่ให้ยาฆ่าพยาธินะต้องระวังมากๆเลยนะเพราะว่ามันมีคนให้ปุ๊บแล้วคนไข้ตายถามว่าทำไมตาย เพราะว่ายาฆ่าพยาธิเนี่ยมันเข้าไปปุ๊บมันก็ไปทำให้พยาธิพวกเนี้ยตายพอตายเสร็จปุ๊บเนี่ยไอ้เกราะป้องกันของพยาธิเนี่ยมันจะหายไปนะครับปกติมันจะเป็นซีสต์หุ้มเป็นเกราะอย่างเงี้ยพยาธิตายเกราะตรงนี้มันจะไม่ค่อยดีแล้วมันจะหายไปพอหายไปแล้วร่างกายมันรับรู้แล้วรับรู้เสร็จมันก็ส่งภูมิต้านทานมาตรงนั้นแล้วก็เกิดการทำลายพยาธิเกิดการอักเสบครั้งใหญ่นะครับและการอักเสบที่เกิดขึ้นในสมองเนี่ยมันทำให้คนสมองบวมและตายไปเลยได้มีหลายทีแล้วนะครับ หลายทีบางทีก็เป็นหมอเองนี่แหละบอกว่าอุ๊ยพยาธิเต็มหัวเลยเราให้ยารักษามันดีกว่านะครับหรือบางทีก็เป็นคนเป็นญาติคนไข้มาเองนะครับญาติคนไข้มาบอกเนี่ยหมอไหนบอกว่าพยาธิขึ้นสมองทำไมไม่ให้ยาสักทีล่ะเห็นเอ็กซเรย์เนี่ยหมอก็โชว์เนี่ยซีทีพยาธิเต็มหัวไปหมดทำไมไม่ให้ยาให้ไม่ได้ครับให้เราตายนะโดยเฉพาะถ้าเกิดซีสต์มันไปอยู่บริเวณสำคัญของสมองเนี่ยวิธีในการรักษาคืออันนี้ถ้าเป็นแพทย์ชายภูมิเราฟังนะ เชื่อพี่อย่าไปทำอะไรประหลาดเวลารักษาโรคพวกเนี้ยให้สเตียรอยด์ก่อนให้สเตียรอยด์ก่อนนะตรงข้ามกับความคิดที่หลายๆคนรู้ก็คือถ้าเป็นพยาธิให้สเตียรอยด์มันยิ่งเป็นไม่ถ้าพยาธิขึ้นสมองคุณต้องให้สเตียรอยด์ก่อนการรักษาเสมอเพราะไม่ฉะนั้นแล้วมันเกิดการอักเสบขึ้นมาคราวนี้แหละซวยแน่นอนนะครับให้สเตียรอยด์ขนาดสูงก่อนแล้วค่อยผ่านไป24ชั่วโมงค่อยตามด้วยยาฆ่าพยาธิถึงจะได้ประโยชน์ นะครับถ้าซีสต์ในหัวมันกลายไปเป็นแคลเซียมหมดแล้วที่เราเรียกว่า calcified cystic cirrhosis พวกนี้ไม่ต้องรักษาอะไรทั้งสิ้นสเตียรอยด์ไม่ต้องให้ยาฆ่าพยาธิไม่ต้องให้เพราะมันตายไปแล้วมันเลยกลายเป็นแคลเซียมแบบนั้นไม่ต้องรักษายกเว้นกรณีเดียวคือมันชักถ้ามันชักให้ยากันชักไม่ต้องให้ยาฆ่าพยาธินะตรงนี้ต้องเข้าใจนะรักษาผิดแล้วมันซวยเลยนะเนี่ยเออ
ปวดท้องบนบ่อยๆทำยังไงดีอันนี้คุณต้องไปตรวจเนาะถ้าปวดบ่อยก็ต้องไปตรวจนะครับว่าเราเป็นจากอะไรแต่ถ้าเกิดว่าปวดแล้วเราไปตรวจว่าเราเป็นโรคกระเพาะแน่ๆนะครับจากการส่องกล้องว่าเราไปเจอเป็นโรคกระเพาะอักเสบมีแผลตัดชิ้นเนื้อกระเพาะไปตรวจแล้วเจอเชื้อ H. pylori พวกนี้เราก็ต้องทานยาฆ่าเชื้อ H. pylori มันก็จะหายแต่ถ้าเราปวดเพราะว่าเราเป็นคนที่มีโรคกรดไหลย้อนอันนั้นก็รักษาอีกแบบหนึ่งก็กินยาลดกรดไหลย้อนแล้วปรับพฤติกรรมเอาดังนั้นมันต้องทราบก่อนว่าเราเป็นจากอะไรนะครับออกกำลังกายแล้วชอบท้องผูกเกิดจากอะไรมักจะเกิดจากกินน้ำไม่พอนะครับ การตรวจ DNA บอกข้อมูลสุขภาพน่าเชื่อถือได้ไหมครับของ Genius DNA สิ่งหนึ่งซึ่งสามารถพอบอกได้ก็คือเรื่องของมะเร็งทางพันธุกรรมกับโรคบางอย่างทางพันธุกรรมบางอย่างนะไม่ใช่ทุกอย่างนะครับแล้วการตรวจออกมาปกติไม่ได้แปลว่าคุณไม่มีโอกาสเป็นมะเร็งนะบอกไว้ก่อนนะครับมีโอกาสอยู่เหมือนเดิมแต่สิ่งหนึ่งซึ่งมันบอกไม่ได้ก็คือพรสวรรค์นะฮะตรงนี้อย่างที่ผมเคยเล่าไปครั้งหนึ่งแล้วว่า DNA ตรวจพรสวรรค์เนี่ยอ่ามันไม่จริงตรวจไม่ได้นะฮะ ตรวจไม่ได้นะครับแล้วตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดก็คือที่ผมเคยยกตัวอย่างไว้อะเขาเอา DNA ของบีโธเฟนคุณรู้จักใช่ไหมครับลุดวิกวอนบีโธเฟนที่เขาแต่งเพลงแบบดังๆเลยเป็นนักแต่งเพลงคลาสสิกแล้วเขาเอา DNA ไปวิเคราะห์เขาพบว่าอะไรรู้ไหมเขาพบว่าบีโธเฟนที่เราต่างเรียกว่าเป็นอัจฉริยะทางดนตรีกลับมีความสามารถทางดนตรีเมื่อตรวจด้วย DNA ดูพรสวรรค์ต่ำ เฮ้ยบีโธเฟนมีความสามารถทางดนตรีพรสวรรค์ทางดนตรีต่ำจากการตรวจชุด DNA มันหมายความว่าอะไรวะเฮ้ยหมายความว่าถ้าบีโธเฟนพรสวรรค์ต่ำแต่แต่งเพลงได้ขนาดนั้นมันหมายความว่าถ้าผมไม่มีพรสวรรค์นั้นเลยผมต้องเก่งกว่าบีโธเฟนแบบมหาศาลสิวะอย่างนั้นใช่ไหมแล้วมันเป็นอย่างนั้นได้ยังไงมันเป็นไปไม่ได้ถูกไหมครับนั่นก็เรื่องพรสวรรค์เนี่ยเราเชื่อไม่ได้นะครับแต่ถ้าเกิดใครอยากจะเชื่อและอยากจะไปตรวจเล่นๆอันนี้ตามสบายนะครับ ก็มันก็แพงหน่อยนะแต่ว่าส่วนใหญ่เท่าที่ไปตรวจที่เห็นคนตรวจกันก็ส่วนใหญ่พ่อแม่รวยนะรวยแบบโอ้โฮล้นฟ้าเลยอย่างงั้นจะตรวจทั้ง10ทีก็ได้นะตามสบายแต่อย่างหนึ่งซึ่งอยากจะให้เน้นก็คือถ้าเกิดตรวจแล้วมันเจออะไรขึ้นมาเช่นลูกอาจจะมีความสามารถทางคณิตศาสตร์มากหน่อยนะครับแล้วให้ลูกไปทางคำนวณแล้วลูกไม่ชอบก็อย่าไปฝืนนะครับให้ไปทางอื่นเสียเลือกทางที่ลูกชอบเนี่ยจะดีที่สุดนะครับ ค่า EGFR สามารถเพิ่มได้หรือเปล่า ได้บางกรณีเท่านั้น ถ้าไตมันเสื่อมไปเยอะแล้วเนี่ยเพิ่มไม่ได้แล้วครับ ถ้าไตมันยังไม่ค่อยเสื่อมไปดูคลิปที่ผมเคยทำไปแล้วครับ คือถ้ามีโรคไตเสื่อมเราต้องทำอะไรบ้าง มีหมดทุกอย่างผมบอกไว้แล้วนะที่แน่นอนก็คือพื้นฐานซึ่งผมเน้นเสมอการออกกำลังกายแน่นอนต้องทำนะฮะออกกำลังกายนะครับนอนหลับพักผ่อนเพียงพอไม่เครียดทานอาหารให้สมดุลลดทานเค็มทานน้ำให้เพียงพอนะครับ ยาต่างๆถ้าจะกินต้องปรึกษาหมอเสมอว่าเรามีโรคไตอย่าไปหามากินเองไม่ว่ายาอะไรก็แล้วแต่สมุนไพรยาอาหารเสริมพวกนี้ต้องระวังนะครับโดยเฉพาะอาหารเสริมพวกนี้เนี่ยบางคนเขาจะบอกว่าเนี่ยบำรุงไตคุณเป็นไตวายใช่ไหมกินยาเนี่ยบำรุงไตมั่วทั้งนั้นน่ะนะครับคือเขากะมาเอากำไรจากคุณแล้วเวลาที่คุณไตวายเพิ่มขึ้นเขามารับผิดชอบคุณไหมไม่เขารักษาคุณเปล่าไม่นะครับแล้วคุณจะไปเชื่อเขาทำไมอะ คุณเอาตังค์ไปให้เขาโดยที่เขาไม่ได้สนใจสุขภาพอะไรของคุณเลยเพียงแต่ว่าเขาพูดแล้วคุณเชื่อแค่นั้นเองนะครับแล้วส่วนใหญ่เนี่ยประหลาดด้วยคือเชื่อใครไม่เชื่อนะเชื่อคนที่ไม่รู้จักใครก็ไม่รู้นะครับแต่ถ้าเป็นครอบครัวตัวเองบางทีไม่เชื่อเออลูกเตือนไม่เชื่อหมอเตือนไม่ฟังแต่พอคนข้างบ้านบอกมาเท่านั้นแหละเออเอาไปฟังโฆษณาในทีวีโฆษณาในไลน์เอาอะไรวะเนี่ยไม่เข้าใจคนเรามันไว้ใจคนง่ายขนาดนั้นเลยเหรอเนาะแปลกดีนะครับ ก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับเป็นเริมครั้งแรกกิน Acyclovir 5 วันทำให้ครั้งต่อไปไม่เป็นหนักขึ้นไหมครับไม่ครับไม่เกี่ยวกันเลยตัวนี้มันควบคุมได้แค่ครั้งเดียวแล้วครั้งต่อไปถ้ามันเป็นก็เหมือนเดิมนั่นแหละครับอืมกินโปรตีนคูณ2ของน้ำหนักตัวทุกวันกล้ามจะหายไหมครับก็ไม่น่าจะหายอะไรนะแต่ว่าคุณกินเยอะหรือเปล่าอะคือถ้าเกิดว่าคุณจะกินเสียขนาดนั้นคุณต้องออกกำลังกายหนักนะ กล้ามของเราเนี่ยมันจะไม่หายก็ต่อเมื่อข้อแรกมีอาหารให้กล้ามเพียงพอข้อที่2มี
เหตุผลที่ให้กล้ามมันโตคุณจะมีข้อเดียวไม่ได้เช่นถ้าคุณบอกว่าคุณจะยกเวตแล้วเดี๋ยวกล้ามมันใหญ่เองโดยที่คุณไม่กินอะไรมันก็ไม่ได้ครับมันก็ไม่ใหญ่แต่ถ้าเกิดคุณบอกว่าคุณจะกินโปรตีนเข้าไปเยอะๆแล้วคุณไม่ออกกำลังกายมันก็ไม่ใหญ่เหมือนกันเผลอๆมันจะเล็กลงด้วยซ้ำไปนะมันต้องประกอบด้วยตัวกระตุ้นให้มันเจริญเติบโตก็คือการออกกำลังกายพร้อมกับการกินอาหารโปรตีนพวกนี้เข้าไปมันถึงจะไม่สลายนะฮะนั้นต้องมีทั้งคู่นะบางคนบอกว่าเฮ้ยเราลดน้ำหนักเราจะลดไขมันเรากินแต่โปรตีนอย่างเดียวแล้วกล้ามมันจะไม่หายผิดครับมันหายได้ถ้าเกิดคุณไม่ออกกำลังกายนะอืมเจอข่าวคัดจมูกแล้วไปหาหมอเจอหนอนในจมูกมีอะไรแปลกๆไม่มีอะไรแปลกนะปกติเราก็เจออยู่แล้วเวลาที่จมูกมันสกปรกหนอนพวกนี้แล้วผมบอกไว้ก่อนนะว่าหนอนเนี่ยมันสะอาดนะ หลายคนจะคิดว่าเฮ้ยหนอนมันตอมแผลมันไปอยู่ในแผลเยอะๆเป็น100ตัวยั่วเยี้ยๆน่ากลัวมากเลยมันต้องเป็นอะไรสกปรกแล้วก็อันนี้ก็เตือนเหมือนกันเตือนแพทย์ใช้ทุนอีกรอบหนึ่งเหมือนกันเวลาไปต่างจังหวัดเนี่ยมันจะเจอคนพวกเนี้ยบางคนมีแผลเรื้อรังแผลเบาหวานแผลอะไรก็แล้วแต่แล้วแบบมาหาหมอด้วยว่าญาติพามาบอกว่าไม่ไหวแล้วเว้ยหนอนขึ้นเต็มไปหมดเลยหนอนขึ้นเต็มแผลเลยแผลทุกแผลอะไรก็ไม่รู้อะหนอนเต็มไปหมดเลยนะครับสิ่งที่แพทย์ใช้ทุนหลายๆคนมักจะทำเลยนะครับก็คือ ทำความสะอาดและเอาหนอนออกแต่ให้ระวังไว้ดีๆเพราะว่าการทำแบบนั้นเนี่ยหลายครั้งทำให้คนไข้แย่ลงครับคุณรู้ไหมว่าทำไมหนอนเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งสกปรกมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่สะอาดแล้วการที่มันอยู่ในแผลของคุณเนี่ยมันค่อยๆกัดกินในพวกเนื้อตายต่างๆซึ่งถ้าปล่อยไว้ตรงนั้นมันจะมีเชื้อโรคมาเกาะแล้วก็เข้าไปในกระแสเลือดคุณได้ไอ้หนอนพวกนี้เนี่ยที่มันอยู่ตรงนั้นน่ะมันช่วยจัดการไอ้เรื่องพวกนี้ให้คุณนะครับดังนั้นถ้าเกิดคุณเจอแผลพวกนี้เนี่ยนะครับจะเอาหนอนออกหมดรวดเดียวทีเดียวเลยยังไม่ค่อยควรเท่าไรควรจะทำแผลให้ดีดูซิว่ามีโรคประจำตัวอะไรที่ต้องรักษาควบคุมให้ดีหรือเปล่าถ้ามีเบาหวานมีอะไรเงี้ยจัดการเบาหวานควบคุมให้ดีเสียก่อนนะแอดมิตเข้าโรงพยาบาลควบคุมมันให้ดีหลังจากนั้นเนี่ยถ้ามียาฆ่าเชื้อต้องให้ยาฆ่าเชื้อกันไว้ก่อนนะครับอย่างน้อยก็24ชั่วโมงเพื่อให้แน่ใจว่าหลังจากเอาหนอนออกปุ๊บมันเหมือนเอาตำรวจออกไปแล้วอะถ้าผู้ร้ายยังอยู่ตรงนั้นมันก็เข้าไปในร่างกายเราทันทีนะครับงั้นเราต้องให้ยาฆ่าเชื้อไว้ในร่างกายเราก่อนให้เสร็จปุ๊บค่อยเอาหนอนออกเอาหนอนออกเสร็จปุ๊บดูอาการว่ามันไม่เป็นอะไรแน่ๆนะคุณต้องทำแบบนี้เพราะผมเห็นมาหลายคนแล้วมีคนหนึ่งเป็นลุงแก่ซึ่งเป็นตอนที่ผมไปใช้ทุนต่างจังหวัดเป็นมะเร็งมาแล้วเรารู้แล้วมะเร็งของลุงเนี่ยมันเยอะแล้วนะครับมันเป็นแผลแล้วหนอนเต็มเลยนะครับ แล้วก็ตอนนั้นมันไม่ใช่เคสผมแล้วก็เขาก็แบบเฮ้ยเนี่ยเอาเข้าห้องผ่าตัดไปเอาหนอนออกให้หมดเลยวันรุ่งขึ้นลุงตายเลยติดเชื้อในกระแสเลือดตายเลยนะครับอยู่มาตั้งนานไม่เป็นอะไรอยู่มาเป็นปีแล้วมั้งนะแต่วันเดียวตายเลยคือเอาออกปุ๊บวันต่อไปความดันตกเจอเชื้อในกระแสเลือดเต็มไปหมดนะครับทั้งๆที่ก่อนหน้านั้นลุงไม่ได้เป็นอะไรเลยนะครับเนี่ยมันเป็นเสียอย่างงี้นะครับแล้วก็ยังไงก็แล้วแต่ต้องระวังเรื่องพวกนี้ไว้นะครับ หนอนไม่ใช่ของประหลาดไม่ใช่ของสกปรกนะจริงๆเราใช้หนอนพวกนี้ในทางการแพทย์ในการรักษาได้เหมือนกันนะครับเราก็จะมีพวกปลิงในการแพทย์ครับไม่รู้ใครเคยได้ยินหรือเปล่าเอาปลิงมารักษาเอามาดูดเลือดที่มันคั่งทั้งหลายแหล่อย่างเงี้ยเราก็มีการใช้พวกนั้นเหมือนกันนะครับแต่ต้องเป็นปลิงสะอาดนะไม่ใช่ปลิงเชื้อโรคนะครับไม่ได้เหมือนกัน Magnesium L-threonate มาทานเอ่ออันนี้ใช่หรือเปล่า500มิลลิกรัมนี่ดูมันน้อยจังยี่ห้อเนี่ย คือโดยทั่วไป Magnesium L-threonate มันไม่ได้เขียนอย่างงี้มันน่าจะเขียน THREONATA มั้งครับถ้าพวกนั้นส่วนใหญ่มันจะกิน 2,000 มิลลิกรัมกัน4เม็ดอะแต่คุณจะกินเวลาไหนก็ได้นะแล้วแต่เลยมันไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษก็ถ้าเกิดกินเนี่ยแนะนำว่ากินหลังอาหารดูก่อนดูว่ามันมีอาการท้องเสียหรือปวดท้องหรือคลื่นไส้อาเจียนไหมถ้าไม่มีโอเควันต่อไปคุณอยากจะกิน2เม็ด3เม็ดก็แล้วแต่เลยนะครับ แต่ถ้ามีคุณจะได้แบบเพลาๆมือลงหน่อยเพราะว่าถ้าเกิดคนไม่ชินกินตอนท้องว่างเนี่ยก็ได้ปวดท้องท้องเสียได้นะครับแต่ถ้าเกิดคุณท้องผูกอยู่แล้วตามสบายเลยครับกินเข้าไปตอนท้องว่างนั่นแหละดีคุณจะได้ถ่ายนะแล้วถ้าเกิดคุณท้องผูกเนี่ยผมแนะนำว่าคุณกินเข้าไปก่อนนอนตอนท้องว่างๆไม่มีอาหารอยู่ในท้องเพราะว่าแมกนีเซียมในข้อแรกเนี่ยมันถ้ามันลงไปในท้องว่างๆบางทีมันทำให้คนถ่ายได้และอันที่2ก็คือมันทำให้เราหลับได้คลายกล้ามเนื้อคลายกังวลลดความดันดังนั้นกินก่อนนอนก็จะได้ผลประโยชน์ครบทุกอย่างเลยอย่างที่คุณต้องการตอนเช้าก็ถ่ายด้วยนะแต่ถ้าบังเอิญ
คุณแค่แบบเฮ้ยมันนอนไม่หลับปวดกล้ามเนื้อแต่เราก็แบบเป็นคนถ่ายง่ายถ่ายบ่อยอยู่แล้วคุณอาจจะกินหลังอาหารเย็นก็ได้นะหรือกินพร้อมอาหารเย็นนั่นแหละมันจะได้ไม่ได้ปวดท้องเสียอะไรมากมายเท่าไรนะครับแต่ว่าจะได้ผลประโยชน์อย่างอื่นที่ต้องการมาแทนเท่านั้นเองโรคภูมิคุ้มกันบกพร่องมีอะไรบ้างโอ้โฮอย่างเยอะอะ เช่น SLE Systemic Lupus Erythematosus Rheumatoid Arthritis Mixed Connective Tissue Disorder นะครับAnti Synthetase Syndrome นะครับรู้จักไหมไม่รู้นะครับโรคอื่นๆที่บางคนอาจจะเคยได้ยินแต่ว่ามันเป็นอีกชนิดหนึ่งก็คือเช่น Graves' disease คือเป็นไทรอยด์เป็นพิษอย่างเงี้ยMyasthenia gravis ภูมิคุ้มกันบกพร่องมันมีปัญหาหรือติดเชื้อ HIV นะครับพวกเนี้ย หรือติดเชื้อ HTLV Human T cell lymphoma virus พวกเนี้ยนะครับก็มีหลากหลายที่มันทำให้เรามีปัญหาได้นะครับทำไมผมออกกำลังกายแค่วันละ20นาทีแต่สามารถสร้างกล้ามได้บางวันผมออกกำลังกายแค่1นาทีเองด้วยซ้ำไปคุณรู้หรือเปล่าการออกกำลังกายเพื่อที่จะสร้างกล้ามได้เนี่ยมันจะต้องมีความหนักและเข้มข้นนะไม่ใช่20นาทีแบบเหยาะแหยะนะครับมันต้องมีการกระตุ้นแบบเต็มที่นะฮะอย่างผมเนี่ยก็อย่างเมื่อวานผมเล่นเป็นเรียกอะไรอะเรียกเป็นไซเคิลแล้วกันนะผมเล่นทั้งหมด1ชั่วโมงเต็มเพราะเมื่อวานผมว่างไม่รู้ว่าทำอะไรแล้วก็ไปทำ bench press แบบ bench press ตอนแรกก็ยก30ปอนด์ก่อนพอยก30ปอนด์ผมยกจนเมื่อยแล้วบางทีอะยก30ทีเพื่อเป็นการวอร์มอัปหลังจากนั้นก็ไปยก50เพราะว่าที่อพาร์ตเมนต์หนักสุดแค่50ก็ยกไปแบบ15ทีแล้วมันก็เมื่อยแล้วแต่ไม่จบแล้วเราไม่หยุดด้วยก็ไปเล่นไหล่ต่อทันทีไม่พักไปเล่นไหล่ใช่ไหมเล่นไหล่2-3เซตแล้วก็กลับมายกอกเนี่ยสับไปสับมาอย่างเงี้ยตลอดเวลาพอตรงนี้พอครบ3-4เซตแล้วมันเมื่อยแล้วผมก็ไปทำอย่างอื่นก็คือไปเล่นpec deck กับ pull up สลับกันไปจนกระทั่งเมื่อยเสร็จผมก็เล่น bicep กับ tricep จนเมื่อยเสร็จก็มาเล่นขาสลับกับท้องแล้วก็หลังวนไปวนมาอย่างเงี้ยจนเมื่อยโดยที่60นาทีเนี่ยเวลาพักจริงๆของผมก็น่าจะแบบไม่มีอะนะครับผมเล่นต่อเนื่องกันจะมีพักแค่ระหว่างเดินระหว่างเครื่องไปอีกเครื่องหนึ่งแค่นั้นเองที่ผมพักนะครับดังนั้นมันจะเหนื่อยตลอดเวลาซึ่งผมมองว่าไอ้แบบเนี้ยมันเป็นการออกกำลังกายที่ได้ผลมากสำหรับผมนะ คือข้อแรกก็คือระบบหัวใจหลอดเลือดเราค่อนข้างฟิตผมเนี่ยไม่ค่อยได้วิ่งเท่าไรนะแต่พอไปวิ่งทีก็ยังวิ่งได้ใช้ได้เหมือนเดิมนะครับวิ่งได้ด้วยความเร็วแล้วก็ความอึดคล้ายๆเดิมโดยที่ผมไม่ได้ซ้อมอะไรเท่าไรแล้วก็เรื่องของกล้ามเนื้อก็มันก็มีเหมือนเดิมนะไม่ได้หายไปไหนเท่าไรนะคุณ Earth เราบอกว่า Nextcard หอมน่ากินเอ๊ยจริงๆก็ต้องลองกินเข้าไปก่อนก็ได้นะคนกินก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับกินได้ การนอนสำคัญแค่ไหนในการลดน้ำหนักมากสำคัญมากถ้าเกิดว่าการนอนของคุณไม่ดีแล้วล่ะก็คุณก็จะเกิดภาวะที่หิวง่ายนะครับอิ่มยากอยากจะกินจุบกินจิบเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วที่สำคัญมันก็จะทำให้มีภาวะดื้ออินซูลินได้ง่ายนะน้ำหนักก็จะลดได้ยากกว่าเดิมนะครับดังนั้นถ้าเกิดคุณนอนไม่พอแล้วล่ะก็หวังว่าจะลดน้ำหนักได้ก็ฝันไปเถอะนะครับ ถ้ากินทำ BMR แล้วเราออกกำลังกายด้วยจะมีผลเสียไหมกินเท่า BMR BMR คือ Basal Metabolic Rate นะครับก็คือดูว่าร่างกายเรามีการใช้พลังงานแต่ละวันแค่ไหนนะครับถ้าเรากินเท่ากันมันเป๊ะๆเลยแล้วออกกำลังกายมีผลเสียไหมครับมีสิครับคือกล้ามเนื้อคุณมันก็จะหายไปได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดคุณได้พลังงานไม่เพียงพอมันจะร่างกายเจริญเติบโตได้ยังไงนะครับหรือถ้าคุณบอกว่าเฮ้ยเราก็กินเท่า BMR แต่ว่าเราอัดโปรตีนเข้าไปเยอะๆเพื่อให้กล้ามเนื้อไม่สลายเวลาเราออกกำลังกาย มันก็จะไปเสียอย่างอื่นแทนเหมือนกัน เพราะว่าร่างกายเราต้องการพลังงาน ถ้ามันไม่มีพลังงานให้ใช้แล้วเราก็มันต้องไปเอาอย่างอื่นมา มีข้อยกเว้นข้อเดียวก็คือถ้าคุณกำลังลดน้ำหนัก ถ้าคุณเป็นคนอ้วนนะครับอ้วนใหญ่โตอย่างเงี้ยแล้วถ้าเกิดคุณจะลดน้ำหนักมันจะได้เอาพลังงานที่คุณเก็บไว้สะสมในรูปของไขมันเอามาใช้นะฮะจะไม่ค่อยมีปัญหา แต่ต้องกินโปรตีนให้ถึงพอนะแบบนั้น แต่ถ้าเกิดคุณ BMI 19อย่างเงี้ยแล้วคุณคิดจะทำแบบนั้นอ่ะผมมองว่าเดี๋ยวมันก็จะเกิดผลเสียขึ้นมานะครับดังนั้นเนี่ยการทำแบบนั้นมันได้ผลดีเฉพาะในคนที่อ้วนนะครับเราต้องกินโปรตีนให้ถึงถ้าเกิดคุณเป็นคนผอมอยู่แล้วแล้วคุณทำแบบนั้นคุณได้เกิดเรื่องแน่ๆนะครับคนไข้โวยวายที่เหมือนผีเข้าที่เล่าตอนจะเอายาไปฉีดเขาไปฉีดยาได้อย่างไรเขาอาละวาดอยู่แหมคุณดู
คุณดูผู้ชายตัวใหญ่ๆไหมที่แบบมีกล้ามเยอะๆเนี่ยแล้ววิ่งเข้าไปเจอคนไข้คนเดียวอะคุณคิดว่าใครชนะใช่ไหมเห็นยากเลยเจอคนตัวใหญ่มาแล้วคนตัวใหญ่กว่าหลายๆคนเข้าไปรุมสิครับ1คนมันจะสู้10คนได้ยังไงใช่ไหมไม่ยากผีก็ผีเหอะวะมางั้นแล้วเจอคน10คนบอกว่ากำลังที่เขาบอกว่าเฮ้ยเนี่ยคนนี้ผีเข้าแรงเยอะนะไม่เห็นมันจะแรงเยอะสู้พวกเราได้เลยนะคือผมจับใครเนี่ยไม่เคยหลุดนะคนไข้อะเวลาแบบดิ้นๆมาอย่างเงี้ย เราต้องรู้ว่าจับตรงไหน อย่างเช่นถ้าขาเนี่ยนะครับแล้วเขาจะเตะให้เราจับเหนือเข่านิดหนึ่งนะอย่าไปจับที่ปลายขาตรงหน้าแข้งตรงนั้นเนี่ยเขาจะเตะได้ ถ้าจับเนี่ยให้กดตรงเหนือเข่าแค่นั้นอะยกไม่ได้แล้วไอ้ที่บอกว่าแข็งแรงนักหนาเนี่ยเจอมาหมดแล้วนะครับแขนแข็งแรงใช่ไหมบางคนแขนก็จับกันตรงไหนข้อมือข้อมือไม่ได้ครับมันยังสะบัดได้อยู่คุณต้องจับตรงข้อศอกนะครับ จับตรงข้อศอกคือมือหนึ่งจับข้อมือก็ได้แต่อีกมือหนึ่งต้องดันข้อศอกให้มันตรงไว้ตลอดเวลาอย่างเงี้ยข้อศอกเราจะงออย่างงี้ใช่ไหมครับถ้าเราจับข้อมือเสร็จปุ๊บเราก็เอามือดันตรงนี้ให้มันตรงแบบนี้แล้วเขาก็จะขยับไม่ได้ไม่ได้ยากอะไรนะครับแล้วก็ให้พยาบาลฉีดเข้ากล้ามไปเลยง่ายๆนะแต่ถ้าเกิดว่าคนไข้คนไหนที่มันกัดหรือถุยน้ำลายอย่างเงี้ยก็ให้เราใส่เครื่องป้องกันเข้าไปให้เรียบร้อยก่อนPPE อะไรเรียบร้อยจะได้ไม่โดนน้ำลายนะ ทีนี้พอถ้าเกิดมันจะกัดมันจะอะไรเงี้ยต้องมีความรวดเร็วเร็วมากเลยบางทีแล้วก็แท็กเข้าหัวคนไข้เข้าไปจับล็อกเลยล็อกคอเลยอย่างเงี้ยอย่างรวดเร็วนะหรือบางทีเราก็เอาหน้ากากเข้าไปด้วยหน้ากากใหญ่ๆ N95 เริ่มเทิมอะไรเงี้ยหรือว่าจะเอาแมสที่มันเป็นแมสใสก็ได้ในที่เป็น Face Shield นะครับเข้าไปครอบหัวเขาเลยแล้วก็กดไว้แค่นี้เขากัดเราไม่ได้ละนะไม่ได้ยากอะไรนะครับ แค่เราต้องใช้แรงหน่อยเท่านั้นเองแล้วก็ต้องบอกญาติคนไข้ให้เข้าใจเสียก่อนว่าเราจะทำไรไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราไปทำร้ายคนไข้นะครับแต่ถ้าเกิดญาติคนไข้ก็ยังไม่ยอมให้เราทำเราก็บอกว่าถ้างั้นน่ะคุณนั่นแหละเป็นคนเข้าไปจับถ้าเกิดคุณยังจับไม่ได้เราก็จะยังไม่ช่วยนะเราก็ยังไม่เข้าไปเพราะว่ามันก็ไม่ปลอดภัยเราเหมือนกันนะถ้าญาติคนไข้เข้าไปเขาโดนกัดก็สมน้ำหน้าบอกเองว่าจะโดนกัดอยู่แล้วนี่ใช่ไหมดังนั้นถ้าแบบนั้นเราค่อยเข้าไปช่วยทีหลังนะเราต้องคุยกับญาติคนไข้ก่อนว่าเราจะทำแบบไหนถ้าญาติเขายอมเราทำถ้าญาติเขาไม่ยอมเราให้ญาติเขาเป็นคนเข้าไปทำนะครับแล้วเขาจะถามว่าเราไม่มีวิธีอย่างอื่นเหรอเราก็ต้องตอบว่าไม่มีมันต้องทำแบบนี้นั่นแหละนะครับ ฝีคันธสูตรเกิดจากอะไรรักษาด้วยอะไรมีเชื้อหรือไม่มีเชื้อครับแล้วมันก็เป็นการติดเชื้อนี่แหละการติดเชื้อที่บริเวณตรงใกล้ๆทวารหนักนะพวกนี้ก็ต้องถ้ามันเป็นเยอะนะก็ต้องกรีดเอาฝีหนองออกมาแล้วก็ให้ยาฆ่าเชื้อมันหายได้แต่มันก็เป็นใหม่ได้เหมือนกันนะครับต้องดูแลความสะอาดบริเวณนั้นให้ดีมากๆแล้วก็อย่าท้องผูกอย่าได้มีปัญหาของการเสียดสีบริเวณนั้นถ้าใครที่ใส่อะไรที่มันเสียดสีอยู่ตรงนั้นเรื่อยๆเดี๋ยวก็เป็นอีกนะครับ แฟน p ป a โ o จะเลี้ยงสัตว์ได้หรือเปล่าเลี้ยงได้ครับต่อมหมวกไตรล้ามีอาหารเสริมช่วยหรือเปล่าชวนกันช่วยได้หรือเปล่าภาวะต่อมหมวกไตรล้าเนี่ยไม่มีจริงนะครับอันเนี้ยอาจจะไปฟังอ่าไม่ถูกต้องมานะครับจริงๆต่อมหมวกไตรล้าเนี่ยสมัยก่อนผมก็เรียกผิดเหมือนกันเพราะผมไม่คิดว่ามันจะมีภาวะชื่อนี้ผมก็เรียกภาวะหนึ่งเรียกว่า adrenal insufficiency ว่าต่อมหมวกไตรล้าแต่จริงๆคือมันไม่ใช่นะ adrenal insufficiency เนี่ยมันคือการที่ต่อมหมวกไตผลิตฮอร์โมนได้ไม่เพียงพอวิธีในการวินิจฉัยเนี่ยก็ข้อแรกนะครับเราอาจจะไปเจาะเลือดตอนเช้าแล้วดูค่าฮอร์โมนคอร์ติซอลถ้ามันต่ำเนี่ยก็แปลว่าน่าจะใช่นะครับวิธีหนึ่งคือเราต้องไปอยู่โรงพยาบาลหรือต้องไปอยู่ตรงนั้นทั้งวันเพื่อจะเจาะเลือดเขาจะฉีดยาตัวหนึ่งชื่อว่า ACTH นะครับแล้วเขาจะเจาะคอร์ติซอลของเราเป็นระยะนะครับเช่น เจาะก่อนฉีด30นาทีหลังฉีด60นาทีหลังฉีดแล้วก็2-3ครั้งหลังจากนั้นเรามาดูซิว่ามันมีการตอบสนองต่อ ACTH ไหมถ้าไม่มีการตอบสนองเราก็จะวินิจฉัยว่าคนๆเนี้ยเป็นต่อมหมวกไตไม่ผลิตฮอร์โมนหรือเรียกว่า adrenal insufficiency หรือมันผลิตฮอร์โมนแต่ไม่พอแต่คำว่าต่อมหมวกไตล้าที่ไปฟังมาจากหมอที่เขาเป็นหมอชะลอวัยทั้งหลายแหละเนี่ยบอกเลยครับว่ามันไม่มีจริงไม่ต้องทำอะไรกับมันนะครับไม่ต้องทำอะไรกับมันเลยสักอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าพวกนี้เนี่ยมันมีคนไปทำมาแล้วมันเกิดปัญหาเช่นให้กินฮอร์โมน DHEAS แล้วเกิดปัญหาขึ้นมาพอกินเสร็จปุ๊บต่อมหมวกไตปิดการทำงานไปเรียบร้อยเลยแล้วก็ต้องมารักษากับหมอทางด้านของต่อมไรท่อทีหลังแล้วรักษาไม่ง่ายนะรักษากันเป็นปีบางคนก็ไม่หายไปตลอดมันขึ้นอยู่ว่าคุณมีความไวต่อฮอร์โมนพวกนั้นแค่ไหนแล้วก็กินมานานเท่าไหร่กินโดสแค่ไหนด้วยนะครับมันต้องระวังถ้าถามผมนะ
เนื่องจากว่าภาวะต่อมหมวกไตล้ามันไม่มีจริงตั้งแต่แรกดังนั้นมันจึงไม่มีอะไรที่ต้องไปรักษาไม่มีอาหารเสริมช่วยไม่ต้องทำอะไรกับมันนะครับแค่นั้นเลย Ashwagandha คุณอยากจะกินก็ได้ผมเคยทำคลิปเรื่อง Ashwagandha ไปแล้วลองไปฟังดูนะครับผมเนี่ยมีคลิปแบบหลากหลายมาก Ashwagandha โสมอินเดียเนี่ยผมเคยพูดไปแล้วว่ายังไงคุณจอห์นโลถามผีมีจริงหรือเปล่าผมก็เคยทำคลิปเรื่องนี้ไปแล้วนี่คิดดูจะมีหมอคนไหนไม่มีเคสครบขนาดนี้คุณลองไปหาดูเลยครับผีมีจริงหรือเปล่าผมเคยทำคลิปไปเรียบร้อยแล้วด้วยนะ หลับๆตื่นๆมานานจะลองทาน CPM เพื่อช่วยให้หลับลึกได้ไหมครับไม่ควรครับเพราะว่า CPM เนี่ยมันไม่ทำให้หลับลึกเท่าไรหรอกครับมันเป็นรบกวนการนอนหลับของคุณเสียมากกว่าดังนั้นคุณควรจะไปตรวจการนอนหลับดูซิว่าคุณมีปัญหาอะไรอยู่ไหมนะครับได้กลิ่นบุหรี่แล้วปวดหัวจะก่อให้เกิดอะไรหรือเปล่าเป็นอะไรไหมไม่ได้เป็นอะไรครับมันก็เป็นแค่ปฏิกิริยาส่วนบุคคลนะอย่างเช่นบางคนเนี่ยดมน้ำหอมแล้วบอกว่ามันไม่หอมมันเหม็นมันปวดหัวแต่พอไปดมอีกอย่างหนึ่งหอมดีนี่ก็เป็นเรื่องส่วนบุคคลนะครับมันไม่ได้แบบบอกว่าเป็นอะไรเลยนะครับ อืมขอบคุณพี่ทิพย์นะครับที่สนับสนุนมานะครับอากาศร้อนมากมีผดตามตัวรวมไปถึงตุ่มใสขึ้นตามตัวไปถึงหน้าแบบนี้ต้องไปหาหมอแล้วครับผมก็รักษาไม่เป็นเหมือนกันนะครับอาจจะเป็นจากอากาศร้อนก็ได้นะเป็นพวกผดผื่นอะไรอย่างงี้ก็ได้ลองไปหาหมอผิวหนังดูนะครับท่อนำอากาศของ CPAP สีดำถ้าเอาไปล้างกลั้วไปมาแล้วมันไม่แห้งมีหยดน้ำเกาะข้างในคนไข้ใส่นอนไปทั้งอย่างนั้นจะมีผลเสียยังไงบ้างมันก็จะพ่นเข้าไปที่หน้าคนไข้นั่นแหละครับไม่ได้มีผลเสียอะไรหรอก แต่ต้องแน่ใจก่อนนะว่าคุณล้างแล้วมันสะอาดจริงๆเพราะว่าบางคนล้างแล้วมันสบู่กลิ่นยังอยู่ตรงนั้นเลยคุณก็ได้ดมกลิ่นสบู่แล้วบางคนกลิ่นฉุนมันก็ปวดหัวนอนไม่หลับนะครับระคายเคืองในทางเดินหายใจได้นะครับมีคนติด HIV จากเครื่องทำหน้า3คนในอเมริกามันเกิดจากอะไรก็ต้องเกิดจากที่เครื่องนั่นแหละครับมันเกิดจากอะไรไม่ได้นะครับแต่ต้องแน่ใจก่อนว่าพิสูจน์ว่ามันเกิดจากเครื่องทำหน้านะเพราะว่าหลายๆครั้งเนี่ยคุณไม่พิสูจน์เสียก่อน แล้วก็ไปอ้างว่ามันเป็นคุณไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าก่อนหน้านั้นคุณเคยเป็น HIV มาก่อนหรือเปล่าเผลอๆอาจจะเคยมาเป็นแล้วก็มาทำหน้าแล้วทีหลังเกิดยังไงไม่รู้ไปตรวจแล้วก็เจอแล้วก็มาอ้างว่าเนี่ยเป็นจากไอ้นี้เพื่อที่จะฟ้องร้องอันนี้ก็ต้องไปสู้กันนะว่าคุณมีหลักฐานอะไรว่ามันมาเกิดเอาทีหลังถ้าเกิดก่อนหน้านั้นน่ะไม่เคยตรวจ HIV ถ้าก่อนหน้าทำหน้าแล้วไม่เคยตรวจนะอันนี้คุณบอกไม่ได้เลยนะว่ามันเกิดจากไอ้เครื่องทำหน้า เออเพราะว่าการติด HIV เนี่ยกว่ามันจะแสดงอาการใดๆขึ้นมาเนี่ยหลายปีอย่างน้อยก็5ปีอะในส่วนคนส่วนใหญ่นะคนส่วนน้อยอาจจะปีหนึ่ง2ปีแสดงอาการนะครับก็ต้องดูด้วยว่าเขาเป็นยังไงนะครับตรวจร่างกายมอง LDL ต่ำเกินปกติต้องเพิ่มขึ้นไม่ต้องทำอะไรกับมันครับดีแล้วนะลูกชาย12ปีฉี่เสร็จแล้วยังปวดฉี่อีกแต่ไม่มีน้ำฉี่แล้วเป็นอาการอะไรอันเนี้ยต้องพาไปหาหมอทางเดินปัสสาวะของเด็กเลยเพราะว่าบางคนเนี่ยมันมีการอุดกั้นของทางเดินฉี่นะครับ อืมแล้วต้องไปแก้ไขตรงนั้นถึงจะหายนะครับไม่สามารถกินยาได้พวกนี้ต้องผ่าตัดลูกเดียวเลยนะครับแต่บางคนก็อาจจะเป็นการติดเชื้อในกระเพาะปัสสาวะซึ่งมันโอกาสเป็นไปในผู้ชายเนี่ยยากมากมันต้องมีความผิดปกติของทางเดินปัสสาวะดังนั้นในกรณีเนี้ยยังไงก็ต้องไปหาหมอแล้วมักจะจบด้วยการที่ต้องทำการผ่าตัดอะไรสักอย่างหนึ่งอาจจะส่องกล้องหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าอาการนี้ในเด็กไม่ปกติแน่นอนนะครับยากินไม่ได้นะมันไม่ช่วยอะไรทั้งสิ้นนะครับอันนี้เห็นด้วยเลย Elnasto ไม่รู้ว่าอ่านว่าอะไร Chaos Flix เนี่ยที่ไทยชอบให้แสงให้ค่ากับคนแปลกๆให้โอกาสเข้าใจแต่คนปกติทำงานงกๆไปไร้แสงไร้โอกาสผมก็ว่างั้นเหมือนกันนะคนประหลาดๆเนี่ยแสงมหาศาลเลยเนาะให้ค่าโอ้โฮเอามาออกข่าวพูดนิดหนึ่งคนก็เอาไปออกต่อแล้วนะครับทำให้คนเขาตื่นตกใจกันไปทั้งเมืองอย่างเงี้ยนะคนธรรมดาก็ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นมานะครับ ผมมีวิธีรับมืออาการฟู้ดโคม่าอย่างไรเลือกชนิดของฟูดที่จะกินเข้าไปก่อนเลยครับถ้ามีคาร์โบไฮเดรตเยอะๆมื้อนั้นก็ได้ฟู้ดโคม่าแน่นอนแต่ถ้าเกิดคุณเป็นกินเข้าไปแล้วมันง่วงแล้วทำไงทำอะไรไม่ได้ครับคุณก็กินกาแฟหรือว่าไปออกกำลังกายได้เท่านั้นถ้าเกิดคุณจำเป็นจะต้องทำงานในมื้อนั้นคุณก็ต้องไปทำการออกแรงอะไรสักอย่างหนึ่งอะนะให้มันเยอะๆอะมันจะได้แบบตื่นตัวล้างหน้าด้วยน้ำเย็นอะไรอย่างเงี้ยได้แค่นั้นเลยแล้วก็กินกาแฟอาจจะพอช่วยได้บ้างนะครับ ขอบคุณคุณ Annie Jack นะครับที่สนับสนุนมานะครับ
บอกว่า Rosie ที่ตกหน้าต่างไม่ผิดหน้าต่างมันผิดนี่หน้าต่างแบบพูดอยู่เฉยๆไม่เห็นทำอะไรเลยหมามันตกมันเองนะครับแปลกดีล้างท่อใช้น้ำยาซักผ้าเด็กอ่อนแล้วล้างด้วยน้ำสะอาดหลายๆครั้งก็ดีนะครับห้อยปลายทั้ง2ด้านนานๆก็ดีครับมันมีอีกวิธีหนึ่งนะคือคุณใส่เข้าไปพอคุณสะบัดเอาน้ำออกไปค่อนข้างที่จะดีแล้วเนี่ยคุณต่อเข้าเครื่อง CPAP เลยครับแล้วก็ไปปรับโหมดที่บอกว่า Mass Check นะครับคือตรวจเช็กรอยรั่วของหน้ากากมันจะมีอยู่โหมดหนึ่ง แล้วกดเปิดนะลมในเครื่อง CPAP มันจะเป่าออกมาแรงมากเลย มันก็จะไล่ไอ้น้ำพวกเนี้ยออกไปค่อนข้างจะหมดนะผมว่าทำแบบนั้นมันเร็วดีขี้เกียจไปรอแขวนไว้นานๆนะครับเป็นผู้หญิงเคยยกเวตหนักมากเลยจนขาตอนนี้เป็นทรงขาใหญ่ๆจะแก้ไงมันแก้ไม่ได้แล้วครับอืมพวกนั้นน่ะทำอะไรแก้ด้วยพวกโฟมโรลอะไรพวกนี้ไม่ค่อยได้แล้วมันต้องปรับเปลี่ยนการออกกำลังกายใหม่หมดเลยนะครับถ้าทำโยคะก็โยคะที่ขาเยอะๆหน่อยนะครับส่วนน้ำหนักที่เราจะใช้เนี่ยมันจะต้องเป็นน้ำหนักเบาแล้วก็เน้น toning นะครับถ้าเราออกกำลังกายประจำคงจะรู้อยู่แล้วว่าการทำ toning มันทำยังไงเนาะ ดังนั้นผมไม่เล่ารายละเอียดแล้วกันคุณต้องไปทำ toning เยอะๆร่วมกับการยืดกล้ามเนื้อมันถึงจะพอมีโอกาสที่จะทำให้มันเล็กลงมาได้บ้างนะครับแล้วก็ถ้าสมมุติว่าเราเป็นคนที่น้ำหนักเยอะอ้วนอยู่แล้วอันแน่นอนอันต้องไปลดไขมันทำยังไงก็ได้คาร์ดีโออะไรก็ได้นะครับขอบคุณคุณลูกช้างนะครับเท้าเหม็นทำยังไงดีรองเท้าก็ซักแล้วผ่านไปประมาณ1สัปดาห์ก็กลับมาตกลงมันเท้าหรือว่ารองเท้าที่มันเหม็นนะครับอันนั้นน่ะ ตื่นมาก็มีกลิ่นเกิดจากแบคทีเรียอย่างเดียวใช่ไหมครับใช่ครับปัจจัยอย่างอื่นไม่ค่อยมีวิธีง่ายๆนะที่คุณจะสามารถทำได้จริงๆก็มี2-3วิธีวิธีแรกนะคุณมีสารส้มไหมสารส้มบ้านๆเราเลยนี่แหละนะครับหรือ Betadine ก็ได้ Betadine ที่เอาไว้ใส่แผลเนี่ยคุณเอากะละมังมาอันหนึ่งใส่น้ำร้อนไม่น้ำอุ่นพอไม่ต้องร้อนเดี๋ยวเท้าเน่านะเท้าไหม้พอดีแล้วคุณก็เอาสารส้มเข้าไปแกว่งไว้สักพักเลย แกว่งจนรู้สึกว่ามันพอใจแล้วแกว่งไปสัก5นาที10นาทีหรือเอาก้อนสารส้มมาวางไว้ในนั้นเลยก็ได้แล้วพอคุณล้างเท้าเสร็จเอาเท้าเข้าไปแช่ในสารส้มเสียแช่ไว้ในนั้นเลยทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเดี๋ยวเท้าคุณจะหายเหม็นเองนะครับหรือคุณก็สามารถใช้ Betadine ก็ได้นะครับทำเหมือนกันก็เอาน้ำมาแล้วก็หยด Betadine จนกระทั่งน้ำมันเริ่มเปลี่ยนสีหน่อยๆนะครับแล้วก็แช่ไว้อย่างงั้นทำอย่างงี้เรื่อยๆเดี๋ยวกลิ่นมันก็จะหายไปเองนะไม่ได้ยากอะไร แต่ถ้าเกิดว่าคุณมีเชื้อราที่มันมองแล้วมันเห็นเป็นเชื้อราแล้วมันคันมันอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ต้องไปรักษาแล้วเพราะว่าไอ้ยาพวกนี้มันอาจจะทำให้คุณไม่ได้หายขาดเท่าไรนะครับโปรตีนรั่วในปัสสาวะกดบุ๋มหายเองได้ไหมไม่หายครับถ้าขนาดกดบุ๋มแล้วแปลว่ามันต้องมีโรคอะไรที่มันมากกว่านั้นแล้วนี่ต้องไปหาหมอไตรักษาแล้วก็ถามหมอไตด้วยว่าเราเป็นโรคชนิดไหนที่ทำให้เป็นแบบนั้นเวียนหัวโคลงเคลงหน่อยเวลายืนแต่นั่งไม่เป็น อันนี้ก็ต้องแปลว่าเราต้องไปออกกำลังกายครับนี่คลาสสิกมากมาประโยคนี้อีกแล้วเป็นอะไรครับทำ CT scan แล้วปกติตรวจขึ้นหัวใจเอกซเรย์ปอดแล้วปกตินี่แหละครับตัวอย่างของคนที่มันที่แบบเป็นคนไทยแท้เลยไปหาหมอมาแล้วปกติแล้วไม่ได้ถามต่อว่าอ้าวหมอแล้วอาการที่เป็นเนี่ยมันเป็นจากอะไรมันเป็นคำถามที่ต้องถามนะไม่งั้นเราจะเป็นอย่างเงี้ยเวลามาถามผมว่าอ๋อเนี่ยตรวจแล้วมันปกติ แล้วมันเป็นไรอะไอ้คำว่าตรวจปกติพวกนี้เนี่ยนะมันไม่ได้แปลว่ามันปกติเสมอไปบางคนมันปกติจริงๆแต่บางทีโรคบางโรคในสมองมันก็ตรวจด้วย CT สแกนแล้วก็ปกติเออเอกซเรย์ปอดมันเกี่ยวอะไรกับเวียนหัวไม่เกี่ยวเลยตรวจไปปกติก็ไม่ได้แปลกใจอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นต้องถามคุณว่าเฮ้มันเป็นอ่าสาเหตุเป็นยังไงนะครับถ้าให้ประวัติมาแค่นี้เนี่ยผมก็จะตอบอะไรไม่ได้นะเพราะว่ามันเป็นได้จากหลายโรคเช่นว่าถ้าเกิดคุณพักผ่อนไม่พอคุณก็จะเป็น คุณไม่ออกกำลังกายคุณก็เป็น คุณกินน้ำไม่พอก็เป็น คุณนอนหลับไม่สนิทหรือว่ามีโรคหยุดหายใจในขณะหลับมันก็จะเป็นแบบนั้นได้ หรือคุณเจออากาศร้อนจนเกินไปมันก็เป็นอยู่ดีนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณหาอะไรไม่เจอจริงๆนะครับวิธีที่ต้องทำเลยคือคุณออกกำลังกายทุกวันก่อน1อันที่2คุณกินน้ำให้เพียงพออย่างน้อยก็2-3ลิตรต่อวันถ้าคุณไม่เคยนับก็นับเสียเดี๋ยวนี้นะครับอาหารกินพอหรือยังนะครับนอนพักผ่อนได้พอหรือยัง ถ้านอนไม่พอมันต้องนอนให้พอก่อน ถ้านอนแล้วตื่นมายังง่วงหรือตื่นมาแล้วปวดหัว
ไปตรวจซะแล้วรักษาซะนะครับรักษาการนอนหลับของคุณให้ดีความเครียดแน่นอนต้องจัดการนะถ้ามีโรคประจำตัวแก้ไขโรคประจำตัวคุณให้คุมให้ได้ซะก่อนพวกนี้มันถึงจะดีขึ้นอันนี้คือพื้นฐานที่ทุกคนต้องทำนะไม่ว่าคุณจะเป็นโรคอะไรมันก็ต้องทำแบบนี้นะครับส่วนถ้าเกิดว่าคุณมีโรคอะไรเฉพาะทางอันนั้นต้องไปถามคุณหมอแล้วว่าคุณสงใจอะไรว่าแล้วสงสัยว่าเป็นอะไรนะ Kawasaki รักษาแล้วไม่ทราบว่ามีผลระยะยาวไหมมีครับมีผลต่อโรคหลอดเลือดหัวใจซึ่งหมอที่เขารักษาเขาจะเป็นคนบอกคุณเองว่าต้องตรวจติดตามบ่อยแค่ไหนนะครับเพราะว่ามันจะมีปัญหาได้แป้งข้าวหมักทำเองไม่ใส่น้ำตาลกินทุกวันจะเสี่ยงเป็นเบาหวานไหมมันก็มีความเสี่ยงได้เหมือนกันนะเพราะว่าถ้าแป้งข้าวหมากแล้วคุณไปหมักเนี่ยมันก็จะได้แอลกอฮอล์กับพวกน้ำตาลออกมาอยู่ดีนั่นแหละนะครับมักจะไม่เป็นอะไรนะแต่ถ้าเกิดคุณกินเยอะๆอันเนี้ยได้มีปัญหาได้เหมือนกัน แม่เป็นอัลไซเมอร์นอนติดเตียงตอนนี้ลิ้นจุกปากตลอดเวลาหุบไม่ได้อันตรายมากหรือเปล่าอันนี้ผมบอกไว้ก่อนนะครับว่าคุณอาจจะต้องเตรียมตัวเตรียมใจไว้นะเพราะว่านี่คือระยะสุดท้ายของอัลไซเมอร์ระยะของสุดท้ายของอัลไซเมอร์คือคนไข้ไม่รับรู้อะไรแล้วจะเป็นคนไข้ติดเตียงไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้แล้วหลังจากนั้นเนี่ยถ้าโชคดีหน่อยนะไปทันทีเลยโดยที่ไม่มีสัญญาณเตือนนี่อันหนึ่งนะอันที่สองวันก่อนไปแกจะดีขึ้นมานิดนึงแล้วหลังจากนั้นจะไปทันทีอันนี้โชคดี แต่จะมีคนที่โชคร้ายคือจะมีการติดเชื้อในร่างกายจากเหตุผลต่างๆ เช่นสำลักการติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะแผลกดทับเข้าไปในกระแสเลือดแล้วพวกเนี้ยก็จะเสียชีวิตในโรงพยาบาลถ้าญาติไม่เตรียมตัวให้ดีแล้วไม่มองที่ว่าอัลไซเมอร์นี่คือระยะสุดท้ายแล้วไปพยายามรักษานะออกมาเนี่ยมันจะเป็นการยืดความทรมานของคนไข้ให้มันนานกว่าเดิมอีกนะครับแล้วอันนี้ผมไม่แนะนำ ถ้าเป็นญาติของผมแล้วเป็นกรณีแบบเนี้ยผมจะเตรียมตัวเตรียมใจไว้แล้วว่าเอออีกไม่นานเนี่ยอาจจะต้องไปนะครับดูแลได้เท่าไหนเท่านั้นแกอยากได้ทำอะไรทำเราไม่ต้องสนใจว่าสิ่งที่เราทำให้แกมันจะเป็นอันตรายหรือเปล่าเช่นถ้ามันเป็นแบบนั้นแล้วแกแบบขอกินทุเรียนได้ไหมลูกผมไม่ให้แกกินทุเรียนนะกินตามสบายเลยถ้ากินแล้วสำลักเราก็ตายเลยล่ะไม่ใช่ความผิดเราครับมันเป็นความผิดร่างกายของเขานะฮะคุณไม่ต้องรู้สึกผิดหรืออะไรทั้งสิ้น นะครับถ้าคุณกังวลคุณก็บี้ๆให้ทุเรียนมันเละๆเล็กๆหน่อยอาจจะให้กินทีละชิ้นทีละชิ้นอันนี้ถือว่าโอเคนะครับแต่ถ้าสำลักเข้าปอดแล้วมันมีอันตรายขึ้นมาคุณไม่ได้ผิดอะไรนะนั่นคุณทำตามประสงค์ของคนไข้ที่ไม่มีทางจะดีขึ้นแล้วแล้วรู้ว่านี่คือระยะสุดท้ายนะครับงั้นคุณต้องเข้าใจตรงนี้เสียก่อนนะนี่พูดตรงๆเพราะไม่ฉะนั้นเนี่ยหลายคนจะทำยังไงให้ดีขึ้นลิ้นจุกปากทำยังไงดีอันตรายไหมทำยังไงกับมันทำอะไรไม่ได้ครับนะ ทำอะไรไม่ได้เลยจริงๆนะครับยิ่งทำยิ่งแย่นะฮะเด็ก10 ขวบฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ได้หรือยังฉีดได้แล้วครับฉีดได้ตั้งแต่เด็กเล็กกว่านั้นก็ฉีดได้แล้วครับ63ทานมื้อเย็นตอน4โมงตอน6โมงเย็นไปเดินเร็วแล้วไม่ทานอะไรอีกเลยนอกจากน้ำจะมีผลเสียกับร่างกายหรือไม่ไม่มีครับหลังทานยาฆ่าเชื้อครบโดสแล้วควรปฏิบัติอย่างไรหรือทานอาหารอะไรเพื่อฟื้นฟูจุลินทรีย์ในร่างกายไม่ได้มีอะไรเป็นปกเป็นเป็นปัญหาอะไรนะคุณออกกำลังกายธรรมดานี่แหละกินข้าวก็ทานให้หลากหลายก็แค่นั้นเองไม่ได้มีอะไรพิเศษนะครับ ตรวจสุขภาพประจำปีและแพ็กเกจอัลตราซาวด์ช่องส่วนล่างบอกว่าให้กินน้ำไปเยอะๆก่อนทำแต่เราบอกว่าให้งดน้ำงดอาหารก่อนทำต้องกินหรือไม่กินน้ำก่อนอัลตราซาวด์ก็แล้วแต่โรงพยาบาลที่คุณทำนะครับถ้าคุณไปทำโรงพยาบาลที่เขาไม่ให้กินคุณก็อย่ากินไปโรงพยาบาลที่ให้กินเขาก็กินเข้าไปนะครับแค่นั้นเลยอันนี้ไม่ได้มีอะไรยากนะครับก็ขึ้นอยู่กับคุณตรวจจากที่ไหนนะแต่ที่เขาให้กินน้ำเข้าไปเยอะๆเพราะว่าเขาต้องการที่จะดูกระเพาะปัสสาวะของคุณให้มันป่องขึ้นมานะครับให้คุณปวดฉี่นั่นแหละพูดง่ายๆนะ แต่ถ้าเกิดว่าทำอัลตราซาวด์ท้องโดยรวมๆเนี่ยเราจะไม่ค่อยให้กินอะไรเพราะลำไส้มันจะอ่าบดบังทัศนวิสัยของเราตอนทำอัลตราซาวด์ได้ดังนั้นคุณก็ถามคนที่เขาทำเขาอยากให้คุณทำอะไรอยากให้กินหรืออยากให้ไม่กินแค่นั้นเองง่ายๆนะโปรไบโอติกควรกินเป็นอาหารเสริมจริงหรือเปล่าคำว่าควรกินเป็นอาหารเสริมไม่มีคำว่าควรเป็นกินเป็นอาหารเสริมครับมีแต่ความว่าคุณอยากจะกินหรือไม่อยากจะกินเท่านั้นเองถ้าคุณอยากจะกินคุณกิน ถ้าคุณเฉยๆคุณไม่กินก็ได้จะกินก็ได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับโปรไบโอติกเนี่ยถ้าเกิดคนไหนที่กินพวกผักผลไม้อย่างเงี้ยครบอยู่แล้วนะไม่มีความจำเป็นต้องกินอะไรเลยนะแค่นั้นง่ายๆคือคนเราถ้าเรากิน
สารอาหารธรรมดาได้ครบถ้วนคุณไม่ต้องกินอะไรสักอย่างเสริมเลยนะครับมันจะต้องกินเสริมก็ต่อเมื่อคุณกินมันไม่ครบนั่นแหละนะครับขอบคุณคุณพจนีนะครับที่สนับสนุนมานะครับชาเขียวหรือมัตจะช่วยเรื่องชะลอวัยจริงหรือเปล่าช่วยได้บ้างครับแต่ผมว่ามันช่วยเรื่องอร่อยมากกว่านะผมชอบกินเหมือนกันแต่อันนี้ผมก็มีชาเหมือนกันแต่มันไม่ใช่ชาเขียวมันเป็นชาอืมชามะลิ ต่อมบาโทลินอักเสบเป็นๆหายๆมีอะไรที่ต้องระวังหรือหลีกเลี่ยงหรือเปล่าอืต้องทำความสะอาดให้ดีแล้วก็ระวังเรื่องของการมีเพศสัมพันธ์นะครับนั่นแหละที่มันอาจจะทำให้บาโทลินอักเสบได้ต้องดูแลความสะอาดให้ดีเนาะโดยเฉพาะถ้าเกิดช่วงมีประจำเดือนเนี่ยเพราะว่าเลือดที่มันออกมามันจะหมักหมมอะหมักหมมแล้วก็เชื้อโรคมันชอบนะดังนั้นคนที่เป็นโรคพวกนี้บ่อยๆเนี่ยเวลามีประจำเดือนต้องรีบเปลี่ยนผ้าอนามัยอย่าให้มันชุ่มเสียนะครับถ้ามันชุ่มก็เดี๋ยวได้เป็นอีกนะครับ ใบหญ้าหวานที่เป็นใบๆมีอันตรายหรือเปล่าทั้งแบบกินเอามาผสมอาหารหรือเอามาแช่น้ำแล้วทำมาผสมคือโดยทั่วไปเนี่ยไม่ค่อยได้มีอันตรายอะไรนะถ้าเราไม่ได้กินมันเยอะเกินไปนะครับทุกอย่างในโลกเรานี่แหละเยอะเกินไปก็ไม่ดีน้อยเกินไปก็ไม่ได้นะครับแล้วอะไรก็แล้วแต่ที่คนเขาบอกว่าดีทำเยอะๆมันก็กลายเป็นไม่ดีได้ดังนั้นคุณต้องระวังให้ดีนะครับบางคนบอกกระเทียมเยอะๆมันดีคุณกินเข้าไป100เม็ดเลยสิอย่างงั้นน่ะก็ไม่ดีครับ กินพริกแล้วทำไมปัสสาวะแสบอันนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะครับพริกมันไม่ควรจะออกมาในปัสสาวะนะครับน่าจะเป็นคนละเรื่องกันแล้วถ้าปัสสาวะแสบคุณต้องไปดูแล้วว่าคุณมีการติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะหรือเปล่าสิวที่ก้นเกิดจากอะไรก็เกิดอย่างเดียวกับสิวที่หน้านี่แหละครับคือมีการไปอุดตันของต่อมตรงบริเวณนั้นน่ะก็ต้องอย่าให้มีการเสียดสีถ้าใครใส่กางเกงหรืออะไรที่มันรัดๆเนี่ยก็จะเป็นสิวได้ง่ายนะครับแล้วก็ถ้ามันๆๆความสะอาดทำไม่ดีก็จะเป็นสิวขึ้นนะครับกรรมพันธุ์ไม่ได้ส่งต่อกันครับ ประเมินจากอะไรหรือว่า SLE สงบแล้วจากผลเลือดกับตรวจปัสสาวะก็จากผลเลือดกับจากตรวจปัสสาวะก็พอบอกได้มัน SLE มันขึ้นอยู่กับว่าคุณเป็น SLE ระบบไหนและมีอาการแบบไหนได้บ้างนะครับเราก็จะสามารถดูผลเลือดอย่างเช่น Double Strand DNA มันลดลงหรือยังนะครับเราดูค่า CRP ESR พวกเนี้ยเราดูได้ว่ามันลดลงหรือยังคนไหนที่มีปัญหาเรื่องของเม็ดเลือดขาวต่ำเราก็ดูว่าเม็ดเลือดขาวมันปกติไหมนะครับ ปัสสาวะถ้าเกิดว่าคนไหนที่มันมีโปรตีนรั่วทางปัสสาวะจาก SLE มันก็ต้องหายรั่วมันถึงจะดีขึ้นนะครับแล้วนอกเหนือจากนี้มันยังมีอ่าแบบประเมินอันหนึ่งเราเรียกมันว่าสลีไดชื่อมันแปลกดีนะเหมือนสลัดใดนะมันไม่ใช่สลัดใดมันคือสลีไดมันย่อมาจาก SLE นะครับ DAI คือ Disease Activity Index นะครับ Systemic Lupus Erythematosus Disease Activity Index หรือ SLEDAI เราก็จะสามารถใช้ตัวนั้นในการประเมินได้นะครับตรงนั้นหมอเขาจะเป็นคนทำเองนะฮะวุฒถามหมอก็ได้อย่างเงี้ยนะฮะว่ามันของคุณสงบแล้วมันยังไงนะเพราะว่าแต่ละคนถ้ามันมีอาการแสดงไม่เหมือนกันก็อ้าวไม่เหมือนกันนะอืมผมรู้จัก Labubu ไหมครับก็รู้จักนะครับแต่ว่าไม่ได้รู้ที่มาที่ไปว่าใครเป็นคนทำมันทำมาเพื่ออะไรมันพูดภาษาอะไรมันชอบกินอะไรมันมียี่ห้ออะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยจะไม่รู้แล้วนะครับรู้แต่มันเป็นกระต่ายที่หน้าตาเหมือนปีศาจตัวหนึ่งนะครับแล้วก็รู้แต่ว่ามันแพงแค่นั้นเองมีการผลิตออกมาเรื่อยๆโดยที่ไม่ได้มี Limited Edition นะครับไอ้ Limited Edition เดี๋ยวมันก็ผลิตออกมาอีกนะครับก็น่าจะฮิตเป็นช่วงๆถ้าเกิดคุณชอบคุณก็ซื้อมาก็ได้นะครับแต่ผมรู้สึกเฉยๆนะไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปเอามันมาไม่มีความจำเป็นจะต้องเสียเงินไปเอามันมานะครับที่อเมริกามีคนนิยมกินอาหารเสริม NIND ฉีดเข้าเส้นไหมครับมีครับแต่ผมเคยเล่าเรื่องนี้ไปแล้วนะว่ามันยังไงบ้าง NINAD เนี่ยผมเคยพูดเรื่องนี้ไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็ผลเสียของมันผมก็เคยพูดเหมือนกันดังนั้นถ้าสงสัยก็ไปย้อนฟังเอาเองแล้วกันนะครับแต่มี Labubu นี่มันถ้าเราเปลี่ยนชื่อเขาเป็นลาโง่ๆใช่ไหมนะลามันดูโง่เนาะถ้าเรียกว่าลาโง่ๆก็น่าจะเป็นอีกแบรนด์หนึ่งเอามาแข่งกับ Labubu ของจีนใช่ไหมครับเราเอาแบรนด์ลาโง่ๆของคนไทยไปแข่งกับเขาได้นะ
Muscle Up มีเทคนิคฝึกอย่างไรปัจจุบันทำ Pull Up ได้7ครั้งแล้วหมดแรงทำไมคุณถาม Muscle Up กับผมเนี่ยอันนี้แปลกดีก็วิธีการฝึกคุณจะต้องทำเขาเรียกอะไรอะ explosive pull up ให้ได้เสียก่อนนะครับถ้ามันเป็นยังไงมันก็คือการดึงข้อด้วยความเร็วและแรงที่สุดเท่าที่เราทำได้นะครับคุณไม่จำเป็นต้องทำ pull up ได้หลายครั้งในการทำ muscle up ได้ครั้งหนึ่งนะสำหรับผมนะคุณทำได้5ครั้งคุณน่าจะทำ muscle up ได้แล้วแหละแต่มันต้องเป็น pull up ที่แบบแข็งแรงจริงๆอะไม่ใช่ว่า pull up โอ้ขึ้นไปก็ยังยากเลยไอ้งั้นคุณยังไม่ต้องทำหรอก muscle up มันทำไม่ได้หรอกครับนะ วิธีแรกคือคุณต้องทำ explosive pull up ให้ได้ซะก่อนนะถ้าจะฝึกเนี่ยคุณต้องถ่วงน้ำหนักตัวเองให้ดีนะคุณไปหาน้ำหนักมาถ่วงเลยจะเอาน้ำหนักพันไว้ตรงเอวก็ได้หรือว่าเอาดัมเบลมาวางไว้แล้วเอาขาหนีบตรงดัมเบลอย่างเงี้ยแล้วก็ดึงข้อก็ได้นะพยายามดึงให้เร็วและแรงที่สุดให้หัวมันเลยบ่าขึ้นไปเลยนะทำให้เก่งก่อนนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องของเทคนิคแล้วนะ คนทำ pull up ได้20ทีก็ไม่ได้แปลว่าจะทำ muscle up ได้ถ้าเทคนิคไม่ดีนะครับเทคนิคที่ดีมันเป็นยังไงคือเวลาคนเราทำ pull up เนี่ยมันคือดึงขึ้นลงตรงๆแต่ว่าทำ muscle up เนี่ยคือมันจะต้องดึงขึ้นลงเฉียงๆดังนั้นลักษณะมันเป็นแบบไหนคุณลองทำ pull up ธรรมดานะครับแล้วคุณลองยื่นขาทั้งสองข้างไปข้างหน้าโดยการเกร็งท้องนะฮะให้ตัวตรงตลอดเวลานะตัวไม่ใช่แบบเอ้ยเอาขา หมอบอกให้เอาขายื่นไปข้างหน้าก็แปลว่าเรางอเอวไม่ได้เอวกับตัวเราอะขากับตัวเรามันต้องเป็นระนาบเดียวกันแต่ให้เราเอนไปข้างหน้าเอนไปข้างหน้าเยอะๆเลยก็แปลว่าเราจะต้องจับบาร์แล้วมันจับมันต้องเป็นอย่างเงี้ยเฉียงๆแล้วก็เอนไปข้างหลังนิดนึงแล้วก็ตัวยื่นไปข้างหน้านั่นแหละท่า muscle up นะครับเพราะว่าสมมุติว่าบาร์เรามันอยู่ตรงนี้นะครับตัวเราเฉียงๆแบบนี้ใช่ไหมครับเกาะที่บาร์ปุ๊บเราต้องขึ้นมาแบบนี้แล้วก็ม้วนขึ้นหลังบาร์ ไม่ใช่ขึ้นลงอย่างเงี้ยมันต้องม้วนขึ้นหลังบาร์นะครับต้องทำแบบนั้นคุณก็ลองไปดูในวิดีโอต่างๆก็ได้เขามีคนสอนไว้เยอะแยะนะครับผมเคยทำ Muscle Up ให้ดูเมื่อนานมาแล้วเป็นวิดีโอที่อยู่ใน My Exercise นะครับคือการออกกำลังกายของผมเคยทำเป็น playlist ไว้มันมีอันหนึ่งที่ผมกลับไทยเมื่อประมาณ2ปีกว่าๆแล้วก็มีวิดีโอหนึ่งทำ Muscle Up นะแต่ไม่ได้เขียนว่า Muscle Up ในนั้นนะเขียนว่าออกกำลังกายน่าจะ8นาที10นาทีสักอย่างของผมไม่รู้นะครับลองไปดูในนั้นว่าผมทำท่าทางแบบไหนในการที่จะดึง Muscle Up ขึ้นไปได้นะครับกินโปรตีนถึงแต่สารอาหารคาร์โบไฮเดรตไขมันไม่ถึงแต่ออกกำลังกายประจำแบบนี้กล้ามเนื้อสลายไหมไม่แต่พลังงานต้องถึงถ้าพลังงานไม่ถึงก็สลายอยู่ดี ไซเคิลผมเล่นหนักมากเล่นไม่เจ็บไม่ยอกไม่ล้าล้าแต่ไม่เจ็บไม่ยอกครับเราไม่ควรจะเล่นให้มันเจ็บนะถ้าเล่นแล้วเฮ้ยมันเริ่มรู้สึกแปลกๆหยุดเล่นอย่าไปเพิ่มยังไม่ต้องไปฝืนให้มันครบเช่นถ้าเกิดบางทีผมเล่นแล้วแบบ2เซตแล้วเอ๊ะทำไมมันไหล่มันแปลกๆผมจะไม่เล่นเซตที่3นะไปทำอย่างอื่นดีกว่าเพราะว่าถ้ามันบาดเจ็บขึ้นมาทีหนึ่งแล้วเนี่ยมันก็ยาวเลยนะครับแพ้อาหารทะเลรุนแรงอยากตรวจเลือดว่าแพ้อาหารอย่างอื่นด้วยหรือเปล่ามันสามารถบอกได้จริงไหมจริงแต่ต้องไปหาหมอทางด้านของภูมิแพ้นะครับ แค่เดินความเร็ว4แรงต้าน8หัวใจก็เต้นไป150ก็ดีแล้วครับอย่างนั้นก็เดินแบบนั้นต่อไปอาการช็อกกับน็อกต่างกันอย่างไรในภาษาชาวบ้านมันไม่ต่างกันครับแต่ในทางการแพทย์ต่างกันมากมายเลยอาการช็อกทางการแพทย์คือความดันโลหิตมันตกแล้วเราก็ต้องไปหาเหตุผลว่าทำไมมันตกน็อกในทางการแพทย์ไม่มีคำนี้มาก่อนนะครับเราไม่ใช้ดังนั้นในทางการแพทย์ก็ไม่ใช้คำว่าน็อกจะใช้คำว่าช็อกอย่างเดียว ช็อกในภาษาชาวบ้านช็อกมันอาจจะแปลว่าตกใจก็ได้นะครับตกใจมากเลยหรือบางทีเป็นลมก็คิดว่าคนไข้ช็อกไปเลยก็ไม่ใช่นะฮะหรือน็อกก็อาจจะแปลว่าหมดสติหมวกกันน็อกก็อาจจะแปลว่าแบบกันหมดสติก็ได้นะครับดังนั้นส่วนใหญ่ผมคิดว่าคำสองคำเนี้ยไม่ได้มีประโยชน์อะไรในทางการแพทย์ไม่ได้แตกต่างอะไรกันมันเป็นภาษาชาวบ้านที่เขาใช้กันนะครับนะฮะ อนีเมียต่างกับทาลัสซีเมียอย่างไรอนีเมียแปลว่าโลหิตจางทาลัสซีเมียเป็นชนิดของโลหิตจางอนีเมียก็มีอยู่หลากหลายชนิดเช่นเป็น iron deficiency anemia ขาดธาตุเหล็กและโลหิตจางได้ blood loss anemia คือการเสียเลือดจนทำให้โลหิตจางได้นะครับ dilutional anemia คือการที่ได้สารน้ำมากจนเกินทำให้เรามีเลือดจางได้nutritional deficiency anemia ขาดวิตามิน B12 ขาดโฟเลตเลือดจางก็ได้ทาลัสซีเมียก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ทำให้เลือดจางได้แค่นั้นเลยนะครับ แต่ทาลัสซีเมียบางอย่างก็เลือดไม่จาง
นะครับถ้าเป็นพวกทาลัสซีเมียแฝงเนี่ยเลือดไม่จางนะถ้าทาลัสซีเมียแล้วมันจางก็แปลว่าไม่ใช่ทาลัสซีเมียแฝงมันเป็นทาลัสซีเมียจริงๆแล้วนะครับทาลัสซีเมียก็มีหลากหลายความรุนแรงนะครับขี้หูแตกในหูเกิดจากอะไรผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับผมไม่เคยได้ยินคำว่าขี้หูมันแตกมาก่อนนะครับ หวานเทียมมีผลทางอ้อมให้โรคเบาหวานหรือเปล่าถ้าใช่กลไกเป็นอย่างไรผลทางอ้อมก็คือมันจะทำให้เราอยากจะกินหวานเพิ่มขึ้นครับแค่นั้นเลยนะแล้วก็ทำให้จุลินทรีย์ในทางเดินอาหารของเราเสียสมดุลไปได้แล้วก็บางคนบอกว่ามันมีความเกี่ยวข้องกับโรคหลอดเลือดหัวใจกับหลอดเลือดสมองได้เช่นกันนะครับอืมกัวซารีดพิษได้จริงหรือเปล่าครับไม่จริงครับกัวซาทำได้แค่ลดอาการปวดเมื่อยนะครับแล้วทำให้เลือดลมเดินดีบริเวณนั้นไม่ได้ทำให้พิษมันหายไปอีกอย่างหนึ่งพิษอะไรที่คุณกำลังพูดถึง คุณเอากัวซารีดพิษไซยาไนด์ได้เปล่าไม่ได้กินไซยาไนด์ไปเอากัวซารีดก็ตายอยู่ดีใช่ไหมหรือถ้าเกิดคุณกินยาฆ่าหญ้าเข้าไปยาฆ่าหญ้าเป็นพิษไหมเป็นคุณรีดแล้วพิษมันออกเปล่าไม่ออกก็ตายอยู่ดีเออนะผมอะอยากจะให้ทุกๆคนเนี่ยตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปถ้าฟังผมอยู่นะเวลาที่เราไปได้ยินคำว่าล้างพิษรักษาพิษรีดพิษคุณถามด้วยว่าพิษชื่อว่าอะไร ถามด้วยนะครับว่าพิษชื่อว่าอะไรเพราะว่าถ้าเกิดคุณไม่รู้ว่าพิษมันคืออะไรแล้วล่ะก็ไม่รู้ว่าไอ้สิ่งที่เขาใช้ในการล้างมันจะรักษาได้เหรอเช่นคุณโดนงูกัดเงี้ยงูมีพิษไหมมีแล้วถ้าเกิดคุณไปเจอบอกว่ามีเนี่ยมีการทำวิธีล้างพิษในร่างกายคุณก็ถามเขาไปเลยว่าถ้าผมโดนงูกัดมาเนี่ยผมพามาให้คุณรักษาได้ไหมไหนๆคุณก็มีวิธีล้างพิษในร่างกายงูจะได้กัดคนนี้แล้วไม่ตาย หรือว่าคุณไปประกอบอาชีพที่สถานสาวภาเลยดีหรือไปทำงานร่วมกับหมองูเลยดีนะงูกัดแล้วมีพิษเข้าร่างกายคุณจะได้รักษาเขาได้ทันไม่ดีเหรอใช่ไหมหรือว่าถ้าเกิดสมมุติว่าคุณไปเที่ยวป่าที่มันมีพวกงูพิษเยอะๆอย่างเงี้ยคุณโดนกัดงั้นคุณก็ไม่ตายสิก็แปลว่าคุณมีวิธีรีดพิษออกใช่ไหมเนี่ยอย่างเงี้ยแหละเราพิษอะไรมันต้องถามด้วยนะครับไม่งั้นมันก็มั่วไปหมดนะอย่างเงี้ยอืม ไข้เลือดออก3ครั้งแล้วอาการหนักขึ้น3ครั้งหนักมากเป็นครั้งที่4หนักสุดใช่ไหมใช่ครับอย่างงั้นต้องรีบไปฉีดวัคซีนแล้วครับไม่งั้นเดี๋ยวเป็นครั้งที่4เผลอๆอาจจะไม่รอดเนี่ยนะครับทำไมคนเล่นกล้ามเขาบอกว่าลดไขมันแล้วกล้ามจะหายเพราะว่าเขาทำไม่ถูกวิธีไงครับมันต้องกินมันต้องกินโปรตีนให้ถึงตัวกล้ามเนี่ยมันคุณเคยเห็นบางคนช่วง Bulk กับช่วง Lean ช่วง Bulk เนี่ยตัวใหญ่กล้ามเบ้อเริ่มเทิ่มแต่พอ Lean ลงมาแล้วรู้สึกเหมือนว่าเฮ้ยทำไมตัวเล็กลงอะไรอย่างเงี้ยกล้ามมันคมขึ้นใช่กล้ามหายหรือเปล่าคำตอบคือไม่ใช่กล้ามหายครับมันคือกล้ามของคนเราเนี่ยลักษณะมันดูป่องดูฟูได้มันเป็นเพราะว่าปริมาณน้ำและไกลโคเจนที่อยู่ในร่างกายดังนั้นเนี่ยก่อนหน้าที่จะถึงวันประกวดเนี่ยเขาจะลดการกินคาร์โบไฮเดรตลงหมดเลย เพื่อให้กล้ามเนื้อมันขาดน้ำและให้มันชัดมากที่สุดแต่พอวันก่อนวันแข่งเนี่ยเขาจะกินคาร์โบไฮเดรตเข้าไปกินข้าวกินอะไรเข้าไปเพื่อทำให้มีไกลโคเจนในกล้ามเนื้อทำให้กล้ามเนื้อมันดูป่องดูฟูนะครับถ้าเกิดใครเป็นมือใหม่แล้วไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยคิดว่าตัวเองจะแบบเฮ้ยทำ cutting phase ลงมาแล้วก็ถึงวันประกวดแล้วก็ไปประกวดกล้ามจะได้ชัดคุณลองไปเห็นดูสิครับคุณจะเห็นมันจะมีพวกขี้ก้างทั้งหลายแหละ ไปประกวดแบบเฮ้ยตอนมันซ้อมนี่กล้ามสวยมากเลยทำไมมันวันไปประกวดนี่หน้าตาแบบไม่ได้เรื่องเลยคือแบบดูหมดสง่าราศีกล้ามดูเหี่ยวๆรีบๆอย่างเงี้ยพวกนั้นน่ะเป็นเพราะว่าเขาอะไม่ได้เติมคาร์โบไฮเดรตเข้าไปก่อนหน้านั้นเพราะถ้าเขาเติมกล้ามที่เขาแบบรีบๆมันจะป่องฟูขึ้นมานะครับพวกนี้แหละแล้วมันไม่ใช่กล้ามหายนะบอกไว้ก่อนนะครับถ้ากินโปรตีนถึงยินดีต้อนรับคุณจุลจักรเข้าสู่เมมเบอร์ด้วยนะครับเมมเบอร์เราก็คนเพียบเลยตอนนี้ หนังจีนเอาหนอนมาดูดพิษก็ดีนะครับเมื่อคืนกรดไหลย้อนกำเริบอืมแต่มีอาการปวดไม่เคยปวดมาก่อนดีนะครับมันจะต้องมีสักครั้งหนึ่งที่คุณจะเป็นอะไรที่คุณไม่เคยเป็นมาก่อนถ้าเป็นแบบนี้ควรจะต้องรักษาจริงจังนะรักษายังไงผมเคยเล่าไปแล้วนะครับรางจืดล้างพิษพิษอะไรบอกมาหรือเปล่านะครับล้างพิษอะไรพิษงูล้างได้ไหมรางจืดนะครับหรือพิษไซยาไนด์เอารางจืดไปล้างได้ไหมอา
ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าเชื่อแบบนั้นได้จริงทำไมเวลาที่คนฆ่าตัวตายด้วยการกินน้ำยาล้างห้องน้ำแล้วไม่เอาล้างจืดให้กินต้องพามาหาหมอมาทำไมใช่ไหมคนพวกเนี้ยประหลาดอย่างนะคือพออยู่เฉยๆก็เชื่อล้างพิษแต่พอมีคนฆ่าตัวตายกินยาฆ่าแมลงมาปุ๊บก็ต้องพามาหาหมออ้าวเราไม่ล้างพิษได้ไม่ให้เขากินยาได้ล้างพิษล่ะใช่ไหมมันประหลาดอย่างงี้แหละ คนเล่นกล้ามกินโซเดียม 3K ต่อวันน่าจะ3กรัมมั้งใช่ไหม3กรัมต่อวันทำได้จริงไหมได้ครับไม่ได้มีปัญหาจริงๆคนเล่นกล้ามนี่ถ้ากินโซเดียมไม่พอเนี่ยแรงไม่มีด้วยนะบอกไว้ก่อนถ้าคนไหนเล่นหนักมากๆเลยจริงๆหรือออกกำลังกายหนักมากๆบางทีอาจจะต้องกินโซเดียมถึงเยอะกว่านั้นนะ5-8กรัมเลยก็มีถ้าเกิดคุณเป็นนักวิ่งมาราธอนโอ้โน่นเลยกินไป8กรัมสบายๆนะครับแต่คนทั่วไปถ้าคุณไม่ออกกำลังกายไม่เล่นกล้ามอะไรคุณกินแค่2กรัมก็เยอะแล้วนะครับ อาจารย์ใหญ่ที่ไนจีเรียตายแล้วฟื้นตื่นขึ้นมาเดินเปลือยกายอันไม่ได้มีอะไรครับอย่างงี้นะแปลว่าน่าจะเข้าใจผิดว่าตายมากกว่าครับถ้าตายแล้วฟื้นน่ะคุณต้องแบบนี้ตายแล้วเอาไปดองด้วยฟอร์มาลินแล้วถ้าดองด้วยฟอร์มาลินแล้วอยู่บนเตียงแล้วมันฟื้นขึ้นมานะไอ้เนี่ยของจริงแต่ผมการันตีได้100%เลยอาจารย์ใหญ่คนเนี้ยยังไม่ได้ดองคุณเชื่อผมไหมล่ะไม่เชื่อไปตามข่าวผมยังไม่ได้อ่านข่าวนี้แต่ผมบอกได้เลยว่าไม่มีทางที่จะเป็นแบบนั้นได้ถ้าเกิดคุณเอาอาจารย์ใหญ่คนเนี้ยไปดองฟอร์มาลินแล้วนะ แล้วดองเรียบร้อยมีหลักฐานการดองแล้วก็นอนอยู่บนเตียงแล้วนั่นน่ะลุกขึ้นมามีหลักฐานภาพถ่ายชัดเจนว่ามันลุกขึ้นมามีหลักฐานวิดีโออันนั้นแหละผมว่าของจริงแล้วผีจริงๆแต่ถ้าไม่ใช่ตามนี้นะเป็นความเข้าใจผิดไปเองเหมือนกับที่ข่าวที่ไทยชอบบอกเนี่ยตายแล้วฟื้นนะหมอเขาบอกว่าตายแล้วพอตอนขับรถจะไปฌาปนกิจอ้าวตื่นขึ้นมาเสียงั้นอันนี้คือไม่ตายจริงครับวินิจฉัยไม่ถูกต้อง ขนมปัง Whole wheat กับข้าวขาวอะไรอ้วนกว่า ถ้ากินเท่ากันข้าวขาวจะอ้วนกว่าครับ แต่ถ้าเกิดกินอะไรเยอะ เช่นบางคนชอบกินขนมปังก็กินเข้าไปแหลกลาเลยอย่างนี้ก็ได้อ้วนเหมือนกันนะครับ ดังนั้นเวลาเราเจอข่าวพวกอย่างเงี้ยไม่ต้องมีอะไรน่าตกใจนะ ไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับสามีตรวจเป็นต่อมลูกหมากระยะที่2มีรักษาให้หายได้ไหมครับรักษาให้หายได้ครับถ้าตัดต่อมลูกหมากออกแต่ถ้าไม่อยากตัดออกก็ต้องกินยาลดขนาดต่อมลูกหมากเราต้องกินยาไปตลอดชีวิตนะหยุดเมื่อไหร่มันก็กลับมาใหม่นะครับอืมแม่ป่วยซึมเศร้ามากไม่อยากอาหารเลยรักษาซึมเศร้ามา3 เดือนแล้วช่วยเรื่องสารอาหารยังไง มันช่วยความอยากอาหารของเขาไม่ได้นะเรื่องความอยากอาหารกับโรคซึมเศร้าเนี่ยมันต้องรักษาให้ดีขึ้นเดี๋ยวความอยากอาหารมันก็จะกลับมาเองแต่ระหว่างนี้ที่เราทำได้ก็คืออาจจะเป็นอาหารที่มันมีพลังงานสูงเช่นบางคนยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่ Boost Ensure Orgain อะไรเงี้ยก็หามาให้จิบให้กินอยู่เรื่อยๆมันจะได้ไม่ต้องกินอาหารหลักเพราะว่าพวกเนี้ยกินอาหารหลักได้นิดเดียวนะครับมันก็เลยทำให้ขาดพลังงานขาดสารอาหารแต่ถ้าเกิดว่าคุณไปกินอาหารกลุ่มพวกที่เป็นอาหารเหลวเป็นขวดๆอย่างเงี้ย มันกินง่ายแล้วก็พลังงานเยอะไม่ต้องกินเยอะมันก็ได้สารอาหารครบนะครับอาหารทะเลดิบอันตรายหรือเปล่าครับอันตรายได้ครับอย่างที่บอกมาเคยเล่าไปแล้วหลายทีนะครับอย่างเช่นที่ญี่ปุ่นเนี่ยคนที่กินปลาดิบแล้วเจอพยาธิตัวหนึ่งชื่อว่า Anisakis นะมันจะเป็นพยาธิเหมือนหนอนยาวๆถ้ามันมีอยู่ในนั้นเมื่อไหร่แล้วก็คุณกินเข้าไปใช่เปล่าวันนั้นแหละแล้วมันจะชัยเข้ากระเพาะคุณตอนที่มันชัยเนี่ยจะปวดท้องทรมานรุนแรงเหมือนมีมีดกรีดท้องเลย วิธีรักษาคือต้องพาไปโรงพยาบาลส่องกล้องแล้วไปดึงเอาพยาธิออกมันเคยลงข่าวไว้แล้วด้วยทีหนึ่งนะแต่เรารู้กันมาตั้งแต่แบบโอ้โฮตั้งแต่ผมเรียน20กว่าปีแล้วตอนนี้ก็ยังมีข่าวอย่างนั้นอยู่เลยส่วนถ้าเกิดคนไหนที่มีภูมิต้านทานบกพร่องแล้วไปกินอาหารทะเลดิบก็ได้มีปัญหานะครับถ้าใครเป็นโรคตับแล้วดันไปกินอาหารทะเลดิบๆนะแล้วคุณซวยนะคุณจะได้เชื้อเข้าไปตัวหนึ่งทำให้คุณตายได้นะครับอืม ผมเคยเล่าไปแล้วชื่อว่า Vibrio valnificus นะครับเชื้อตัวเนี้ยมันจะอยู่ในพวกอาหารทะเลพวกหอยอย่างเงี้ยหรือบางทีไปเดินชายหาดแล้วไปโดนปะการังโดนหอยบาดก็ติดไอ้เชื้อตัวเนี้ย Vibrio valnificus แล้วก็เสียชีวิตได้นะครับโดยเฉพาะในคนที่เป็นโรคตับนะต้องระวังให้ดีงั้นส่วนใหญ่คนที่เป็นโรคตับเนี่ยผมไม่ค่อยชอบให้ไปเที่ยวทะเลแล้วลงไปในลุยทะเลหรือกินอาหารทะเลเท่าไรถ้ามันไม่สุกจริงๆนะครับแต่ถ้าเกิดเขาอยากจะทำก็แล้วแต่
มีความเสี่ยงเสมอนะครับลาบูบูเป็นผลงานของกระดิ่งกระดิ่งลังชื่อเขาแปลกเนาะชื่อกระดิ่งด้วยเหรอนึกว่าเป็นคนไทยชื่อกระดิ่งกระดิ่งลังศิลปินชาวฮ่องกงลาบูเป็นเอลฟ์เหรอนึกว่าเป็นกระต่ายซะอีกหูมันเหมือนกระต่ายเลยฟันแหลมหูยาวนิสัยซุกซนจิตใจดีชอบช่วยเหลือผู้อื่นอืคิดเพราะว่าลิซ่าไปถ่ายรูปคู่โอ้ก็ดีครับอย่างนี้เราน่าจะถ่ายรูปคู่กับอะไรสักอย่างเราอาจจะดังขึ้นมาก็ได้เนาะ เส้นเลือดในตามีโอกาสหายได้หรือเปล่าตาขาวไม่ใสเลยไปหาหมอตาก่อนเลยครับนะแล้วที่แน่ๆต้องอย่าให้ฝุ่นให้ลมอะไรเข้าตาถ้าเราออกแดดก็ต้องใส่แว่นกันแดดนะครับมันจะได้ไม่เป็นแต่ฟุตบอลแล้วหายใจทางปากเหนื่อยมากถ้าฝึกหายใจทางจมูกจะเหนื่อยน้อยลงไหมก็อาจจะไม่นะครับมันขึ้นอยู่ว่าคุณฟิตมากแค่ไหนแต่บางทีหายใจทางปากแล้วเหนื่อยมากมันเป็นเพราะ PM 2.5ตรงนั้นเยอะด้วยนะเพราะการหายใจทางปากก็เป็นการเอาฝุ่นเข้าไปอย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็ปริมาณที่เยอะกว่าการหายใจทางจมูกที่สำคัญคือจมูกมันมีตัวกรองแต่ว่าปากไม่มีดังนั้นฝุ่นพวกนี้เข้าไปเต็มๆถ้าเกิดว่าตอนนั้นน่ะ AQI มันสูงฝุ่นเยอะแล้วคุณไปวิ่งมันเหนื่อยมันก็ไม่แปลกนะครับ เลือดไหลออกจมูกมีไข้คล้ายหวัดมีน้ำมูกไปหาหมอบอกว่าคงจมูกอักเสบแต่ไม่รู้สาเหตุตรวจแล้วไม่มีเชื้อไข้หวัดไข้หวัดใหญ่โควิดก็ไม่ต้องทำอะไรถ้าอย่างนั้นนะครับรักษาตามอาการไปเฉยๆเลยนะครับเส้นเอ็นตึงเกิดจากอะไรเกิดจากการใช้งานครับ ยารักษากรดไหลย้อนให้หายขาดไหมครับยาเนี่ยมันรักษาหายได้แต่มันจะกลับมาเป็นอีกได้เรื่อยๆถ้าคุณไม่ปรับพฤติกรรมตามคลิปที่ผมเคยทำไปแล้วคุณไปฟังในนั้นในคลิปเลยครับว่าพฤติกรรมอะไรบ้างที่คุณต้องปรับเพราะว่าหลายคนเวลาเป็นกรดไหลย้อนแล้วคุณไม่ปรับพฤติกรรมหวังแต่จะพึ่งยาเดี๋ยวมันก็กลับมาใหม่ทำยังไงมันก็จะไม่หายแล้วยิ่งมันเป็นครั้งหลังๆมันจะเป็นหนักขึ้นกว่าเดิมเสียอีกนะครับต้องไปดูด้วยกินกระเทียมทุกวันเป็นอะไรหรือเปล่าคุณกินกี่เม็ดครับ คุณกิน3เม็ดโอเคไม่มีปัญหาคุณกิน3,000เม็ดผมว่าคุณตายแน่เลยนะครับงั้นคุณต้องบอกผมด้วยว่าคุณกินเข้าไปเท่าไรนะครับกินไม่เยอะก็ไม่มีปัญหาจริงๆผมก็ชอบกระเทียมนะเวลากินกับข้าวขาหมูอะไรอย่างเงี้ยกัดแล้วอร่อยดีแต่ว่าตรงนี้มันไม่มีข้าวขาหมูเท่าไรแม่อยากกินทุเรียนถ้ากินวันละพูจะถือว่าเยอะไปไหมครับแม่อ้วนหรือเปล่าครับมีเบาหวานมีโรคประจำตัวอะไรไหมถ้ามีก็ถือว่าเยอะถ้าไม่มีก็ถือว่าโอเคนะครับ แม่อายุ70ปีไอบ่อยไอตลอดเวลาพูดเป็นระยะเป็นไอเอ็กซเรย์ปอดปกติเกิดจากอะไรได้บ้างแล้วควรต้องตรวจละเอียดอย่างไรนี่จริงๆมันเป็นคำถามที่ควรจะไปถามหมอเราเลยนะว่าไอบ่อยเกิดจากอะไรได้บ้างผมจะตอบคุณว่ายังไงดีผมไม่รู้ตอบคุณแล้วจะได้ประโยชน์อะไรขึ้นมาหรือเปล่านะเพราะว่ามันหลายโรคในคนอายุ70เช่นมะเร็งปอดนะครับเอ็กซเรย์ก็ไม่เห็นก็ได้นะครับหลอดลมอักเสบเอ็กซเรย์ไม่เห็นก็ได้แพ้ PM 2.5ก็เอ็กซเรย์ปอดปกติได้นะครับเป็นโรค Idiopathic Pulmonary Fibrosis หรือปอดเป็นพังผืดเอ็กซเรย์ก็ไม่เห็นก็ได้ต้องทำ CT สแกนนะครับเป็นกรดไหลย้อนก็สามารถเป็นได้นะครับหรือมีโรคภูมิแพ้แล้วน้ำมูกไหลลงคอก็เป็นได้นะครับที่ทำให้ไอแบบเนี้ยดังนั้นพวกนี้เนี่ยนะต้องไปหามะเร็งก่อนนะครับแล้วก็พวกพังผืดปอดพวกนี้ก็ต้องหานะอาจจะต้องทำ CT สแกนถ้าเกิดว่ามันไออย่างงี้มาเป็น3-4เดือนอย่างเงี้ยก็จะต้องทำ CT สแกนถ้า CT สแกนไม่เจออะไรก็ต้องไปดูเรื่องของกรดไหลย้อนแล้วก็ภูมิแพ้แล้วก็ PM 2.5นะครับรวมทั้งการโดนลมเป่าโดนหน้าเวลาที่อยู่ที่บ้านพวกนี้ก็ต้องไปแก้ไขนะครับถ้าแก้ไม่ได้มันก็จะยังไม่หายนะครับ ดังนั้นเวลาที่เราเป็นโรคอะไรหาไม่เจอแล้วไปตรวจอะไรแล้วปกติอะถามหมอเขาไปเลยว่าแล้วอาการเรามันเป็นจากอะไรกันแน่ต้องทำยังไงต่อนะครับเพราะถ้าออกจากห้องมาแล้วน่ะถามคนอื่นไม่มีใครตอบได้แล้วแหละนะครับเพราะว่าไม่ได้เป็นคนตรวจเสียเองนะครับร้อนในท้องผูกต่อมน้ำลายอักเสบเป็นแล้วหายตอนนี้กลับมาเป็นอีกดื่มน้ำให้เยอะๆนะครับแบบนี้ดื่มน้ำให้เพียงพอเลยนะครับอุดร38องศาก็เยอะนะครับแบบนี้ กินอาหารตามนาฬิกาชีวิตกับกิน IF คุณหมอแนะนำแบบไหนแนะนำแบบที่เราชอบอะครับแบบที่สะดวกนะ IF ก็ได้กินตามนาฬิกาชีวิตมันก็ได้ทั้งสิ้นขึ้นอยู่ว่าคุณจะทำไปเพื่ออะไรนะครับถ้าบางคนกิน IF เพราะว่าอยากจะมีการกระตุ้น autophagy คุณก็ทำได้แต่อย่าไปทำเยอะแล้วกันนะทำให้พอประมาณก็พอนะครับ
ฟังเพลงคลาสสิกเปียโนทุกวันช่วยกระตุ้นสมองป้องกันสมองเสื่อมได้บ้างหรือเปล่าอืมอาจจะพอได้นะแต่ถ้าวิธีนี้วิธีเดียวก็คงจะสมองเสื่อมได้เหมือนเดิมนะครับดังนั้นต้องระวังตรงนี้ Febendazole มี Bendazole Ivermectin ช่วยรักษาโรคมะเร็งได้จริงหรือเปล่าโอ้โฮนี่โกหกล้วนๆเลยใครบอกมาเนี่ยยาพวกนี้ใช้รักษามะเร็งผมบอกเลยว่าคนที่พูดว่ามันรักษามะเร็งได้เนี่ยเพี้ยนมากผิดปกติผิดนะไม่ว่าเขาจะเป็นหมอหรือเป็นใครก็ตามผิดเลยนะครับอย่างยิ่งมีคนบอกว่า Ivermectin สามารถที่จะรักษาโควิดได้เนี่ยข้อมูลมันออกมาชัดเจนตั้งชาติหนึ่งแล้วก็ยังมีคนมาเชียร์อยู่ดีผิดมากนะคนพวกเนี้ย ต่อให้มันเป็นหมอมันก็มีคนเป็นหมอเอา Ivermectin มารักษาโควิดในช่วงแรกเนี่ยเราไม่ว่าเพราะว่ามันยังข้อมูลไม่ชัดเจนแต่พอข้อมูลชัดเจนแล้วยังจะออกมาแบบนั้นเนี่ยผมมองเลยว่าหมอคนเนี้ยไม่น่าเชื่อถืออีกตลอดไปแล้วนะครับติ่มน้ำอารมณ์มากมีวิธีแก้ไหมมีคุณก็ไปเปลี่ยนไปกินโซดาสิโซดาที่มันไม่มีน้ำตาลอยู่ในนั้นน่ะอย่างน้อยมันก็มีความซ่าอาจจะช่วยได้นะครับไขมันสูงกินยา Statin แล้วแพ้กล้ามเนื้ออ่อนแรงเลยหยุดทานมาทานพวกธรรมชาติ เช่นขิงสกัดกระเทียมเข้มข้นจะทดแทนได้หรือเปล่าทดแทนไม่ได้ครับคุณจะรู้ได้ยังไงว่าทดแทนได้ไม่ได้คุณไปตรวจเลือดสิครับว่าไขมันคุณลงมาจากการทำแบบนั้นหรือเปล่าถ้ามันลงมาได้ก็แปลว่าทดแทนได้แต่ถ้ามันไม่ลงมาก็แปลว่ามันทดแทนไม่ได้และอีกอย่างหนึ่งกินยากลุ่ม Statin ที่บอกว่ามีกล้ามเนื้ออ่อนแรงเนี่ยคุณต้องบอกด้วยว่า Statin ตัวไหนเพราะว่ามันมีตัวอื่นที่มันอาจจะทำให้คุณสามารถทน Statin ได้ทั้งนั้นมันก็จะมียาตัวอื่นที่คุณกินควบคู่ไปได้เช่นยา Ezetimibe เนี่ยตัวเนี้ย หรือที่อเมริกาเรายี่ห้อชื่อยี่ห้อ Zetia นะครับตัวนี้ก็สามารถที่จะกินคู่กับ Statin ทำให้เราไม่จำเป็นต้องกิน Statin ขนาดสูงแล้วก็ไม่มีผลข้างเคียงก็ได้นะครับดังนั้นต้องไปถามด้วยว่าคุณกิน Statin ชื่อว่าอะไรขนาดเท่าไรนะครับสามีอายุ63กินสเต็กเนื้อวัวก็เกิดอาการเวลากลืนลงแล้วติดหลอดลมแม่เขาจะเคี้ยวละเอียดแล้วก็ตามเกิด4-5ครั้งแล้วเกิดจากอะไร มันมักจะเกิดจากการที่เขาเริ่มมีปัญหาทางด้านการกลืนไอ้อย่างเงี้ยผมว่าคุณก็จะต้องไปตรวจแล้วเพราะบางทีเนี่ยมันมีโรคทางระบบประสาทอย่างอื่นที่เพิ่งเริ่มเป็นแล้วเพิ่งแสดงอาการตอนนี้ด้วยการกลืนผิดปกตินะครับเช่น Parkinson หรือโรค ALS โรคอะไรที่มันรักษายากๆพวกเนี้ยต้องพาไปตรวจนะระหว่างนี้เวลากลืนเนี่ยให้คุณทำอย่างงี้กลืนแล้วก็ก้มหน้าแล้วค่อยกลืนนะครับกลืนลงไปแล้วค่อยเงยหน้าขึ้นมา ไม่ใช่กินเคี้ยวแล้วกลืนลงไปเลยไม่ได้ถ้ากล้ามเนื้ออ่อนแรงเนี่ยต้องงอคอเอาคางชิดอกแล้วกลืนตอนคางชิดอกนะครับคนเราจำเป็นต้องขับถ่ายตรงเวลาทุกเช้าไหมไม่จำเป็นครับแต่ขอให้ขับถ่ายเป็นประจำทำไมยารักษาโรคเริมไม่หายขาดถึงไม่มีสักทีครับเพราะว่าโรคเริมมันเป็นไวรัสที่ซ่อนตัวอยู่ในปมประสาทของเราไปตลอดชีวิตมันไม่มียาอะไรที่เข้าไปในปมประสาทและจัดการมันได้ครับในตอนนี้เทสโทสเตอโรนเขาวัดหรือประเมินแบบไหนตรวจเลือดครับ ดูแลเข่าช่วงนี้เข่าเสียงก๊อบแก๊บบ่อยมากถ้าก๊อบแก๊บแล้วไม่เจ็บไม่ต้องทำอะไรครับไปออกกำลังกายเล่นกล้ามขาเยอะๆมันก็จะช่วยได้นะครับถ้ามันเจ็บต้องไปรักษาดูว่าเป็นอะไรนะครับค่า VO2 max บนนาฬิกามีความแม่นยำแค่ไหนครับไม่ค่อยแม่นยำครับถ้ามาสามารถขึ้นสูงแล้วลงต่ำได้ครับอืมช่วงนี้ไปไหนมาเจอคนสูบพอตมากขึ้นทั้งชายและหญิงเขาคิดว่ามันอันตรายน้อยกว่าบุหรี่ปกติเขาก็จะคิดแบบนั้นครับว่ามันอันตรายน้อยกว่าปกตินะครับน้อยกว่าบุหรี่แต่ว่าเราก็ไม่เห็นด้วยเนาะ ผงชูรสอันตรายหรือเปล่าผมเคยเล่าเรื่องผงชูรสไปแล้วนะครับมันมีอันตรายบางอย่างได้แล้วก็ส่วนใหญ่มันก็ไม่อันตรายนะครับแต่ว่ามันมีปัญหาได้แมวตาย2ตัวร้องไห้เป็นเดือนมแมวกินผงชูรสเข้าไปแล้วตายอย่างเงี้ยครับถ้าแมวกินผงชูรสแล้วเข้าไปแล้วตายผมว่ามันน่าจะมีปัญหาที่ผงชูรสนี่แหละอาจจะปนเปื้อนหรืออะไรเพราะว่าแมวกินผงชูรสมันไม่ควรตายนะครับแล้วมันไม่ควรจะกินผงชูรสเข้าไปเยอะถึงขั้นที่มันตายได้ด้วยนะครับ อันนี้ต้องเอาผงชูรสนั้นไปตรวจสอบด้วยว่ามันมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับพี่ชายไอเป็นปัญหา10ปีไม่สูบบุหรี่ไม่ดื่มเหล้าสุขภาพแข็งแรงเกิดจากอะไรได้บ้างนี่อีกเหมือนกันควรต้องพาไปตรวจกับหมอนะครับพวกนี้อาจจะต้องส่องกล้องตัดชิ้นเนื้อในปอดมาตรวจทำCT scan ปอดถ้าทำแล้วไม่เจออะไรก็ต้องไปใส่ probe เพื่อมันจะเป็นสายตัวหนึ่งแยงจมูกเข้าไปแล้วลงไปในกระเพาะแล้วก็ทิ้งอย่างเงี้ยกลับบ้านไปเลย24ชั่วโมงนะครับเพื่อมาตรวจว่ามีการไหลย้อนของกรดหรือเปล่าถ้ามีเราก็บอกเลยว่าคนนี้เป็นกรดไหลย้อนเพราะว่ากรดไหลย้อนบางคนไม่มีอาการอะไรยกเว้นไออย่างเดียวนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือ PM 2.5ถ้าพี่ชายคุณยังเจอ PM 2.5อยู่อีกมันจะยิ่งเป็นมากขึ้นเรื่อยๆครับถ้
แต่ก่อนบอกว่าแต่ก่อนไม่เห็นมี PM 2.5เลยก็ยังไอนี่แต่ตอนนี้มันเกี่ยวอะไรกันเกี่ยวคนไหนที่ไอมีทางเดินหายใจอักเสบเจอ PM 2.5คุณจะไอมากกว่าเดิมอีกดังนั้นคุณต้องหลีกเลี่ยงแม้ว่าสาเหตุดั้งเดิมมันจะไม่ใช่ PM 2.5ก็ตามนะครับผมเคยพูดเกี่ยวกับ Tramadol ไหมไม่เคยพูดครับในวัยรุ่นนิยมมากเอามาผสมกินกันอันตรายมากมันติดได้เหมือนกันนะมันก็เป็นยาแก้ปวดตัวหนึ่งนี่แหละ Tramadol เนี่ยมันเป็นยาแก้ปวดกลุ่มหนึ่งซึ่งเรียกว่า partial agonist ของopioid นะครับพูดอย่างนี้แล้วเดี๋ยวจะงงเริ่มก่อนเลยดีกว่าว่าในระบบประสาทของคนเราเนี่ยมันมีตัวรับตัวหนึ่งซึ่งใช้ในการลดความเจ็บปวดเราเรียกว่า mu receptor mu นี่เป็นภาษากรีกเป็นตัว U ที่มีหางยาวๆอะ mu ตัวนั้นนะครับเป็น mu receptor อยู่ในระบบประสาทแล้วไอ้ mu receptor ตัวเนี้ยยาของเราเช่นเฮโรอีนมอร์ฟีนนะครับมันจะสามารถไปจับแล้วก็ลดความเจ็บปวดได้ Tramadol เนี่ยก็มีฤทธิ์อ่อนๆในการจับนะครับโอกาสติดมันจะน้อยกว่าพวกอย่างอื่นพวกมอร์ฟีนพวกเฟนทานิลเฮโรอีนพวกนี้นะครับพวกนั้นโอกาสติดจะเยอะกว่า Tramadol นะครับ Tramadol ก็ทำงานประมาณนี้แต่ Tramadol เนี่ยมันจะมีปัญหาหลักๆอยู่2อย่างที่เราต้องกังวลนะครับปัญหาแรกก็คือการปล่อยลูกโป่งไม่ใช่ปัญหาแรกคือมันสามารถที่จะทำให้คลื่นไฟฟ้าของหัวใจของเราเนี่ยผิดปกตินะครับเราจะเรียกว่า QT prolongation ซึ่งถ้ามันยาวมากๆแล้วเนี่ยเวลาเกิดการเต้นผิดปกติของหัวใจอาจจะตายได้เลยนะครับอาจจะตายได้นะดังนั้นตรงนี้ต้องระวังอันที่2คือมันสามารถทำให้เกิดภาวะหนึ่งเรียกว่า serotonin syndrome โดยเฉพาะถ้าเกิดว่าเรากินควบคู่กับยาโรคจิตเวชบางชนิดนะครับเช่นใครกินยากลุ่ม SSRI เช่นเซอร์ทราลีนนะครับเซอร์ทราลีนฟลูล็อกซิทีนนะครับนะพวกกลุ่มพวกนี้แล้วก็อีกหลายๆตัวเลยนะครับถ้าใครกินยากลุ่มจิตเวชอยู่แล้วไปกินทรามาดอลเนี่ยคุณระวังให้ดีนะถ้าโชคร้ายคุณเกิดซีโรโทนินซินโดรมขึ้นมาอาจจะตายได้นะซีโรโทนินมันเป็นยังไงคือมันจะเป็นคนที่เหมือนมีไข้กล้ามเนื้อจะแข็งเกร็งแล้วมีการกระตุกง่ายๆเช่นว่าเราไปเคาะมือกระเด้งขึ้นมาอย่างเงี้ยหรือว่าบางทีเราจับมือแล้วหักขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมฮะมันไม่ควรจะเกิดอะไรขึ้นแต่ถ้าเราหักแล้วมือคนพวกนี้มันจะเกิดอย่างนี้ขึ้นมานะครับเรียกว่าโคลนัสนะก็ต้องระวังแต่ถ้าเขากินเหมือนช่างเขาแล้วผมไม่ได้สนใจคืออย่ามาทำให้งานของโรงพยาบาลมันหนักขึ้นแล้วกันถ้าเขาจะตายก็ไปตายเอาที่บ้านแล้วกันนะเพราะว่าพวกนี้มันแบบโรคทำตัวเองอะนะหมอเบื่อที่สุดคือโรคทำตัวเองแล้วก็โรคที่แบบอยู่ๆก็มาโทษหมออะไรเงี้ยที่แบบไม่ได้ทำอะไรเลยอยู่ๆมาโทษเราได้ยังไงใช่ไหมเออ คนอัลไซเมอร์นอนเฉยๆไม่รู้เรื่องเขาจะรู้ความเจ็บปวดรู้หนาวรู้ร้อนรู้ได้ยินได้รับรู้ได้หมดครับระบบประสาทเขายังปกติอยู่นะครับอยากให้คอมเมนต์เรื่อง Nano Silver เรื่องไหนล่ะครับ Nano Silver มันมีหลายเรื่องเสียเหลือเกินเรื่องที่เอาไปใช้กันผิดๆกับเรื่องที่ใช้กันแบบถูกๆในทางการแพทย์เทคโนโลยี Nano Silver เนี่ยเราเอามาใช้ในการลดการติดเชื้อเช่นเอามาทำเป็นอ่าผ้าก๊อซที่มี Silver Nano เคลือบอยู่พวกนี้จะเป็นผ้าก๊อซที่มันไม่ค่อยติดเชื้อป้องกันการติดเชื้อใช้ได้นานนะครับ เอามาเคลือบท่อช่วยหายใจทำให้ไม่เกิดการเกาะของเชื้อโรคในท่อช่วยหายใจถ้าเราใส่ไว้นานๆพวกเนี้ยนะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่เอามาใช้ในการทำแผลทั้งหลายแหล่ก็จะมี Silver Nano เป็นส่วนประกอบแต่คนละอย่างกับพวกที่เขาเอาไปใช้แบบขายกันตามร้านต่างๆนะเอาไปผสมกับน้ำอย่างเงี้ยเป็นน้ำ Silver Nano Colloid อะไรพวกนี้ไอ้นี่ไร้สาระมากๆไม่ได้ประโยชน์อะไรมีแต่โทษด้วยซ้ำไปนะครับบางคนก็บอกเนี่ยก็กินแล้วเห็น แข็งแรงดีอันนี้มโนไปทั้งนั้นแหละนะฮะไม่มีจริงแบบนั้นสมัยก่อนหมายความว่าสักยุคประมาณ6-70ปีที่แล้วมีการเอาซิลเวอร์เนี่ยมากินเพราะว่าเรารู้ว่าซิลเวอร์มันใช้ฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ดีมันก็มีคนกินเข้าไปเยอะๆเนี่ยทุกคนน่าจะเคยเห็นคุณลุงคนนี้นะครับตัวเขากลายเป็นสีออกฟ้าๆเหมือน Smurf อะเพราะว่าเขากินไอ้ซิลเวอร์เนี่ยเข้าไปเยอะจนเกินไปนะครับ ตัวเปลี่ยนสีเลยคือมีปริมาณเงินในร่างกายมากคือไม่ใช่รวยนะไม่ใช่รวยเพราะมีเงินเยอะนะแต่ว่ามันไปสะสมตามส่วนต่างๆของร่างกายอย่างเงี้ยก็เกิดปัญหาอย่างนั้นขึ้นมาถ้าคุณอยากจะเดินไปไหนมาไหนแล้วก็ตัวสีฟ้าเหมือนคุณลุงนั้นก็ตามสบายนะครับแต่ผมก็คงไม่อยากจะเป็นอย่างนั้นไม่อยากจะเป็นมนุษย์ต่างดาวนะ
หมอวินิจฉัยว่าเอ็นไขว้หน้าหัวเข่าฉีกหมอนรองหัวเข่าฉีกขาดต้องผ่าตัดหลังผ่าจะสามารถกลับมาวิ่งเบาๆได้หรือเปล่าแนะนำให้เลิกการเตะฟุตบอลก็สามารถที่จะทำได้ครับแต่ว่ามันต้องกายภาพก่อนไม่ใช่ว่าอยู่ๆเสร็จปุ๊บวิ่งปั๊บเลยไม่ได้นะต้องค่อยๆเริ่มเพราะว่าเวลาผ่าตัดเสร็จก็ต้องรอให้เอ็นพวกนี้มันแข็งแรงเสียก่อนที่เราจะไปทำอะไรหนักๆนะครับกินแต่โปรตีนเป็นอะไรไหมเป็นครับมันสารอาหารไม่ครบตรวจโปรตีนในปัสสาวะผลมันขึ้น Trace อันตรายไหมไม่ค่อยอันตรายครับแต่ต้องไปตรวจซ้ำนะครับ ผักออร์แกนิกทุกวันนึ่งสุกแล้วอย่างนี้มันไม่มีเสี่ยงกับการมีพยาธิจากผักออร์แกนิกดังกล่าวเข้าไปในร่างกายเลยใช่ไหมครับใช่ครับพยาธิตายไปแล้วบางคนเท้าเปียกมากใส่ผ้าอนามัยในรองเท้าซับเหงื่ออันนี้ไม่ค่อยแนะนำเท่าไรมันก็ยังไม่ได้ช่วยอะไรนะครับเมื่อก่อนปวดหลัง TMI แล้วพบว่าเป็น mild spondylosis ที่คอ4546 2ปีถัดมารู้สึกมี sensation ตรงขมับตอนแรกคิดว่าไมเกรนแต่เข้าใจว่าไปอ่านแล้วมันไม่น่าใช่อาจจะเกี่ยวกับ spondylosis ไหมครับไม่น่าใช่เหมือนกันครับ ขมับมันไม่น่าจะเป็น C5 C6 ตรงนั้นนะครับเออตรงกลางหัวเนี่ยเป็น C2 นะครับแล้วตรงหน้าตรงขมับตรงเนี้ยเป็นtrigeminal nerve นะครับเพราะว่าเป็นพวกเนิร์ฟที่เป็น cranial nerve คู่ที่5นะครับเดี๋ยวนี่เป็นหมอหรือไม่ใช่หมอเนี่ยพูดแล้วงงอีกคือคนเราเนี่ยจะมีการรับสัมผัสตามบริเวณต่างๆของร่างกายเป็นตามคู่ของประสาทที่ออกมาจากไขสันหลังและสมองนะครับ เราจะเรียกบริเวณพวกนี้ว่า dermatome นะครับคุณลองเซิร์ชคำว่า dermatome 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 นะครับลองไปหาดูนะมันจะเป็นคนแล้วก็มีทาสีเป็นช่วงๆเป็นแผ่นๆอย่างเงี้ยไอ้แผ่นพวกเนี้ยแต่ละแผ่นจะมีเส้นประสาทเฉพาะของมันในการรับนะครับแล้วหัวตรงกลางตรงคาดมันจะมีคาดเหมือนที่คาดผมอยู่ตรงกลางเนี่ย จะรับด้วยเส้นประสาทที่ออกมาจากคอคู่ที่2ถ้าคู่ที่5ที่6มันอยู่ข้างล่างแล้วอยู่ที่คอแล้วไม่ใช่จากการปวดขมับนะครับถ้าบริเวณหน้าของเราเนี้ยจะมีเส้นประสาทออกมาจากสมองเป็นเส้นประสาทสมองคู่ที่5คนละอย่างกับเส้นประสาทไขสันหลังนะครับเส้นประสาทไขสันหลังเราจะเรียกเป็น C หรือ cervical 1 2 3 4 5 6 7 8ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าของสมองเราจะเป็น trigeminal nerve หรือเส้นประสาทสมองคู่ที่5แล้วมันก็จะมีแขนงแยกเป็น3แขนงด้วยกันนะพูดลึกไปเดี๋ยวก็ ไม่เข้าใจอีกเอาอย่างงี้แล้วกันว่ามันเป็นเส้นประสาทสมองคนละประเภทกันแล้วก็มันเอ่อรับบริเวณที่มันแตกต่างกันแค่นั้นแหละครับแต่ถ้าเป็นหมอคุณต้องรู้เยอะกว่านี้เยอะเลยนะนี่แบบเล่าคร่าวๆเล่นๆวิตามินซีควรกินยังไงควรจะเอามาใส่ปากเข้าไปดื่มน้ำแล้วก็กลืนเข้าไปครับแต่ถ้าเป็นเด็กเนี่ยเขาจะชอบวิตามินซีเล็กๆสีเหลืองคุณเคยได้มาตอนคุณไปฉีดยาหรือไปหาหมอฟันไหมเขาจะให้วิตามินซีมาอันหนึ่งหรือมันเป็นถุงหนึ่งแล้วเราจะชอบมากเลยอร่อยคุณจะเคี้ยวเหมือนเด็กก็ได้คุณจะอมไว้ในปากเหมือนเด็กก็ได้เด็กนะผมทั้งกินทั้งเคี้ยวทั้งกลืนอะมันทุกอย่างเลยก็แล้วแต่ความชอบของคุณนะกินยังไงคือกินตามความชอบของคุณไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษถ้าอยากจะไปเอามากินก็กินตามที่ฉลากเขาบอกก็พอแล้วนะครับไม่ได้มีอะไร วิธีแก้นอนกรนใส่เครื่อง CPAP ครับหายแน่นอนนะฮะหายแน่นอนแต่ถ้าไม่อยากไปใส่ก็ไปดูคลิปเรื่องของการออกกำลังกายเพื่อลดการกรนซึ่งผมเคยทำไปแล้วนะครับเป็นสิวที่เดิมซ้ำๆทำยังไงดีครับไปหาหมอผิวหนังครับตื่นเช้ามาเวียนหัวอาเจียนเป็นเพราะอะไรตอบไม่ได้ครับอันนี้ต้องไปตรวจที่โรงพยาบาลนะครับว่ามีโรคประจำตัวอะไรที่มันทำให้เป็นแบบนั้นหรือเปล่านะครับถ้าบ้านหมุนเลยอะอันเนี้ยเป็นเพราะว่าหินปูนในหูมันหลุดออกไป ส่วนใหญ่มักจะเกิดเวลาที่คุณลุกออกมาจากเตียงหรือว่าพลิกตัวแล้วมันจะเป็นถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็ต้องมีท่าบริหารบางอย่างที่ทำให้พวกหินปูนในหูมันกลับเข้าไปสู่ในที่ที่มันควรจะอยู่นะครับอืมปวดสะบักขึ้นมาที่ไหล่แล้วลามไปปวดหัวด้วยคนพบแพทย์ดีไหมครับก็ควรจะไปตรวจดูนะครับนอนหลับลองควบคุมความฝันจนรู้สึกว่านอนไม่เต็มอิ่มใต้ตาดำกว่าปกติเกี่ยวกันไหมเกี่ยวครับผมเคยพูดเรื่องนี้ไปแล้วนะครับว่าการควบคุมความฝันเนี่ยมันไม่ดียังไงนะครับคุณลองไปฟังคลิปนั้นวิชาท่องฝันเนี่ยผมสอนไปแล้วนะครับว่าทำยังไงแล้วมันมีข้อเสียยังไงบ้าง อาหารหรือผลไม้อะไรที่กินแล้วช่วยลดสิวไหมไม่มีครับแต่มันมีอาหารที่ต้องเลี่ยงครับอาหารที่ต้องเลี่ยงก็คืออาหารที่ทำมาจากพวกนมทั้งหลายแหละนมวัวเนี่ยนมวัวชีสหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นผลิตภัณฑ์จากพวกเนี้ยจะทำให้คุณมีสิวขึ้นมาได้นะครับ
ขนมหวานที่มันเอานมไปเป็นส่วนผสมอย่างเงี้ยก็ต้องเลี่ยงนะครับกินอะทอมัส20 คนกิน CoQ10 ไหมไม่ควรไม่ได้จำเป็นคุณอยากจะกินก็ได้นะครับแต่ว่ากินแล้วมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเหมือนที่บางคนเขาพยายามจะบอกว่ากินแล้วมันช่วยนั่นช่วยนี่เรามีวิจัยออกมาเรียบร้อยแล้วครับว่าไม่จริงนะฮะบอกว่ากิน CoQ10 ในคนที่กิน Statin มันจะช่วยป้องกันกล้ามเนื้อสลายก็ไม่จริงเหมือนกันมีงานวิจัยชัดเจนไปแล้วนะครับแต่ถ้าคุณอยากจะกินไม่มีปัญหาครับ การที่ไขมัน300แล้วลดลงเหลือ200แสดงว่าไขมันที่อุดตันในเส้นเลือดมันลดลง1ใน3จริงหรือไม่ครับไม่จริงครับไขมันในตัวเส้นเลือดเนี่ยคุณต้องแบ่งเป็นไขมันที่อยู่ในน้ำเลือดกับไขมันที่เกาะที่ผนังหลอดเลือดนะครับไขมันที่อยู่ในน้ำเลือดเนี่ยมันหายไปได้แต่ไขมันที่เกาะผนังหลอดเลือดเนี่ยมันจะไม่หายไปไหนมันอยู่ตรงนั้นแหละนะครับการที่มันจะลดได้เนี่ยคุณจะต้องควบคุมไขมันให้ปกติรวมทั้งควบคุมโรคประจำตัวเช่นเบาหวานความดัน นะครับให้เรียบร้อยซะก่อนแล้วถ้าสูบบุหรี่ก็ต้องเลิกนะไอ้พวกเนี้ยมันจะค่อยๆหายไปนะครับแต่หายไม่หมดนะแล้วมันจะใช้เวลาเป็นปีเลยกว่ามันจะดีขึ้นนะครับอืมหมอได้ดูข่าวคนไข้ตรวจเอ็กซเรย์เพราะว่าไซนัสโหนกแก้มข้างขวาเป็นฝ้าแล้วส่องเจอหนอนเล่าไปแล้วเมื่อตะกี้นี้ครับย้อนกลับไปฟังตอนแรกเลยครับเพิ่งมาพูดไปเองนะฮะฟีเนสเทอรา0.5 กรัมไม่น่าใช่แล้วครับน่าจะ0.5มันไม่0.5กรัมมันมีแต่เป็นมิลลิกรัมครับมีแต่5มิลลิกรัมนะครับกับ1มิลลิกรัมรถผมร่วงเนี่ยเขากินกัน1มิลลิกรัมครับแล้วไม่ใช่กรัมนะกรัมนี่คือมันเยอะมากมิลลิกรัมนะครับที่ US ตอนนี้ให้ประชาชนฉีดวัคซีนโควิดฟรีอยู่ไหมอ่ายังฟรีอยู่นะเท่าที่ทราบนะครับน้ำอัลคาไลน์ดีไหมครับผมเคยทำคลิปไปแล้วครับลองไปฟังดูนะครับน้ำด่างดีไม่ดียังไงแต่สำหรับผมมันไม่ได้ต่างจากน้ำปกติทั่วไปเท่าไหร่นะครับกินน้ำธรรมดาก็โอเคแล้วครับ คนทั่วไปเล่นเวตไม่ใช้ยากระตุ้นอาหารเพียงพอกล้ามเนื้อสามารถพัฒนาให้ใหญ่แบบนักเพาะกายได้ไหมครับไม่ได้ครับเห็นด้วยกับนโยบายคนจบปริญญาตรีสาขาอื่นเรียนพยาบาล2 ปีไหมครับอืม2 ปีผมคิดว่ามันยังไม่ได้อะไรขึ้นมาเลยนะไม่น่าจะเพียงพอเพราะว่าแค่เรียนเรื่องร่างกายคนอย่างเดียวปีหนึ่งยังไม่จบเลยนะครับเอ่อแต่ถ้าคุณฉลาดมากปีหนึ่งก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนทั่วไปปีหนึ่งผมว่าไม่รอดอะนะครับ แล้วถ้าคุณเรียน2ปีปีแรกเรียนเรื่องร่างกายคนปีที่2คุณต้องไปเรียนเรื่องของคนไข้ตัวจริงไม่น่ารอดนะอย่างน้อยผมว่าต้อง3ปีอะถึงจะโอเคอย่างเงี้ยฉีดวัคซีน HPV 4 สายพันธุ์มาแต่209สายพันธุ์ต่างดีกว่ายังไงดีกว่าที่มันกันสายพันธุ์อื่นได้เพิ่มอีก5สายพันธุ์ไงครับ หลังเป็นโควิดมีอาการปวดเข่าข้างขวาเรื้อรังอันนี้ไม่เกี่ยวกับ Long โควิดแล้วครับต้องเป็นที่โควิดนั่นแหละเราต้องไปที่เป็นที่เข่าเราเองเราต้องไปตรวจดูว่ามันเป็นจากอะไรก่อนถึงจะรู้ว่าจะต้องรักษายังไงนะครับการอยู่ๆไปหาอะไรมากินเองโดยที่ไม่รู้ว่าเป็นอะไรมันก็อาจจะไม่หายก็ได้นะครับทำไมคนแก่บ่นปวดนั่นปวดนี่แล้วมักต้องกายภาพบำบัดคนแก่เนี่ยสะสมการบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆมาตลอดชีวิตก็คือมักจะทำอะไรที่มันผิดท่าโดยที่ตัวเองไม่รู้ตัวว่ามันผิดท่า นะครับประกอบกับบางคนกระดูกเสื่อมก็ปวดนะครับบางคนเคยเห็นคนที่แบบหลังค่อมๆงอๆแล้วมองแต่พื้นไหมพวกเนี้ยกระดูกสันหลังมันทรุดนะครับมันทำให้เขาเตี้ยลงนะครับแล้วถ้ามันทรุดมากๆเนี่ยมันก็เป็นอย่างเงี้ยมองแต่พื้นตลอดเวลามองไปข้างหน้าไม่ได้มองข้างหน้าก็ต้องเงยมามองหรือบางคนหนักกว่านั้นอีกต้องเอากระจกมาวางไว้ที่พุงอย่างเงี้ยเพื่อมองไปข้างหน้าผ่านกระจกคือมันเงยหน้าไม่ได้เนี่ยก็การที่มันผิดท่าทางแบบนี้อยู่เรื่อยๆก็จะมีอาการปวดเมื่อยต่างๆตามมาเยอะแยะไปหมดการไปกินยาอะไรมันก็ไม่หายหรอกครับนะ กรดไหลย้อนน้ำหนักลดไอเรื้อรังแนะนำด้วยต้องรักษากรดไหลย้อนให้หายเสียก่อนครับบอกไว้ก่อนเลยนะถ้ากรดไหลย้อนแล้วน้ำหนักลดไม่เคยส่องกล้องไปส่องกล้องเสียเดี๋ยวนี้นะครับให้แน่ใจว่าไม่มีอะไรอย่างอื่นที่ทำให้มันมีปัญหาแบบนั้นนะครับแล้วก็แก้ไขกรดไหลย้อนให้มันหายแล้วเดี๋ยวมันก็จะไอเรื้อรังลดลงเองนะครับวิธีแก้ผมบอกไปแล้วในคลิปเรื่องของกรดไหลย้อนนะครับ ตื่นเช้ามาแล้วขา2ข้างอ่อนแรงพอค่อยๆเดินสักพักก็ดีขึ้นเป็นเพราะอะไรได้บ้างที่นอนขาต่ำกว่าหัวเล็กน้อยเป็นเกี่ยวกับการนอนอาจจะนะครับไม่ได้เป็นจากอะไรได้บ้างเลยครับน่าจะเป็นจากท่าทางนี่แหละเป็นหวัดแล้วเชียงราย PM 2.5เยอะมากไอไม่หยุด
อันนี้ต้องทำได้แค่แบบเราเอาที่ฟอกอากาศมาเปิดในห้องนะครับออกกำลังกายท่าไหนช่วยบรรเทากระดูกสะโพกทับเส้นประสาทโหนบาร์ครับโหนให้กระดูกเรามันยืดออกมามันจะได้ไม่ไปกดทับเส้นประสาทนะครับน้องที่ทำงานเป็นผู้ชายอายุ30เป็นคนสำลักบ่อยมากกินอาหารที่มีน้ำเร็วๆชุ่มๆก็สำลักแล้วกินแตงโมก็สำลักกินอะไรก็สำลักเป็นอะไรบอกอะไรบอกว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องของระบบประสาทในการควบคุมการกลืนต้องไปหาหมอเชี่ยวชาญทางด้านระบบประสาทครับ ถ้าแก่ลงแล้วเส้นประสาทเสื่อมหรือหย่อนยานลงเชื้อเริมที่ซ่อนในปมประสาทจะอ่อนแรงหรือแก่ไม่ครับมันจะแข็งแรงขึ้นด้วยซ้ำไปนะแล้วมันจะออกมาอีกนะครับถ้าเราอ่อนแอลงออกกำลังกายท่าไหนช่วยบรรเทาเรื่องกระดูกสะโพกอันนี้ตอบไปแล้วกินยาแก้แพ้ทุกวันก่อนนอนมีผลข้างเคียงหรือเปล่าถ้าเป็นยาแก้แพ้ชนิดที่ไม่ง่วงไม่มีปัญหาครับพาร์กินสันเกิดจากอะไรสืบทอดทางกรรมพันธุ์ได้หรือไม่เป็นทางกรรมพันธุ์ได้แล้วก็เป็นความเสื่อมของระบบประสาทครับเราไม่สามารถทำอะไรกับมันได้นะตอนนี้ยังป้องกันมันไม่ได้เลย โรค Wilson disease รักษาให้หายขาดได้ไหมครับไม่ได้ครับโรค Wilson disease เป็นโรคทางพันธุกรรมที่มันจะเป็นไปตลอดชีวิตเกี่ยวข้องกับการที่เรามีทองแดงเกินในร่างกายหรือ Copper ที่มันเยอะเกินไปเราต้องให้ยาขับ Copper นี่แหละมันถึงจะหายนะเช่นยาพวก Penicillamine พวกนี้อาจจะต้องกินนะลูกสาวอายุ23ปียิ้มปากเบี้ยวยักคิ้วไม่ได้หนึ่งข้างเป็น Bell palsy จาก Cranial Nerve 7ไปเบียด CN5 ทำให้มีอาการทั้ง2หมอให้ยากดภูมิไข้ไวรัสกายภาพจะหายอีกนานไหมครับนานครับนานด้วยนานแค่ไหนนี่ตอบไม่ได้เหมือนกันแต่นานเลยแหละแล้วถ้ามันไม่ดีขึ้นนี่ต้องกลับไปตรวจซ้ำนะครับกินโซดามีผลต่อกระดูกพรุนไหมครับถ้ากินโซดาทุกวันมีผลต่ออะไรพวกนี้มากไหมมีได้ครับถ้าเกิดคุณกินเยอะเกินไปเนี่ยมันก็จะมีปัญหาพวกนั้นได้นะครับ ทาน Psyllium Husk กับน้ำ1แก้วกับ Apple Cider น้ำ1แก้วตอนท้องว่างทุกวันมีผลเสียอะไรหรือเปล่าApple Cider คุณต้องทำให้มันเจือจางจริงๆนะถึงจะกินเข้าไปตอนท้องว่างไม่ฉะนั้นเนี่ยคุณอาจจะปวดท้องได้นะครับแต่ถ้าเกิดกินเจือจางพอก็ไม่ได้อันตรายอะไรสารทดแทนน้ำตาลไม่กระตุ้นอินซูลิน100%ไหมไม่ครับกระตุ้นได้บ้างนะครับแต่ไม่เยอะนะคือคนเรากระตุ้นอินซูลินเนี่ยมันจะมีตัวกระตุ้นที่กระตุ้นได้แตกต่างกันเช่นน้ำตาลอย่างเงี้ยอันนี้ชัวร์อยู่แล้วกระตุ้นอินซูลินเยอะเพราะมันต้องใช้น้ำตาลแต่สารอาหารอื่นๆเช่นโปรตีนไขมันบางอย่างก็สามารถกระตุ้นอินซูลินได้แต่มันน้อยไอ้ตรงเนี้ยมันจะชอบมีคนเอาไปเล่นคำเช่นแบบบางคนบอกว่าเนี่ยกินโปรตีนเดี๋ยวมันจะมีการกระตุ้นอินซูลินนะมันเป็นการหลุด IF มันอย่างนั้นอย่างงี้คือนี่เนี่ยเพี้ยนไปแล้วโอเคมันกระตุ้นจริงแหละแต่มันกระตุ้นนิดเดียวน้อยมากเลย ไม่ได้มีปัญหาอะไรที่จะกินโปรตีนเข้าไปดังนั้นพวกนี้ต้องระวังเวลาที่ใครเข้ามาพูดให้เราเชื่อเนี่ยนะคนพวกนี้หวังผลอะไรทั้งนั้นแหละนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าการกระตุ้นอินซูลินมันมีอีกอย่างหนึ่งคือเป็นเรียกอะไรอ่าเรียกเป็น conditional คือหมายความว่าถ้าเราเห็นของหวานบางคนอินซูลินเริ่มออกแล้วกินอะไรหวานๆเข้าไปในปากอินซูลินเริ่มออกแล้วทั้งที่มันไม่ใช่น้ำตาลด้วยซ้ำไปนะมันก็มีกระตุ้นได้บ้างแต่มันไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ AML กับ ALL ความรุนแรงต่างกันเยอะไหมแล้วต้องมีแล้วพี่น้องมีโอกาสเกิดขึ้นไหมครับพี่น้องมีโอกาสเกิดขึ้นครับรุนแรงต่างกันเยอะไหมต่างกันมันเทียบกันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าระยะของโรคมันเป็นแค่ไหนแต่ว่า ALL เนี่ยมักจะเจอแบบรุนแรงมากกว่าในเด็กนะครับอืมเรื่องพวกนี้ผมไม่เชี่ยวชาญนะต้องไปถามคุณหมอโรคเลือดของเด็กโดยเฉพาะนะครับวิธีเช็กความฟิตของนักกีฬาวัดด้วยกรดแลคติกวัดความฟิตไหม ไม่ครับเราวัดเป็นหลักเราวัดค่า VO2 max ครับนั่นเป็นค่ามาตรฐานที่เราวัดกันข่าวเกาหลีเนี่ยที่คิมจองอึนออกมาบอกให้คนมีลูกกันเยอะๆเพราะว่าไม่ค่อยมีใครอยากจะมีลูกกันก็ไม่เป็นไรครับกระเทียมสดแค่3กลีบนะไม่มีปัญหากินโซดาแล้วปวดท้องเรากินน้ำเปล่าแทนได้ครับกล้ามเนื้ออักเสบมีวิธีบรรเทายังไงบ้างเล่นเวตแล้วปวดหน้าอกยกแขนไม่ได้เลยก็กินยาแก้ปวดธรรมดาเนี่ยแหละครับแล้วอย่าเพิ่งไปยุ่งกับมันนะครับเรายืดกล้ามเนื้อหน้าอกเสียเล่นเกมวันละ2ชั่วโมงช่วยพัฒนาสมองไหมครับ ขึ้นอยู่กับว่าเกมอะไรนะครับถ้าเกมของคุณมันช่วยพัฒนาสมองก็ช่วยได้แต่ถ้าเป็นเกมติงตองมันก็อาจจะไม่ช่วยอะไรเลยนะครับ LDL 190อายุ28มีประมาณ20เกณฑ์กินกับพันธุกรรมมีส่วนสักกี่เปอร์เซ็นต์อันเนี้ยถ้าเกิดคุณไม่ได้อ้วนนะน่าจะเป็นจากพันธุกรรมนั่นแหละครับ
ลองควบคุมอาหารลงมาก่อนถ้าเกิดควบคุมแล้วมันลงมาได้เองเนี่ยก็ไม่ต้องทำอะไร Creatine กับ CAA ณร้านค้าแห่งหนึ่งบอกว่าเป็น2อาหารเสริมที่วิจัยรองรับมากที่สุดอ่า Creatine น่ะใช่แต่ CLA ไม่ใช่ CLA เนี่ยบอกเลยว่าไม่ได้ผลคุณอยากจะกินก็ตามใจนะครับแต่ผมบอกเลยว่ามันไม่ได้ผลถ้าให้ผมกินผมไม่เอาผมกิน Creatine อยู่ตอนนี้นะครับคุณเห็นผมเป็นคนบ้าวิจัยใช่เปล่าคือผมอ่านมาหมดแล้วแหละไอ้พวกของพวกเนี้ยตั้งแต่สมัยก่อนตอนก่อนผมจะเก่งแล้วผมก็อ่านมันทุกอย่างก่อนผมจะกินอะไรเข้าไปในร่างกายแล้วคุณคิดดูแล้วกันว่าผมอ่านขนาดนี้ผมไม่กิน CLA ถ้าผมจะกินผมกิน Creatine แต่แล้วแต่คุณนะถ้าคุณจะเชื่อคนที่เขาไม่อ่านงานวิจัยแล้วบอกว่ามีงานวิจัยเยอะแล้วคุณจะกิน CLA ตามสบายเลยครับเราไม่ขัดศรัทธากันนะครับผมยังเชื่อในการทำบุญอยู่นะคนเราเนี่ยการทำบุญมันเป็นสิ่งที่ดีถ้าเราทำด้วยจิตใจที่เป็นกุศลนะครับถ้าเกิดว่าคุณอยากจะช่วยเหลือให้ทางร้านของเขาแล้วก็คนขายเนี่ยเขามีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับมีความเป็นอยู่ที่ดีแล้วก็มีชีวิตที่ดีเนี่ย คุณก็อุดหนุน CLA ของเขาได้นะครับมันเป็นการทำบุญอย่างหนึ่งเราก็ให้เงินเขาไปเพื่อที่จะให้เขามีอาชีพการงานที่ดีแล้วเขาก็ให้ CLA กับเราก็กินมาแล้ว CLA มันไม่ได้มีข้อเสียอะไรคุณกินแล้วคุณก็อาจจะได้บุญในการที่คุณจ่ายเงินให้เขาไปนะครับผมยังเชื่อในการทำบุญอยู่นะแต่สำหรับผมขอไม่ทำบุญในส่วนนี้แล้วกันผมเอาไปทำบุญส่วนอื่นดีกว่านะครับ ปวดเหมือนโดนเข็มทิ่มแทงที่ประสาทบริเวณสะโพกเวลาก้มก็รู้สึกเหมือนเจ็บบริเวณนั้นอันตรายไหมครับอันตรายควรจะต้องไปตรวจดูครับเป็น psoriasis กินยาหรือฉีดยามีผลข้างเคียงอะไรบ้างในอนาคตของสุขภาพมันก็เป็นยากดภูมิทั้งนั้นนั่นแหละครับที่เราต้องใช้ใน psoriasis แต่คุณไม่ใช้ก็ไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าถ้าเกิดคุณไม่กดภูมิคุณให้ดีแล้ว psoriasis เนี่ยมันเป็นรุนแรงขึ้นคุณก็อาจจะมีผลเสียในอนาคตโดยเฉพาะคนที่เป็น psoriasis ที่แบบลงข้อ นะถ้ามันเป็นข้ออักเสพจาก psoriasis แล้วคุณไม่รักษามันดีๆนะข้อมันจะเสียถาวรเลยนะครับแล้วเสียแล้วแก้ไม่ได้ด้วยนะไม่มีวิธีอะไรย้อนกลับมาอีกเลยนะครับนั้นก็ต้องระวังตรงนี้ให้ดีนะครับส่วนว่าเราจะคุ้มค่ากับการใช้ยาพวกนั้นหรือเปล่าต้องไปคุยกับคุณหมอที่รักษาเป็นรายๆไปเพราะแต่ละคนรักษาไม่เหมือนกันขึ้นอยู่กับว่าอาการของคุณมันหนักมากน้อยแค่ไหนจากการที่หมอประเมินไม่ใช่ว่าอยู่ๆคุณมาเล่าให้ผมฟังแล้วว่าเฮ้ยผมมีอาการอย่างเงี้ยจำเป็นจะต้องใช้ยาฉีด biologic ไหมผมตอบคุณไม่ได้นะคุณต้องไปถามหมอคุณนั่นแหละว่า เอ้ยเขาใช้ความคิดหลักตรงไหนที่บอกว่าเราต้องใช้ยาตัวนี้หรือตัวนั้นนะครับเพราะเขาจะเลือกให้เองว่าตัวไหนที่มันคุ้มค่ากับเรามากที่สุดนะครับรักษาอาการกรนใช้เวลาฟื้นฟูนานไหมไม่ฟื้นไม่นานเลยครับถ้าเกิดว่าคุณใช้ CPAP ก็คืนใส่คืนนั้นน่ะหายกรนคืนนั้นเลยนะครับกินซูชิปลาดิบจะได้สารอาหารดีกว่ากินของสุกหรือคะไม่ได้จำเป็นนะครับ มีข่าวน้ำทะเลสกปรกทั้งข่าวปล่อยกัมมันตภาพรังสีสารเคมีทิ้งขยะเต็มไปหมดเลยผมจะบอกอะไรคุณนะครับคุณไม่มีทางหลีกเลี่ยงไอ้ของพวกนั้นได้หรอกไอ้สิ่งสกปรกสารเคมีไมโครพลาสติกถ้าเกิดคุณยังอยู่บนโลกใบนี้ยังไงคุณก็ได้กินมันเข้าไปนะครับแต่คุณจะลดความเสี่ยงของคุณให้ได้มากที่สุดคือคุณจะต้องกินอาหารให้มันหลากหลายประเภทเพื่อให้สิ่งที่เจือปนในอาหารต่างๆที่เข้ามาในร่างกายคุณน่ะมันมีปริมาณน้อยจนกระทั่งร่างกายสามารถขับมันออกไปได้ ถ้าเกิดคุณกินแต่ปลาทุกวันแล้วก็กินปลาอย่างเดียวเนี่ยคุณจะได้ไมโครพลาสติกสารปลอดสารอะไรไม่รู้เต็มไปหมดสารเคมีที่เขาทิ้งกัมมันตภาพรังสีที่มันมีนะครับแล้วคุณกินนิดหนึ่งไม่เป็นไรคุณกินเข้าไปทุกวันเยอะๆมันก็สะสมในร่างกายจนกระทั่งคุณทำงานอะไรกับมันไม่ได้แต่ถ้าเกิดคุณกินปลาบ้างกินเนื้อบ้างกินไก่บ้างโอเคในไก่มันก็มีปัญหาของมันมีอะไรเจือปนในเนื้อมันก็มีอะไรเจือปนแต่ถ้าเกิดคุณเฉลี่ยเข้าไปแล้วล่ะก็มันจะทำให้สารพิษที่มันอยู่ในสัตว์บางชนิดเนี่ย เข้ามาในร่างกายของคุณได้น้อยคุณไม่ได้ไปกินไอ้ของพวกนั้นตลอดเวลาดังนั้นร่างกายคุณมันก็จะจัดการกับพิษพวกนั้นได้ง่ายไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ถ้าเกิดคุณเลือกกินแล้วล่ะก็อันนี้ได้เรื่องแน่นอนนะครับขอบคุณคุณชนนะครับที่สนับสนุนมานะฮะคนที่บ้านดื่มเบียร์ทุกวันวันละขวด2ขวดออกกำลังกายปั่นจักรยานนะครับเอ่อเกือบทุกวันบ่นหน้ามืดลุกแล้วยืนล้มหัวฟาดพื้นน่าจะเพราะอะไรไม่ทราบเหมือนกันนะครับอาจจะเป็นเลือดออกในสมองหรือว่าโรคหัวใจหรืออะไรสักอย่างก็ได้ต้องไปตรวจดูนะฮะ เป็นวิวสั้นในไทยไม่มีข้อมูลยูทูบเลยช่วยด้วยสั้นๆอย่างที่เล่าไปเมื่อกี้สั้นๆก็คือมันเป็นความผิดปกติทางพันธุกรรมอย่างหนึ่งทำให้มี Copper หรือว่าสารทองแดงมากขึ้นในร่างกายแล้วมันก็จะไปจับตามที่ต่างๆได้เช่นทำให้ตับมันอักเสบได้นะครับไปจับตรงตานะครับตาดำของเราเนี่ยมันจะเป็นวงแหวนอันหนึ่งนะครับออกสีน้ำตาล
เราจะเรียกว่า KF ring หรือ Kreischer-Fleischer ring นะครับ KF ring แล้วก็จับในสมองบางส่วนได้ถ้าเกิดมันเยอะๆมันก็จะทำให้มีการเคลื่อนไหวที่ผิดปกติออกมาได้ลักษณะเหมือน chicken wing เหมือนอย่างนี้เหมือนไก่คุณเคยเห็นไก่ไหมไก่ที่มันเต้นๆอย่างเงี้ยไอ้พวกเนี้ยให้ทำท่านี้บางคนเป็นนะถ้ามันเป็นเยอะๆนะแล้วแก้ไม่ได้ด้วยนะถ้ามันเป็นไปเยอะๆแล้วไม่หายดังนั้นเราต้องแก้ด้วยการให้ยาขับทองแดงออกไปตั้งแต่แรกนะครับโรคนี้เป็นตลอดชีวิตยังไม่มีทางรักษาให้มันหายได้จะว่าไปก็ไม่จำเป็นจะต้องจริงๆมันมีวิธีหายได้เหมือนกันแต่มันจะเป็นวิธีที่ไม่คุ้มคือปลูกถ่ายตับถ้าผมจำไม่ผิดนะการปลูกถ่ายตับไปเลยอะมันอาจจะทำให้หายได้แต่คุณก็จะต้องมีปัญหาอย่างหนึ่งคือต้องไปกินยากดภูมิตลอดชีวิตอะจากการปลูกถ่ายตับนะครับแล้วก็เสี่ยงต่อการคือเป็นโรคอย่างอื่นที่เกิดจากการเกิดจากยากดภูมินะครับไขมันรวม214ไตรกลีเซอไรด์35 HDL 77 LDL 130ไม่ได้อันตรายอะไรครับปกติดีดื่มน้ำเย็นตอนตื่นนอนดีจริงไหมช่วยขับถ่ายจริงหรือเปล่าไม่ได้ดีจริงผมว่าดื่มน้ำอะไรเข้าไปก็ได้ครับตอนตื่นนอนนะครับอายุ61ค่าไต59ออกกำลังกายด้วยการปั่นจักรยานครั้งละ 1-2 ชั่วโมงทุกวันสามารถกินแมกนีเซียมทุกวันได้ครับได้ครับโรคกระเพาะทำให้ท้องโตไหมครับไม่ครับคนเราจำเป็นต้องขับถ่ายตรงเวลาไม่จำเป็นนะครับคนที่เส้นลายมือลายเท้าชัดถ้าไม่เป็นภูมิแพ้สงสัยว่าเป็นอะไรไม่ได้เป็นอะไรเลยครับมันเป็นของมันเองนะครับบางคนก็ชัดบางคนก็ไม่ชัดเนาะช่วงนี้รู้สึกทานอาหารไม่อร่อยเลยบางวันก็ไม่ค่อยอยากอาหารเป็นเพราะอากาศร้อนด้วยไหมครับก็มีส่วนนะครับหรือบางคนก็อาจจะเพราะอาหารมันไม่อร่อยจริงๆเนาะอืมอากาศร้อนมากควรดื่มน้ำบ่อยๆช่วยทำให้บรรเทาความร้อนในร่างกายป้องกันความเป็นการเป็นลมแดดด้วยใช่ไหมใช่ครับดื่มให้เพียงพอนะครับ พ่อเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายให้ยามุ่งเป้าแล้วไม่ดีขึ้นหมอนัดฉายแสง14พฤษภานี้ตอนนี้พ่อติดเตียงหมดแรงทานอาหารไม่ได้แล้วควรจะเอาไปฉายแสงผมว่ากรณีแบบเนี้ยเราควรจะปล่อยท่านแล้วล่ะครับแล้วถ้าเกิดแกมีอาการปวดหรืออะไรพวกเนี้ยให้ยาแก้ปวดที่เป็นมอร์ฟีนนะครับอ่าถ้าถามผมนะผมว่าไม่ควรจะทรมานอะไรแกไปมากกว่านี้แล้วนะทำตามที่ร่างกายแกบอกแล้วกันถ้าแกเจ็บเราให้ยาแก้ปวดได้ถ้าเกิดว่าแกอยากจะกินอะไรให้กินได้ถ้าแกอยากจะฟังอะไรอยากจะไปสถานที่ไหนอยากจะอะไรอย่างเงี้ยพาพาไปเลยนะครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับอันนี้มันทำใจลำบากเหมือนกันนะครับที่เจอแบบนี้นะครับในข่าวบอกว่ากำลังให้นักศึกษาแพทย์เรียนวิธีดองฟอร์มาลินยังไม่ได้ดองอย่างงั้นถ้าเป็นอาจารย์ใหญ่ไนจีเรียลุกขึ้นมาทั้งๆที่ยังไม่ได้ดองก็ไม่แปลกอะไรครับมันก็ไม่ได้ตายอะไร ผมกินแป้งพวกข้าวขนมปังเยอะหรือเปล่าเยอะเป็นบางวันนะครับอย่างเมื่อวานกินแต่ข้าวต้มเพราะว่ามันอร่อยแล้วก็แหลกแล้วกิน2ชามครับทำไมเวลาเป็นแผลในปากเช่นกัดปากแผลเบ้อเร่อแผลนั้นหายเร็วมากกว่าแผลที่ผิวอีกทั้งที่ในปากมันมีน้ำลายเวลากินแผลอะไรอืมมันไม่มีสะเก็ดให้เราเห็นมั้งครับอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ออกกำลังกายบอดีเวตตั้งแต่13จนตอนนี้23สูงแค่165ความสูงไม่เพิ่มเลยเกิดจากอะไรพ่อ170แม่สูง115ญาติพี่น้องสูง170หมดน่าจะเป็นเพราะว่าได้จีนแม่มาเต็มๆนี่แหละ แล้วก็บอดีเวตเอ็กเซอร์ไซส์บางทีถ้าเราไปเล่นเวตจนกระทั่งมันหนักจนเกินไปเนี่ยอาจจะมีปัญหาได้เหมือนกันนะครับแต่23นี่ไม่น่าจะสูงไปกว่านี้ได้เท่าไรแล้วอย่างมากผมให้เต็มที่ก็ถึงแค่25นะครับที่ยังพอถูไถแต่ถ้ามัน25แล้วมันไม่สูงไปอีกแล้วมันไม่น่าสูงเกินนั้นแล้วนะครับอืม ทำไมวัคซีนเริมไม่มีวัคซีนของไวรัสเริมบ้างครับไม่ทราบเหมือนกันครับอันนี้ผมก็ไม่ทราบนะว่ามันมีไม่มีแต่มันยังไม่มีวิตามินทัดค่าไม่ใช่วิตามินครับบำรุงตับกินได้ไหมครับถ้าอยากกินก็ตามสบายเลยครับไปจับที่ prefrontal gyrus ในสมองหรือเอ่อหมายถึง Wilson เมื่อกี้เหรอครับ Wilson ไม่น่าจะจับที่ prefrontal gyrus ถ้าผมจำไม่ผิดมันน่าจะเป็นพวก basal ganglion พวกนั้นมากกว่านะครับแต่ว่าผมก็ห่างหายจากวงการนี้มานานแล้วเราก็ไม่แน่ใจแต่ว่า
การเคลื่อนไหวที่ผิดปกติอะเราต้องรู้ว่าส่วนที่ใช้ในการควบคุมการเคลื่อนไหวมันมีส่วนไหนบ้างแล้วส่วน Basal Ganglion คือหนึ่งในส่วนนั้น Precentral Gyrus เนี่ยไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับการควบคุมเรื่องของการเคลื่อนไหวนะเท่าที่ผมพอจำได้นะครับแต่อาจจะผิดก็ได้ต้องลองไปเช็กดูอีกทีนะครับคิดยังไงกับ Culture Meat บ้างครับว่าในอีกกี่ปีราคามันจะเท่ากับเนื้อสัตว์จริงๆอยากให้มันเกิดขึ้นมากๆผมคิดว่ามันน่าจะทำได้ครับน่าจะทำได้แล้วก็น่าจะลดค่าใช้จ่ายได้เยอะเลยแหละนะครับเพราะมันต้องเสียเวลาเลี้ยงสัตว์นะ วิดพื้นปลายนิ้วข้างซ้ายกับข้างขวาไม่ได้ระดับเท่ากันวิธีแก้ฮะอือย่างงี้เราก็ทำไมทำให้มันเท่ากันไม่ได้อะครับไปวางให้มันเท่ากันไม่ได้เหรอครับอันนี้ต้องจัดการดูนะครับยกท่อนไม้ยาวขึ้นหลังกระบะรถตอนยกเอี้ยวหลังไปด้านหลังเพื่องัดให้มันข้ามไปแล้วปวดเหมือนไฟช็อตที่หลังจนต้องลงไปนั่งเลยครับ3วันแล้วหายต้องไปเช็กใหม่ไหมครับอันนี้ไม่ต้องเช็กแต่ว่าอย่าไปทำอีกแล้วกันนะครับเพราะมันจะเป็นรุนแรงกว่าเดิมอีกนะครับ กิน Whey โปรตีนเยอะทำให้โปรตีนรั่วได้ไหมครับไม่ครับมีแพลนกลับไทยไหมครับมีก็ปีละครั้งถ้ากลับได้แต่ว่าปีหน้านี่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับยาแก้ปวดรู้ได้ยังไงว่าเราปวดตรงไหนก็ขึ้นอยู่กับว่าสัญญาณการปวดเนี่ยมันอยู่ตรงไหนในร่างกายยาแก้ปวดเนี่ยมันไม่รู้หรอกครับมันไปทั้งร่างกายเราแล้วก็ตรงไหนที่มันมีการสร้างสารที่ทำให้ปวดมันก็จะไปออกฤทธิ์ตรงนั้นนั่นแหละครับค่า VO2 max บนนาฬิกาของผมอยู่ที่เท่าไรผมก็จำไม่ได้แล้วแต่ไม่เยอะ VO2 max ของผมต่ำอะน่าอยู่ที่37-38มั้งซึ่งต่ำนะแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันต่ำเพราะว่ามันต่ำจริงๆหรือว่าเวลาที่ผมไปออกกำลังกายที่ผมทำได้เยอะๆเนี่ยเป็นเพราะว่าผมเรียกอะไรอะจิตใจมันแข็งแกร่งกว่า VO2 max อะบอกว่า max 37แม่งกูจะวิ่งให้มันได้40ไปเลย70ไปเลยอะไรเงี้ยนะครับก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะครับ ผมเลยไม่ค่อยสนใจค่า VO2 max ของผมนะไม่รู้มันเท่าไรเหมือนกันแต่เวลาที่ไปออกกำลังกายก็เต็มที่เหมือนเดิมนะ Rosie ไปไหนนอนอยู่ตรงเนี้ยครับเป็นคนไม่ค่อยสังคมแต่เข้ากับคนใหม่ๆได้ดีแปลกไหมครับไม่ได้แปลกอะไรกินสารให้ความหวานแทนน้ำตาลส่งผลทำให้เป็นมะเร็งได้หรือเปล่าถ้าคุณทานเยอะมันอาจจะมีความเกี่ยวข้องกันก็ได้นะครับแม่โดนผึ้งต่อยที่ขามีอาการแพ้หายใจลำบากไปรักษาหายแล้วผ่านมา3เดือนแล้วแต่อาการบวมไม่หายตอนแรกมีหนองที่ปากแผลตอนนี้ไม่มีแล้วสงสัยว่าหมอถึงจ่าย Moxy Club มา3รอบผมก็ไม่ทราบเหมือนกันอันนี้ต้องไปถามคุณหมอดูนะครับแล้วถ้าเกิดว่าเป็นอย่างเงี้ยหลายๆรอบผมว่าคุณไปเจอหมอผิวหนังเลยให้เขาดูว่ามีโรคอะไรประหลาดหรือเปล่านะครับยืนทำงานนานๆมีสาบเร้าฝ่าเท้าทั้ง2ข้างมากครับหารองเท้านิ่มๆมาใส่ดีกว่าครับแบบนี้เป็นตุ่มน้ำพพองเพราะเป็นเคยงูสวัสด์มาก่อนหรือเปล่าไม่ใช่ครับกินวิตามินดีแล้วแพ้ทุกครั้งแม้เปลี่ยนยี่ห้ออย่างงั้นก็ไม่ต้องกินสิครับง่ายๆ หมอนรองกระดูก L4-5 เสื่อมสามารถฟื้นฟูให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหมครับไม่ได้ครับมันเสื่อมแล้วเสื่อมเลยครับแต่มันสามารถลดอาการได้ต้อหินเกิดจากอะไรได้บ้างอันนี้น่าจะถามหมอตามันมี2แบบแบบมุมเปิดมุมปิดนะครับมุมปิดนี่มันมีอะไรที่มันไปอุดบริเวณมุมที่ใช้ระบายน้ำในลูกตานะครับเช่นเราเป็นต้อกระจกมากๆเนี่ยไปอุดได้เหมือนกันนะครับก็ต้องไปผ่าลอกต้อมันถึงจะหายนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือความดันในลูกตามันสูงขึ้นเรื่อยๆบางคนก็เป็นจากกามพันธุ์บางคนก็เป็นจากอะไรอย่างอื่นที่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่ว่าไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่มันเป็นแล้วมันไม่หายต้องใช้ยาเพื่อลดความดันไปเรื่อยๆต้อหินมันก็เหมือนกับโรคความดันสูงเรานี่แหละคือความดันในลูกตามันสูงนะครับเราก็ต้องใช้ยาหยอดตลอดชีวิตนะครับถ้ามันเยอะแล้วใช้ยาไม่หายก็ต้องไปผ่าตัดบางอย่างแต่ผ่าตัดเสร็จปุ๊บก็ต้องใช้ยาอยู่เหมือนเดิมนะครับ อันนี้รายละเอียดเนี่ยไปถามจากหมอตาจะดีกว่าแนะนำวิธีอยู่ร่วมกับคนในครอบครัวที่ toxic มากๆให้เราไม่พังสามารถอยู่ต่อได้หน่อยครับถ้าเป็นผมนะ toxic ใช่ไหมข้าพเจ้าก็นี่เลยเอาเอาหูฟังใส่หูครอบแล้วก็ฟังเพลงไปเลยพูดมาเราก็ไม่สนใจมันนะเขาพูดมาเราก็ช่างมันนะครับหรือถ้าเกิดว่าเรากำลังฟังอยู่แล้วเกิดเขาพูดอะไรอยู่แล้วเรารำคาญเราก็เอาหูฟังมาใส่ นะครับก็ฟังเพลงทำอะไรของเราไปเรื่อยๆถ้าเขาด่าเราก็ฟังเพลงไม่ได้ฟังเขาด่านะครับถ้าระหว่างวันเราก็เดินออกไปข้างนอกถ้าเขาบอกว่าเธอไม่สนใจฉันเลยฉันเป็นพ่อเธอนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วเราก็แบบ
ก็แล้วไงจะให้ทำอะไรมีตรงไหนให้สนใจนะฮะถ้าเขาด่าเรามาเราก็ไปฟังอย่างอื่นเสียนะอันนั้นคือดีที่สุดแล้วที่คุณทำได้สำหรับคนที่เป็นครอบครัวเดียวกันนะครับเพราะว่าผมรู้ว่าคนพวกเนี้ยไม่ยอมไปหาจิตแพทย์หรอกนะไม่มีทางอืมเป็นโควิดวันที่5ทรมานจังก็ดูแลตัวเองดีๆแล้วกันนะครับพายุฤดูร้อนถล่มโรงพยาบาลอุตรดิตถ์ไม่ได้ดูเหมือนกันครับไม่รู้ว่าเป็นยังไงอเมริกามีแผนรับมือยังไงก็ต้องเข้าไปอยู่ในห้องน้ำอะครับเวลาทอร์นาโดลงที่นี่นะฮะอืม กังวลคิดเรื่องเดิมซ้ำๆสักพักจะปวดขมับขมองแสดงว่าไมเกรนใช่ไหมครับก็อาจจะนะครับคุณลองไปฟังคลิปเรื่องไมเกรนว่าอาการมันเป็นยังไงแล้วดูซิว่าอาการคุณเหมือนแบบนั้นหรือเปล่านะถ้าไม่เหมือนก็ไม่ใช่ครับถ้าเหมือนก็ใช่อืมไขมันก่อตับกินทัดค่าบำรุงตับได้อันนี้บอกเลยว่าไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับมันไม่ได้ช่วยบำรุงตับนะครับถ้าเป็นไขมันเกาะตับคุณจะต้องทำอย่างอื่นนะครับคุณจะต้องไปลดไขมันในร่างกายมันถึงจะหายถ้ามีความอ้วนมีโรคเบาหวานต้องไปแก้ไขไม่งั้นก็ไม่หายอยู่ดีนะครับ ขอบคุณคุณโฮชินะครับที่ชวนโรซี่กินไอติมนะครับแต่ตอนนี้เขาหลับอยู่เดี๋ยวเราค่อยไปปลุกนะฮะเกล็ดเลือดเยอะทำให้ผิวพรรณดีจริงไหมครับไม่จริงไม่เกี่ยวกับอะไรกันเลยครับเพิ่งเทค Rag 140วันนี้วันแรกอยากฟังเจาะลึกจากผมไปฟังคลิปเรื่องซามเลยครับผมพูดถึง Rag 140ไว้ในนั้นแล้วครับมี Rag 140 Rag 150 Ostarine อะไรเต็มไปหมดในนั้นน่ะลองไปฟังดูนะครับมีครบทุกอย่าง YK11 อะไรมีทุกอย่างเลยตั้งแต่โดสความเสี่ยงปัญหาที่จะเกิดขึ้นคุณลองไปคลิปนั้นนะมีหมด ไม่ฝันเลยผิดปกติไหมไม่ผิดครับแต่จริงๆมันฝันนะคุณอาจจะไม่รู้เท่านั้นเองนะอาการไหนที่ถือเป็น TIA บ้างครับน่ากลัวแค่ไหนอาการเหมือนสโตรกเปี๊ยบเลยนะครับแต่ว่ามันหายได้เองแล้วมันก็เป็นการเตือนว่าในอนาคตจะเป็นสโตรกได้นะคุณต้องไปรักษานะครับกินมะม่วงหิมพานต์ทุกวันจะมีโทษหรือเปล่าต้องกินเยอะก็อาจจะมีปัญหาได้นะครับโอเคผมว่าเดี๋ยวเราคุยกันแค่ประมาณเท่านี้ดีกว่าเนาะงั้นเดี๋ยวเราต้องไปแล้วมันจะ10โมงเช้าที่นี่แล้วไปหาขนมกินดีกว่า นอกนั้นไม่น่าจะมีอะไรกินยาปลุกผม Minoxidil และ Finasteride ทำให้ไตมีปัญหาไหมครับไม่ครับ Rosie มันตื่นมาแล้วก็ไปนอนวันนี้จะไปเล่น Leg Press ซ้ำอีกรอบไหมเดี๋ยวลองดูมันไม่ค่อยเมื่อยฮะมันไม่เมื่อยฮะประหลาดเมื่อวานอะรู้เปล่าผมตอนแรกก็เริ่มวอร์มจาก75กิโลก่อนแล้วผมก็ขึ้นไป150กิโลกว่าๆแล้วก็ขึ้นไป167 169กิโลซึ่งมันเป็นแม็กซิมัมที่ผมเคยทำได้อ่าเมื่อประมาณเดือนก่อนนะครับแล้วเกิดอะไรไม่รู้เมื่อวานเกิดเอ้ยเอาลองวะไหนลองขึ้นไปสักสเต็ปหนึ่งซิก็คือขึ้นไป170กว่า179กว่ากิโลก็เกือบ180กิโลแล้วเฮ้ยไหวว่ะไหวนี่ไม่ได้ไหวธรรมดาด้วยนะตอนแรกคิดว่าไหวก็สัก5-6ทีก็คงพอแล้วแล้วผมทำ20ทีอะเมื่อวานเนี้ย แบบ20ทีต่อเนื่องเลยด้วยแบบเฮ้ยเจ๋งว่ะไม่รู้ว่าทำได้มาก่อนนะซึ่งปกติเราไม่ค่อยได้ออกกำลังกายขาเท่าไรแต่ว่ามันก็ทำได้ดังนั้นเดี๋ยวถ้าเบื่อๆเดี๋ยวลองไปเอาอีกรอบหนึ่งเอาให้มันไปเลยนะครับอืมน้องฝีในปอดเกิดจากอะไรเกิดจากฟันมีปัญหาเป็นหลักเลยครับแล้วก็การสำลักอาหารเข้าไปแนวทางการรักษาคือกินยาฆ่าเชื้อครับแค่นั้นแล้วก็ไปตรวจสุขภาพช่องปากถ้ามีฟันผุฟันอะไรสักอย่างก็ต้องแก้ไขตรงนั้นนะครับ ขอบคุณคุณณหทัยนะครับที่สนับสนุนมานะครับขอบคุณคุณพอลที่สนับสนุนมาเช่นกันนะครับอืมโอเคที่เหลือก็ยังไม่น่าจะมีอะไรที่ผมรู้สึกว่าจะต้องตรวจอะไรให้แล้วเนาะไม่มีอะไรที่เหลือเราต้องไปถามวันอื่นแล้วล่ะครับเราถามอย่างอื่นก็ครบแล้วมีอะไรปอดติดเชื้อกินยาเพิ่งหมดเมื่อ2-3อาทิตย์พายฝ่าฟันคุดมีผลกระทบเยอะอะไรไหมไม่มีครับพาได้ตามปกติ โอเคงั้นก็เท่านี้แล้วกันนะครับเราไปนอนต่อดีกว่านะครับเพราะว่ามันดึกที่ประเทศไทยแล้วเนาะพรุ่งนี้ก็วันจันทร์เดี๋ยวเราต้องทำงานด้วยพรุ่งนี้ผมก็ต้องทำงานเหมือนกันมีเคสมาเยอะกว่าปกตินะครับคุณชนบอกว่าปล่อยแสงเราเป็นคนที่มีแสงในตัวนะครับเราสามารถปล่อยออกมาได้ไม่ต้องไปหิวเหมือนใครบางคนที่พยายามจะหาแสงเข้าตัวโดยการออกข่าวให้ประชาชนเขาตกใจนะครับไปแล้วบ๊ายบายโชคดีนะครับแล้วเดี๋ยวคราวหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ